กับคนรุ่นใหม่เชิญชวนทุกท่านเข้าวัดเข้าวารับศีลรับพรหลวงตาเสริมคุณค่าให้กับจิตใจกระทำความดีเรื่องนี้ไม่ต้องอายใครว่างจากการงานเมื่อใดเชิญชวนท่านไปทำบุญเชิญชวนทุกท่านเข้าวัดเข้าวารับศีลรับพรหลวงตาเสริมคุณค่าให้กับจิตใจกระทำความดีเรื่องนี้ไม่ต้องอายใครว่างจากการงานเมื่อใดเชิญชวนท่านไปทำบุญกระทำความดีเรื่องนี้ไม่ต้องอายใครฝากเพลงเชิญชวนหญิงชายอย่าอายเรื่องการทำบุญคนล่าสุดดร.พงศ์
นำเข้าสินค้าจากจีนทางรถแบบถูกกฎหมายกิโลกรัมละ9 บาท สามารถออกฟองอีเพื่อลดภาษีให้เหลือ 0% ได้ แก้วเจ้าสามประการ น้อมเอาคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมเจ้า คุณพระสังฆเจ้า คุณพระอรหันตเจ้าอริยสงฆ์เจ้าจุตนจุองค์ได้เมตตาแผ่ปรมีมาปกเกล่าเกษาปกห่มรักษาครูบาอาจารย์ พระมหาเถระ พระเถรานุเถระเพื่อนสหธรรมิกสหพรหมจารีทุกรูปทุกองค์ปกห่มรักษาศรัทธาสาธุชนคนดีเฒ่าแก่อีปออีแม่ทั้งหลายที่ติดตามรับฟังรายการสารธรรมเสียงธรรมยามเจ้าตั้งสถานีวิทยุในเครือข่ายสายบุญคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาซึ่งออกอากาศจากวัดปากตังเจริญอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ส่งไปยังสถานีเครือข่ายที่รับสัญญาณของคลื่นสีขาวหลายสถานีในช่วงเวลาเจ้านี้โดยมีสถานีวิทยุ 104.50 เมกะเฮิรตซ์วัดฝายหินเป็นสถานีที่ถ่ายทอดสัญญาณออกไปในขณะนี้และก็มีเป็นการถ่ายทอดสัญญาณต่างนอกพื้นที่นะเรียกว่าการถ่ายทอดสดวันนี้ได้มีทีมงานของสถานีวิทยุนำโดยตุลุงหนุ่มตุปีหนุ่มในความมอบหมายของท่านอาจารย์พระครูสมุวิสุวัตวรกิจโจได้มาปฏิบัติหน้าที่ติดตั้งเครื่องส่งสัญญาณส่งจากวัดโสพนารามห้วยงูในอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ทำมาตั้งแต่ตะวาแล้วเนาะสถานติดตั้งกันเรียบร้อยแล้วก็ถ่ายทอดออกอากาศสัญญาณเสียงตั้งแต่ตะวาเมื่อแรงมาจนถึงเจ้าวันนี้นะตั้งแต่ตีสามต่อก็คงจะยาวไปอาตมาภาพได้รับมอบหมายจากครูบาอาจารย์เพื่อได้เข้ารายการในช่วงเวลานี้ซึ่งแทนผู้จัดรายการเดิมในวันเสาร์ตอนเช้าคือท่านสามเณรลักษณ์ปัญโยนันท์ซึ่งวันนี้ก็จะได้เดินทางจากเชียงใหม่มาร่วมกิจกรรมงานบุญที่วัดฝายหินเหมือนกันเนาะก็คงจะตอนนี้คณะนี้ก็คงจะกำลังออกเดินทางไม่สามารถจะจัดรายการในช่วงเช้านี้ได้ ได้แจ้งมาให้กับน้องเจก็ประสานมาที่อาตมาภาพท่านอาจารย์สมชาติปันผูกไปถึงปุ่นแล้วจัดรายการกัม จัดรายการแทนท่านอาจารย์สามเณรลักษณ์ปัญโยนันท์ก็ช่วยกันไปสถาญาติโยมอยู่ในเครือข่ายสายบุญเดียวกันคนนั้นบ่อยู่คนนั้นบ่ว่างนะก็คนนี้ก็เข้าแทนอาตมาภาพท่านสามเณรลักษณ์ตุลุงยองมักจะสลับสับเปลี่ยนกันในกรณีที่คนใดคนหนึ่งบ่อยู่หรือว่ามีกิจกรรมที่จะต้องทำในช่วงเวลานี้ก็ต้องช่วยเหลือกันไปเนาะเวลาเฮาเปิ่นช่วยเวลาเปิ่นเฮาก็สนับสนุนทดแทนช่วยเหลือกันไปพบปะกันวันนี้วันที่4ของเดือนมกราคม2569วันอาทิตย์ที่4มกราคม2569ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายนะอยู่ในช่วงเทศกาลปีใหม่สากลปีใหม่สากลตอนนี้ต้องใช้คำว่าปีใหม่สากลปีใหม่เมืองปีใหม่ไทยปีใหม่เมืองปีใหม่ไทยปีใหม่ภาคกลางเป็นถือเอาวันที่1 มกราคมปีใหม่สากลเอาวันที่1 มกราคมเป็นวันเริ่มต้นศักราชใหม่ปีใหม่สำหรับพี่น้องล้านนาคนเหนือเฮาก็ยังนึกถึงยึดเอาวันสงกรานต์13 เมษายนสงกรานต์
เป็นวันปีใหม่เป็นวันเริ่มต้นปีนะเป็นวันปีใหม่สงกรานต์ก็ยึดถือเป็นฮีตฮอยของโบราณประเพณีนะจริงๆแล้วต่างประเทศไทยเฮาทุกภาคส่วนเปิ้นก็ถือมีวันสงกรานต์สถานจะมีสองเนาะจะมี2 วันโดยวันเริ่มต้นปีวันปีใหม่สากลแล้วก็วันสงกรานต์กิจกรรมที่ทำก็ใกล้เคียงกันคล้ายกันนั่นแหละนะทำบุญตอนรับส่งท้ายปีเก่าตอนรับปีใหม่แต่ส่วนของการกิจกรรมของการ เริ่มศักราชใหม่แบบสากลนะเปิ่นก็จะมีพิธีเข้าดาวนะเข้าดาวแล้วก็ของสงกรานต์ก็จะมีเหมือนกันนะเข้าดาวนะวันสังขารร้องตึงตังตึงตัง เป็นปัญหาเกิดขึ้นนะทำให้หมาหมูแมวเต้าเดือดร้อนนะบางตัวบางสัตว์บางตัวก็เสียชีวิตเพราะกลัวเสียงประทัดเสียงผู้ตะไลภัยพะเนียงต่างๆนะสังคมของมนุษย์ก็มีสังคมของสัตว์อยู่โดยศรัทธาญาติโยมสัตว์ที่อยู่โดยเฮามีความเปราะบางเนาะหูของเปิ้นนี่มันได้ยินดีกว่าเฮานะเสียงติ้งตั้งตึ้งตั้งนี่เปิ้นได้ยินชัดแล้วก็เป็นเสียงที่เปิ้นกลัวบางสัตว์บางตัวตายในช่วงของปีใหม่เพราะเสียงประทัดเสียงผู้เสียงระเบิดเสียงปืนที่เปิ้นจุดกันเนาะบางครั้งความสนุกสนานของเฮาก็ไปเบียดเบียนความสุขของสัตว์ทั้งหลายของมนุษย์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายกับเฮาพบปะกันแล้วก็จะปาศรัทธาอีพ่ออีแม่ไหว้พระสวดมนต์เสียก่อนที่เฮาจะได้นำสารธรรมมาสนทนามามาจากันในวันนี้กราบพระพร้อมกันเน้อกราบ1พุทโธเมนาโธกราบ2ธัมโมเมนาโธกราบ3สังโฆเมนาโธ อิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูชยามิอิมินาสการเรนะธัมมังอภิปูชยามิอิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยามิอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภวันตังอภิวาเทมิกราสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิกราสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิกราบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสารนังกัจฉามิธัมมังสารนังกัจฉามิสังฆังสารนังกัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสารนังกัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสารนังกัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสารนังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสารนังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสารนังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสารนังกัจฉามิ
อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปานะญิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยัตถิทังจัตตาริปุริสายุขานิอัฏฐาปุริสาปุคลาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกะระนิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติกราบพระพร้อมกันเนอศรัทธาญาติโยมกราบหนึ่งพุทธังพระรันตังศิรสานะมามิกราบสองธัมมังวรันตังศิรสานะมามิกราบสามสังฆังวรันตังศิรสานะมามิเรียบร้อยไหวพระสวดมนต์ธรรมวัดเจ้าเป็นสิริมังกละแก่หมู่เฮาทั้งหลายตื่นเจ้ามาไหวพระนพธรรมทำสิ่งที่ชาวพุทธทั้งหลายควรจะกระทำเป็นการน้อมรำลึกถึงพระคุณของพระรัตนตรัยเจ้าแก้วเจ้าสามประการคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆเจ้าอันเป็นสรณะที่พึ่งของหมู่เฮาเจ้าขาดทั้งหลายนะเฮาถือว่าพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าเป็นแสงสว่างในการนำต่างชีวิตของหมู่เฮาทั้งหลายน้อมตัวน้อมจิตน้อมใจถวายตัวถวายจิตถวายใจเป็นพุทธปูจารับใจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ศรัทธาเพราะว่าจิตใจของมนุษย์คนเฮานั้นโดยธรรมชาติโดยธรรมดาต้องมีติยึดติเกาะ เหมือนกับนกตัวหนึ่งบินไปที่ไหนถ้าบ่มีติเกาะติจับมันก็ลำบากนะเนาะบินอยู่อย่างนั้นล่องลอยไปมาจิตใจของมนุษย์คนเฮาต้องมีติเกาะติจับติเกาะติจับติยึดเหนี่ยวจิตใจก็คือพระรัตนตรัยแก้วเจ้าสามประการในฐานะที่เฮาท่านเจ้าทั้งหลายเป็นชาวพุทธเป็นชาวพุทธมีพระพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เองตรัสรู้ธรรมซึ่งเรียกว่าอริยสัจสี่รู้จักทุกข์รู้จักทุกข์รู้จักเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์รู้จักความดับทุกข์แล้วรู้จักหนทางที่ไปสู่ความดับทุกข์นำมาเปิดเผยให้หมู่เฮาท่านเจ้าทั้งหลายได้รับทราบรับรู้เป็นแนวทางในการปฏิบัติแล้วมีพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าพระอรหันตเจ้าอันเป็นพุทธสาวกของพระพุทธเจ้าได้เป็นแบบเบานำทางปฏิบัติตามที่พระพุทธองค์ทรงตรัสสั่งสอนตรัสเปิดเผยก็เอามาปฏิบัติคัดเกลาตัวเองจนได้หันยังธรรมที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้เป็นพระอริยบุคคลพระอริยบุคคลระดับต่างๆตั้งแต่โสดาบันสกทาคามีอนาคามีพระอรหันตาศรัทธานี่คือสรณะนี่คือที่พึ่งของหมู่เฮาทั้งหลาย
เมื่อเรามีพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าเป็นสรณะเป็นที่พึ่งเป็นกัลยาณมิตรนะกัลยาณมิตรคือผู้ที่จะสั่งสอนอยู่ด้วยเฮานะอยู่ด้วยเฮาสั่งสอนเฮาก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เมื่อเฮามีกัลยาณมิตรที่ดีคอยพร่ำสอนคอยบอกกล่าวคอยห้ามปรามในสิ่งบดีส่งเสริมแนะนำให้ทำในสิ่งที่ดีเฮาก็จักได้เป็นคนดีในพุทธศาสนาถือเรื่องใจถือเรื่องการสร้างสมบุญสร้างสมกุศลโดยมีพุทธภาษิตรับรองว่าปุญญัสสะอุจจโยนะการสั่งสมบุญนำมาซึ่งความสุขสุโขปุญญัสสะอุจจโยศรัทธาญาติโยมทั้งหลายพระดำรัสนี้เป็นอมตะนิรันดร์การถาวรนะเป็นอมตะเป็นคำสอนที่แนะนำพร่ำสอนคือเฮาเจ้าพุทธทั้งหลายบะละบะเบือบะนายบะก่ายในการที่จะทำบุญในการที่จะสั่งสมบุญการสั่งสมบุญนำมาซึ่งความสุขนะบุญคือสิ่งที่ทำไปแล้วบ่มีความเดือดร้อนในขณะทำบ่มีความเดือดร้อนเมื่อระลึกถึงนะคือความสุขสงบเบิกบานจิตใจในขณะที่ทำระลึกถึงก็มีความสุขนะอันนี้คือบุญศรัทธาญาติโยมการสั่งสมบุญนำมาซึ่งความสุขอันนี้เป็นสัจธรรมที่แท้จริงเที่ยงแท้แน่นอนถาวรที่สุดนะคนทั้งหลายครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าแต่ก่อนเดิมมานั้นก่อนแนะนำพร่ำสอนให้สาวกทั้งหลายผู้ที่ปฏิบัติตามการสั่งสมบุญนำมาซึ่งความสุขประโยชน์นี้เป็นสัจธรรมที่แท้จริงเที่ยงแท้แน่นอนถาวรที่สุดนั้นนำมาคนทั้งหลายครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าแต่ก่อนเดิมมานั้นก่อนแนะนำพร่ำสอนให้ได้มากให้สาวกทั้งหลายศรัทธาญาติโยมถ้าเฮาบ่สั่งสมบุญความสุขก็จะเอามาจากไหนปุญญัสสะอุจจโยการสั่งสมบุญนำมาซึ่งความสุขเฮาต้องการความสุขต้องการใช้ชีวิตที่มีความสุขเฮาก็ต้องรู้จักที่จะสั่งสมบุญที่จะสั่งสมกองบุญกองกุศลให้กับตัวเองการสั่งสมบุญสั่งสมกุศลก็จะเกิดสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลหรือว่าเป็นคุณงามความดีแก่ตนตัวของเฮาศรัทธาเอาละวันนี้ได้มาพบปะกันก็ถึงเรื่องบุญเรื่องกุศลเรื่องที่เฮาท่านเจ้าทั้งหลายจะได้ประโยชน์จาก จากการกระทำของตัวเองบุญกุศลนั้นไม่ใช่สิ่งที่จะเกิดขึ้นเองลอยๆเกิดขึ้นเองลอยๆต้องมีเหตุมีปัจจัยบุญจะเกิดขึ้นได้นั้นก็จะต้องเริ่มจากความคิดความเริ่มความตั้งใจของเฮาก่อนเรียกว่ามโนปุพังขมามโนเศรษฐามโนมยามนาสาเจปทุสเสนะภาสติวากโรติวาคนเฮาจะคิดจะพูดจะทำอะไรยังศรัทธาญาติโยมมีใจเป็นเอกมีใจเป็นหนึ่งมีใจประเสริฐที่สุดมีใจถึงก่อนก็หมายความว่าความคิดหรือว่าใจจิตของเฮาเป็นสิ่งที่สำคัญการที่เฮาจะสั่งสมบุญนั้นใจต้องไปก่อนใจคิดถึงเรื่องที่เป็นบุญเป็นกุศลด้วยความที่รู้ว่าบุญเป็นสิ่งที่จะทำให้ชีวิตมีความสุขการทำคุณงามความดีอย่างสม่ำเสมอเนี่ยเรียกว่าบุญหมายถึงบุญบุญก็มีการให้ทานการรักษาศีลการเจริญภาวนาซึ่งทำให้จิตใจผ่องใสเบิกบานสุขสงบสุขทั้งในโลกนี้และในปรโลกโลกหน้าเป็นพื้นฐานความดีที่จะนำไปสู่ความเจริญก้าวหน้า
และเป็นที่พึ่งแท้จริงในยามที่เฮาละสังขารจากโลกนี้ไปบุญคือสภาวะที่ทำให้จิตใจสะอาดจากความเศร้าหมองและปรุงแต่งให้มีคุณภาพที่ดีขึ้นนะบุญคือความสุขอย่างใดสถาคือความคำว่าบุญในที่นี้ก็หมายถึงความสุขที่เกิดขึ้นภายในจิตใจเมื่อเฮานึกถึงความดีที่เฮาได้กระทำเอาไว้ได้วันนี้ได้ทำความดีได้ตื่นขึ้นมาได้ทำวัดสวดมนต์ระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสังฆเจ้าโอ้ได้สนทนาธรรมได้นำธรรมะแบบแบ่งปันศรัทธาญาติโยมนึกแล้วก็เป็นบุญนะศรัทธาญาติโยมฟังธรรมตื่นมาแล้วอาจจะยังบรรลุจากที่นอนกำเตือแต่ว่าสติมันตื่นแล้วนะความต้องการในการพักผ่อนมันบ่มีแล้วจบแล้วตื่นแล้วแต่ว่ามันยังเจ้าอยู่จะลุกมาทำโน่นทำนี่ก็เกรงใจลูกหลานหรือว่าบางครั้งบางทีมันหนาว มันหนาวเหลือเกินนะบัดตื่นแต่ช่วงนี้อากาศหนาวเนาะสถานก็เปิดวิทยุฟังนะก็ล็อกสถานีไว้โอ้เป็นสถานีธรรมะที่ฟังเป็นประจำบางคนซื้อวิทยุมาเครื่องหนึ่งล็อกไว้เลยศรัทธาญาติโยมบ่ไปที่อื่นตึงมันไหลไปไหนบางคนไปทิ่มไปต่ำใส่โอ้คลื่นสัญญาณมันเลื่อนไปบ่ได้ยินเสียงศรัทธาทุเจ้าบ่จัดรายการไงแต่ตัวนี้ล็อกไว้แล้วมันไปต่ำใส่มันเลื่อนไปบ่ได้ไหลไปหามันเนาะถ้าวันใดมันเงียบก็ต้องไหลก่อนไหลไปหาถ้ามันไปหันไปนี่ซ้ายก็ได้ขวาก็ได้ดักปิงแสดงว่าสถานีมีปัญหาสถานีเฮาก็ดีสถานีสงฆ์ก็ดีหรือว่าพระสงฆ์บัจัดรายการ มันมีปัญหาอย่างนั้นก็มีเนาะตั้งไว้เพื่อจะรับฟังธรรมยามเจ้าตื่นเจ้ามาก็ได้เสพสดับสิ่งที่ดีเป็นมงคลแก่ตัวพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าที่จัดรายการก็นำธรรมะดีๆมาสนทนามามาจ๋าสถามาเป็นเปื้อนยามที่ศรัทธาตื่นเจ้ามาเนี่ยคนที่ตื่นเจ้ามานี่เยอะนะตื่นเจ้ามานอนบัดลับบางคนก็ลวดนอนบัดลับนะตอนบางทีก็ตอนหัวค่ำตอนเจ้าอยู่เนี่ยมันอิดมันอ่อนนั่งเล่นนอนเล่นงีบไปรับไปน่ะกลายเป็นรับสนิทซะได้รับสนิทศิษย์คุณครูสะดุ้งพอหู้ตัวมาปุ๊บก็บ่อยากรับบ่อยากนอนแล้วบ่อยากนอนแล้วแต่ว่าต้องนอนตาแจ้งนะอย่างนกเก้านี่เนาะตาแจ้งหัวสมองนี่คิดโน่นคิดนี่อย่างใดฟังธรรมะนะตั้งแต่ตอนดึกๆนะ4-5 ทุ่ม2 ทุ่มถึง4 ทุ่ม4 ทุ่ม5 ทุ่มฟังฟังอย่างฟังสดมาถึงสอดแจ้งสว่างตี 3เอาแล้วตุเจ้ามา ได้ฟังธรรมต่อนอนฟังก็ได้ยังก็ได้อันนี้ก็เป็นการสั่งสมบุญนะอีพ่ออีแม่ทั้งหลายการฟังธรรมการสนทนาธรรมถือว่าเป็นบุญเพราะเพราะเป็นสิ่งที่จะนำมาซึ่งความสุขแก่จิตใจคนที่ชอบฟังธรรมพอได้ฟังธรรมมันมันจื่นใจมันสุขใจเหมือนกับมีน้ำทิพย์มาฉลมจิตใจนะเพราะธรรมะที่ครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าเอามามาจ่าบ่ใช่ธรรมะของตัวเก่าหรอกเป็นธรรมเป็นกรรมที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้อย่างสุขโขปุญญสะอุจโยเนี่ยนะเป็นคำที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้แล้วก็สาวกทั้งหลายพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าทั้งหลายหันว่าเป็นสิ่งดีเป็นสิ่งสำคัญเอามาบอกมากล่าวนำธรรมะของพระพุทธเจ้ามาบอกกล่าวแก่ศรัทธาญาติโยมลำพังพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าจะคิดเองจะทำเองมันก็เป็นไปบ่ได้ศรัทธาญาติโยมสิ่งที่คิดได้ที่ทำได้ก็คือสิ่งที่ได้ศึกษาเล่าเรียนมาเห็นมาอย่างใดฟังมาอย่างใดนำมาบอกกล่าวให้ศรัทธาญาติโยมนะ
ความสุขบุญคือความสุขเนี่ยอันนี้ก็เป็นคำขยายความเป็นความจริงคำว่าบุญในที่นี้ก็หมายถึงความสุขนั่นแหละที่เกิดขึ้นภายในจิตใจของเฮาเมื่อนึกถึงคุณงามความดีที่เฮาทำนึกถึงตอนเจ้าได้ฟังธรรมได้สนทนาธรรมนึกถึงว่าโอ้เดี๋ยวจะได้ทำบุญตักบาตรตอนนี้ทำอะไรอย่างดีลุกขึ้นมานึ่งข้าวเป่าไฟใจนึกถึงจะใส่บาตรเตรียมกับข้าวกับปลาเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นบุญเหมือนกันนะบุญจากการให้ทานบุญจากการรักษาศีลบุญจากการที่ฟังธรรมไปแล้วมีจิตใจสงบฟังเสียงธรรมที่ออกไปจากวิทยุฟังโดยความตั้งอกตั้งใจบ่ส่งใจวอกแวกไปที่อื่นนี่คือลักษณะการภาวนาทานศีลภาวนาอยู่ด้วยกันทานจิตใจที่คิดที่เบิกบานที่จะได้ให้ทานก็เดียวจะทำบุญใส่บาตรแม้จะยังบ่ได้ทำแต่ก็ถือว่าเป็นบุญที่จากการคิดที่จะให้ทานแล้วก็การ รักษาศีลคณะติสถาญาติโยมนอนฟังวิทยุนั่งฟังวิทยุทำกิจกรรมอย่างต่างๆแล้วฟังวิทยุไปฟังวิทยุไปจิตใจศรัทธาบ่ได้มีความเบียดเบียนต่อตนเองบ่เบียดเบียนต่อผู้อื่นบ่คิดจะลักทรัพย์ของผู้อื่นบ่คิดจะพิษลูกพิษเมียของผู้อื่นพิษสามีของผู้อื่นบ่คิดที่จะบ่ได้อู้จากล่าวจ้วงจับจ้วงพูดปดมดเท็จอู้เพ้อเจ้ออย่างบ่ได้ทำก็อยู่ในการรักษาศีลมุสาวาทแล้วเป็นผู้ที่บ่ได้เสพซ่องกับสิ่งเสพติดทั้งหลายสุรายาเมาทั้งหลายก็ถือว่าศรัทธาญาติโยมอีพ่ออีแม่รักษาศีลอยู่เป็นปกติแล้วก็เป็นอธิศีลและสิกขาด้วยศีลที่บริสุทธิ์อยู่ส่งผลให้เฮามีความสุขเป็นบุญเกิดขึ้นในจิตใจขณะที่ฟังโดยความตั้งใจนั้นเปิ้นเรียกว่าเจริญจิตภาวนาอย่างหนึ่งเหมือนกันครบเลยทานศีลภาวนาเกิดขึ้นจากการฟังธรรมในยามเช้านี่คือการสั่งสมบุญของศรัทธาญาติโยมพระสงฆ์องค์สังฆเจ้านี่อาตมาเสียสละเวลาลูกแต่เจ้าความจริงก็ง่วงนอนอยู่เนี่ยตื่นแต่เจ้ามาตั้งแต่ตีสองไปเตรียมตัววันนี้จะอู้เรื่องยังดูแลคัดสีสวีวันล้างหน้าล้างตาล้างหน้าแปรงฟันแล้วมานั่งท่าเวลานั่งจัดรายการอันนี้ก็ได้ทำบุญได้สั่งสมบุญจำได้ง่ายๆบุญคือความสุขความสบายใจทำแล้วมีความสุขมีความสบายใจทีนี้คำว่าการสั่งสมก็คือการเก็บการรวบรวมการสั่งสมสะสมสะสมทรัพย์ทีละเล็กทีละน้อยเมื่อสะสมมากเข้าก็กลายเป็นทรัพย์สมบัติที่มหาศาลยิ่งใหญ่การทำบุญก็เช่นเดียวกันศรัทธาญาติโยมทำบ่อยๆทำบ่อยๆทำบ่อยๆทำแล้วทำอีกทำแล้วทำอีกทุกวันจิตใจของเราก็จะสะสมเอาความดีและความสุขมากขึ้นเรื่อยๆถ้าเปรียบความสุขเหมือนกับน้ำหวานของผึ้งหรือว่าน้ำผึ้งนั้นศรัทธาญาติโยมผึ้งแต่ละตัวไปบินเอาเกสรดอกไม้มาสะสมเอาน้ำหวานจากเกสรดอกไม้แต่ละแห่งมาเปาะกันน้อยทีละน้อยเอามาเปาะกันซะท่าเพิ่งมันบ่ได้มีมือที่จะไปยิบไปหย่อมมามีภาชนะที่จะไปใส่ น้ำหวานเหล่านี้ทีละมากได้ใจแค่ตีนของมันเนาะขามันเนี่ยนะเอาไปแตะเอาไปจับเอาไปเอาปากนี่ไปปั้นเอาน้ำหวานที่อยู่ในดอกไม้ที่
มันไปจับไปไต่ไปตอมนะปั่นมาแล้วก็เอามาแปะติดตีนแปะติดตีนพอมันนักพอดีก็บินมาซะนะบินมาแล้วก็เอามารวมกันที่รังผึ้งนะแต่ละตัวก็ไปช่วยกันตัวที่แต่ละตัวต่างคนต่างมีหน้าที่ในการไปเสาะหาเกสรดอกไม้เพาะเสาะหาน้ำหวานของเกสรดอกไม้ต่างๆเอามารวมกันจากพึ่งลังน้อยๆนะจากบ่มีน้ำมีเนื้ออย่างสักอย่างก็เริ่มเป็นรังผึ้งที่ใหญ่ขึ้นมีน้ำผึ้งมีน้ำหวานมีลูกผึ้งเกิดขึ้นอยู่กันเป็นครอบครัวอยู่กันเป็นรวงรังใหญ่โตขึ้นที่เฮาได้หันเป็นพึ่งหลวงก็ดีพึ่งโกนก็ดีนี่สถาธรรมแบบนี้นะก้อยๆทำไปลักษณะการก้อยๆทำไปทีละเล็กทีละน้อยนะเรียกว่าการสะสมทีละเล็กทีละน้อยนี้เป็นสิ่งสำคัญยิ่งเพราะทีละมากนะอย่างที่เฮาหันอยู่นั้นมันเกิดขึ้นจากทีละเล็กละน้อยรังผึ้งก็ดีจอมปลวกก็ดีทีละเล็กทีละน้อยนะปลวกก็เอาดินมาปั้นเป็นบ้านเป็นหางมันทีละเล็กทีละน้อยช่วยกันนะเอาดินจากไหนมาบ่ฮู้เอาน้ำลายของปลวกเนาะเอามาแปลงหางแปลงอย่างเป็นจอมปลวกบางทีสูงท่วมหัวเฮามีเฮาเม็ด2เม็ดก็มีละปลวกหางใหญ่ๆก็เกิดจากการที่ทำทีละน้อยบ่ได้ว่าโอ้เจ้าโลมาก็ใหญ่ตุ๊บตับอย่างอันเลยที่ไหนเนาะทำทีละน้อยบุญก็เช่นเดียวกันบุญนี้เฮาต้องสั่งสมไปทุกวันทานศีลภาวนาทำทุกวันสั่งสมไปวันละน้อยวันละหน่อยก็เดียวมันก็จะเป็นบุญที่ใหญ่มหาศาลทำให้เฮามีความสุขนะเหมือนกับเฮามีทรัพย์สมบัติที่มากมายมหาศาลจะจ่ายอย่างใดก็บ่หมดบ่เสี่ยงบุญที่เฮาทำไว้ก็เช่นเดียวกันถ้าบุญมีนักใจไปเตอะมันตึงหมดนะแต่ว่าถ้าบุญมีน้อยเนี่ยหมดบุญสิ้นบุญก็จบข่าวเนาะต้องสั่งสมสะสมไปเรื่อยๆถ้าเป็นภาษาของ กีฬาก็เป็นกว่าสะสมแต้มชนะครั้งหนึ่งก็ได้1แต้มชนะครั้งหนึ่งก็ได้1แต้มเฮาก็ทำบุญครั้งหนึ่งก็ได้1แต้มฮือทาน1แต้มรักษาศีล1แต้มแล้วก็เจริญจิตภาวนา1แต้มทำคณะธรรมเมื่อใดวันหนึ่งก็อาจจะได้หลายแต้มสั่งสมอบรมสะสมไปเรื่อยๆนะสถาจิตใจที่ฟักใฝ่ในบุญในกุศลมันก็จะห่างไกลจากการทำบาปทำอกุศลต่างๆบาปก็มาใกล้บ่ได้เพราะใจมันเป็นบุญสะสมบุญอย่างเดียวบาปบ่สะสมขจัดปัดเป่าเขี่ยออกไปติ๊กจิตใจที่บ่ดีจิตใจที่คิดร้ายจิตใจที่พยาบาทเฮาพยายามสะสางมันออกไปจิตใจมันก็สะอาดบริสุทธิ์มีแต่สีขาวมีแต่ความชื่นบานมีแต่ความสันติมีแต่ความสงบเกิดขึ้นในใจอันนี้เรียกว่าการสั่งสมบุญเรื่อยๆมันทำให้บุญมันเพิ่มขยายขึ้นเป็นสมบัติมหาศาลแก่จิตใจของเฮาการสั่งสมบุญคือความสุขการสั่งสมบุญคือสิ่งที่จะทำให้บุญมันเพิ่มขึ้นแล้วผลของบุญก็จะทำให้จิตใจของเฮาตั้งมั่นบ่หวั่นไหวบริสุทธิ์พุทธผ่องใสมีคุณภาพที่ดีขึ้นโปร่งโล่งสบายบ่ได้กระซับกระส่ายอันนี้คือผลของบุญนะถ้าเฮาต้องการมีความสุขต้องการโปร่งโล่งสบายนะมันก็ต้องทำบุญในทุกวันนะที่เฮามีโอกาสแล้ววิธีสั่งสมบุญก็จะมีทานไมนะการให้ทานบริจาคทรัพย์สิ่งของหรือว่าแม้กระทั่งใช้แรงกายไปช่วยงานบุญงานกุศลคนขวายในงานบุญงานกุศลอันนี้เรียกว่า
เป็นวิธีการที่หนึ่งวิธีการที่สองศีลไม้การรักษาศีลศีลห้าศีลแปดศีลคือตัวที่จะควบคุมกายวาจาของเฮาคืออยู่ในร่องในรอยของบัณฑิตของนักปราชญ์ของผู้มีปัญญาของคนที่มีบุญศีลใหม่แล้วภาวนาใหม่การเจริญภาวนาเช่นการนั่งฟังธรรมด้วยความตั้งใจการมีสติอยู่ในจิตใจขณะที่ทำกิจกรรมต่างๆอันนี้เรียกว่าการเจริญภาวนาเป็นการพัฒนาปัญญาให้มันเกิดขึ้นปัญญาความรู้เกิดขึ้นได้หลายอย่างการฟังการเรียนรู้การหันสิ่งต่างๆเป็นความรู้แต่ความรู้ที่พิเศษที่สุดความรู้ที่เกิดจากการเจริญจิตตภาวนาอาศัยสติสมาธิมันจะเกิดปัญญารู้แจ้งแทงตลอดในธรรมของพระพุทธเจ้าอันนี้เรียกว่าปัญญาที่เกิดขึ้นโดยการปฏิบัติต่างศาสนาปัญญาเป็นปัญญาที่บัจจัยเกิดจากการคิดการรู้การหันแล้วก็คิดศรัทธาการเรียนรู้ต่างๆแต่เป็นการปฏิบัติแล้วก็เกิดทักษะความรู้เกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติอย่างปัญญาที่รู้ว่าโอ้ไฟนี่มันร้อนเนี่ยศรัทธาจับไฟปุ๊บมันร้อนนี่เกิดปัญญา เมื่อนั่งสมาธิจิตใจสงบเนี่ยปัญญามันเกิดนี่การสั่งสมบุญมี3ช่องทางทานศีลภาวนาบุญสำเร็จโดยการทานบุญสำเร็จโดยการรักษาศีลบุญสำเร็จโดยการเจริญจิตตภาวนาอานิสงส์ของการสั่งสมบุญนำความสุขความเจริญมาให้ทั้งทางโลกและก็ทางธรรมเป็นเพื่อนแท้ติดตามเฮาไปทุกภพทุกชาติศรัทธาปิตามารดาญาติกาวงวานลูกเต้าเหล่าหลานบ่ได้ติดตามเฮาไปเมื่อเฮาจากไปมาคนเดียวไปคนเดียวแต่สิ่งที่จะเป็นเพื่อนติดตามเฮาไปมีแต่บุญกับบาปเท่านั้นทำบาปนักบาปก็คับจำไปในนรกทำบุญนักบุญก็จะพาเฮาไปเหาะไปสานไปสู่สวรรค์อานิสงส์ของบุญช่วยป้องกันภัยในอบายภูมิป้องกันปิดประตูนรกเปิดประตูสวรรค์การสร้างสมบุญเป็นที่มาของโภคทรัพย์สมบัติของมนุษย์สมบัติที่พยสมบัติแล้วก็นิพพานสมบัตินี่อานิสงส์ของเปิ้นถ้าจะมีคนถามว่าทำไมต้องทำบุญก็ต้องตอบได้ว่าเพื่อชำระกายวาจาให้สะอาดจากบาปบาปเป็นความสกปรกเป็นความมัวหมองชำระใจให้สะอาดจากบาปทำไมต้องทำบุญก็เมื่อหันผลของบุญแล้วจะเกิดกำลังใจในการทำความดีต่อไปทำให้คิดดีพูดดีทำดีทำไมต้องทำบุญเพราะบุญเป็นเครื่องปรุงแต่งจิตใจให้มีคุณภาพที่ดีขึ้นทำให้เราพร้อมที่จะก้าวไปสู่ความบริสุทธิ์ยิ่งขึ้นไปก็คือมรรคผลนิพพานจึงเป็นเหตุผลของการสั่งสมบุญของการทำบุญนี่ศรัทธาเอาละมีคนตักมาตะล่องต้องแต่งตะกี้นะคงจะว่าบะเปิดสายเตื้อกายเอาเปิดแล้ว0808441733จัดรายการไปโดยกระง่วงนอนไปโดยนะ0808844173เนอโทรมากันได้โทรมามาจ้ามาสนทนาจะกันเรื่องอะไรอย่างรายงานผลการรับฟังก็ได้นะผลการรับฟังเป็นอย่างไรอีแม่ฟังจากบ้านนี้นะท่านอาจารย์ชัดเจนดีบอกกล่าวกันมาได้เจเดินทางแล้วยังน้องเจเราเจมากะตอนเดือนในรอบจะมาฮอบผมครับตอนนี้ยังไม่ได้ออกแต่เนาะครับนางคือตันเนอะบ่ายโมงตันอยู่ถ้าครูสมศักดิ์ครับถ้าอาจารย์มาซอยถาวายรายการคือนะครับ
อ๋อกี่โมงอ่ะตีห้ากะ ถ้าถ้าถ้าครูสมศักดิ์นี่ตีสี่เกินคือ6 โมงครับ อ๋อตีสี่ครึ่งถึง6 โมงถ้า6 โมงนี่ของอาจารย์มาซอย ปัด ไป ท่อ ถึง7 โมงครับ ต้าอาจารย์สมชาติหนังยาวเลยกะครับ ปัดท่อสลืมหมดกะฮะ เอาถอยเขาเต้นก็ได้รู้เอาเจ้าตีเขาเต้นก็ได้รู้เจ้าตีประการก็เลินน่ะ ฮะท่านอาจารย์นอนเฝ้าลูกเนนกว่าเนนหายไปนะเดี๋ยวจะซ่อคนจ่วยเนอะ ครับ สาธุเจเอาบุญรักษาเนอะน้องเจครับกลับภาษาครับ บุญรักษาสาธุเจก็เป็นช่างเทคนิคของสถานีคอยดูแลกำกับพอสถานีดีมากเนอะดีมากน้องเจนี่แม่ศรีวันธรรมวงศาเจริญปอนแม่ศรีวันชัดเจนแล้ว ดีแล้วชัดเจนดีก็ดีมากเนาะแม่ศรีวันธรรมวงศาบ้านทุ่งอย่างนี้ถุงกล้วยอ๋อทุ่งกล้วยตอนเจ้านี่ของดารุณีชัดเจนดีกันเนาะแต่ว่าของสถานีลำปางยังบอกออกแต่เนื้อแม่เนื้อของวัดบรรพตสถิตกำลังหาทำเรื่องของการออกอากาศอยู่สัญญาณออกอากาศจะกสทช.ตีเป็นหน่วยงานอนุมัติเป็นยังบ่อนุมัติเรียบร้อยเต้อแต่ว่าพร้อมที่จะออกอากาศแล้วเดี๋ยวก็ได้ยินละ สาธุบุญรักษาแม่ศรีวันได้อันปฏิทินแล้วหมดแล้วเนาะดีแล้วคบกันกูคนก็ดีละสาธุบุญรักษาแม่ศรีวันธรรมวงศาบ้านทุ่งกล้วยนี่อันนี้ก็เป็นแฟนรายการตัวยงตัวจริงเสียงจริงจะได้บัตรสถานีดับปิ้งอาจารย์แม่ง่อมนะสถาก็ง่อมหาตังลำปางแต่ว่าช่วงกลางคืน2 ทุ่มถึง4 ทุ่ม2 ทุ่มถึง4 ทุ่มแล้วก็ตอนเจ้าอย่างเนาะตี 3ถึงปุ่น7 โมง 8 โมงก็ยังได้ยินอยู่เนี่ยจากสถานีของคุณโยมดารุณีที่101.25หรืออะไรอย่างเนาะที่ของลำปางของเฮาของคุณโยมดารุณีนะตั้งเมืองปานก็ได้ยินเนอะสถานีวิทยุ 106.00 ที่เจ็ดซ้อนเรดิโอแล้วก็ของวัดไฟหินก็ถึงพื้นที่แจ้งโฮมถึงพื้นที่เมืองปานอยู่เหมือนกันก็ติดตามรับฟังกันไปนะส่งกำลังใจมือพ่องเนอเอาไม่จมฟังอยู่ก้า แม่สายพินกัลยานะแม่ยายจมแม่ฉลาดแม่คำนวณพี่น้องต่างเมืองป่านนี่ฟังกันเยอะอยู่ก็ต้องขอบคุณนะส่วนใหญ่ก็ฟังแล้วก็เงียบบ่ได้โทรมาหาบ่ได้บอกบ่ได้แจ้งมาทางรายการบางห้องก็บ่จ้างโทรบางห้องก็โทรมาตัน กดตัว0808844173ของคนอื่นติดไปเห็นแล้วของเฮาติดซะกำพี่น้องทางเมืองน่านนี่ดับปิงเมืองน่านตื่นแล้วยังพี่น้องบันเสนียนพี่น้องบันเสนียนคุณดานุภาธนากรดานุภาธนากรดานุภาบันเสนียนนี่ฟังอยู่ก็จ้าพี่น้องต่างเมืองน่านเจริญปอนแม่คำนวณพี่น้องบ้านดินดำดินเอาตื่นแล้วเนาะสืบชะตาให้ท่านอาจารย์แล้วยังไหมวันนี้ค่ะวันนี้ก็พี่น้องบ้านศพลีดินดำเจซ่อนเนอท่านอาจารย์ทวีอดีตคุณครูเกษียณราชการนะเข้ามาเปิ่งใบบุญพุทธศาสนาเป็นเนื้อนาบุญฮือศรัทธาพี่น้องบ้านดินดำอยู่วัดดอยเต่าคำเปิ่นจะทำบุญตอนรับเป็นการทำบุญให้เปิ่นสืบชะตาเนาะแม่เนาะสืบชะตาให้เปิ่นสืบชะตาลวดสืบชะตาบ้านด้วยก็ขึงได้ไปบ้านบ่กะมาถึงบ้านนะบ้านไปพวกกันไปปุ่นละ
อ๋อเจ้าเจ้าเจ้าบ้านมันไกลลำไป ไก่ล่ำไปเนาะ เจ้าจะได้วันนี้ หืม ออกแผนเปิ่นกะ ใช่สามเณรลักกำลังจะเดินทางกัน อ๋อ เจ้า แม่สั่งอันปฏิทินหลวงปู่ให้สับค่ะ หืมอ๋อ สั่งปฏิทินหลวงปู่ให้สับ บ่หายที่เฮาเนี้ยเดี๋ยวจะเอาไปให้พี่น้อง ไปต้ ตั้ อง ง ได้จัดทวงเขาได้จัดทวง เดี๋ยวจะถามหลวงปู่ว่าส่งไปแล้วยังทำส่งแต่ไปเมืองปานจะเอาไปให้เด้อจ้า จ้า พ่อ ไม่ แม่ โอนเงินให้แล้วนะ อ๋อถ้าโอนเงินหลวงปู่ต้องส่งละ แม่ว่าไม่โอนเงินให้กาดินนะ หึ โอนเงินกาตีถมดินนั่นคือแล้วเนอะ อ๋อเหรอแต่ปฏิทินย่ำได้นี่กำเตือนเนาะ เจ้ามันได้กันเสีย โอเคนะเมืองปานจะซ่อนแจ้งที่แม่คำนวณเนอะเดี๋ยวจะเอาไปส่งเถอะสาธุค่ะแม่คำนวณดินดามสาธุตะกี้ผายกระตูดแม่ไข่แก้วโอ้ไข่แก้วไข่คำอยู่บ้านใดกันจ๊ะแม่ไข่แก้วแม่ไข่แก้วแม่ไข่แก้วมาโทรมาแถมไม้เดี๋ยวจะได้อู้กันเนอะแม่ไข่แก้วพี่น้องเมืองนั่นปนานประเสริฐนาน้อยนี่ดับปิงเนอะช่วงนี้นะเจริญปอนแม่ไข่แก้วแม่ไข่แก้วว่าอย่างอย่างไรก็สวัสดีเช่นเดียวกันเจ้าอยู่ดีมีสุขเนอะแม่ไข่แก้วเนอะสาธุบุญรักษาฟังอยู่ที่กำลังใจจ้าสาธุเจ้าแม่อินสมสุดโทริมเหนือนะอยู่ไกลวัดดวงดีเจริญปอนแม่อินสมแม่เจริญปอนเจ้าฟังทุกวันเจ้า ฟังทุกวันบ่ได้โทรเมื่อได้เจ้าแต่ไม่ได้โทร ฟังกันหลายก็ฟังกันหลายก็หิมเหนือนี่บางวันเนอะตั้งริมเหนือนี่มีแต่เจ้าคนเดียวนะโอ้เนี่ยทำคนเดียวนิ่มหม่อนเนอะต้องมีเปลี่ยนกันเพราะเขาบางคนเขาก็บัดตื่นเจ้าหมดท่านอาจารย์เฮ้ยบัดตื่นเจ้าตื่นควายมีกับแม่ตื่นเจ้าเจ้านี่ตื่นเจ้าทุกวันเลยตั้งแต่ตี 2อ่ะโอ้ดอถึงแจ้งเลยกะเจ้าเป็นคนที่นอนน้อยเนาะตี 2นี่4 ชั่วโมงกะ3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงนอนธรรมชาติของคนเท่าแต่เฮือล่ำเดียวอายุ77เจ้าดูพอจะ80แล้วเสียงยังแข็งแรงอยู่นี่สุขภาพโอเคอยู่เนาะยายเนาะเจ้าดีแล้วเป็นคนมีบุญรักษาเนอะเจ้าทุกวันเจ้าสาธุค่ะสาธุเจ้าศรัทธาญาติโยมที่ยังบ่ได้โทรมากำเตื้อยปิดเขียงไว้ก่อนเนอะกะเดียวก่อยโทรมาในช่วงของชั่วโมงถัดไปก็จะอยู่ด้วยกันอยู่นะอยู่ด้วยกันหนังหนังจากันไปอยู่เนอะชั่วโมงถัดไปนี่นะศรัทธาจะไปพังโทรมาเตือนตอนนี้พักเบรกกันสักกามนะพักเบรกกันสักกามกะเดียวเขาก่อยมาพบปะกันไก่จะแจ้งลุ่งแจ้งแสงสว่างละตื่นเถิดตื่นเถิดทุกท่านตื่นเถิดทุกท่านอย่ามัวหลับไหลคำบนมาเลยอย่างบ้านอายุเท่ากับพ่อแม่นะครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาละตื่นเถิด
ตอนนี้กำลังเปิดเพลงเข้ารายการอยู่เนอะศรัทธาที่โทรมาพังโทรเตื้อแต่กี้ให้โทรแล้วมันโทรอ่ะ ท้ายชั่วโมงต่อไปก่อนไปโทรเนอะบอกว่าฟังโทรเตื้อนะอีแม่จะได้นี่ฮะเดี๋ยวก็กำลังเปิดเพลงอยู่อ่ะจะฟังโทรอย่างเตื้อนะแม่เหมือนกันเวลาบอกคือกับฟังพ่องกะตอนนี้เปิดเพลงนี่เขาใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวอ่ะการเสียดตื่นมาหาใจตีวันแม่วันเดิมบังเสียฟังเสียงเถิดนาพาจากเธฟังเสียงช้างน้องลำใจฟังเสียงพาจากเธอจากไป
99%พึงพอใจเซนโซไดคือแบรนด์ที่
ศรัทธาญาติโยมจบลงไปเนาะเพลงสารธรรมยามเจ้านะเป็นเพลงเป็นเพลงธรรมะนะฟังแล้วก็ได้ข้อคิดข้อธรรมหลายอย่างนะตื่นเจ้ามาทำบุญใส่บาตรตื่นเถิดทุกท่านนี่ก็เป็นเพลงที่ครูบาอาจารย์มักจะเปิดตอนเจ้านะตื่นขึ้นมาตื่นมาทำไมก็ตื่นมาทำคุณงามความดีทำบุญใส่บาตรตอนเจ้าตู้อากาศเย็นเนอะสถานที่เมืองฝางวันนี้ รายงานตัวนะจัดรายการนอกสถานที่วันนี้อยู่ที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นะบ้านห้วยงูในวัดโสพนารามห้วยงูในอำเภอฝางสถานญาติโยมที่อยู่ตั้งฝางเราก็จะกลางฝางไม่อายชัยประการช่วงนี้อากาศเย็นปกติแล้วอาจจะหนาวกว่าทุกพื้นที่เนาะหนาวกว่าทุกพื้นที่ศรัทธาญาติโยมแจ้งให้ศรัทธาญาติโยมที่โทรมาในช่วงท้ายๆรายการตะกี้นะคือปกติแล้วจะแจ้งอยู่เป็นประจำเวลาก่อนจะจบรายการนี่ก่อนจะจบรายการท้ายชั่วโมงประมาณ3 นาทีเปิ่นก็จะพักก่อนอันนี้โทรมาละความจริงต้นชั่วโมงนี่จำฮับนะเดี๋ยวจะฮับจะถามว่ามีอะไรจ้ะปกติต้นชั่วโมงนี่เปิ่นจะฮือสารธรรมก่อนอันนี้โทรมาเอาว่ายังได้แม่ไว้สาเจ้าว่าพระมหาจากไหนที่ไหนตั้งใดแม่ขอโทษนะที่แม่โทรไปหาท่านตีไปใจเวลาเป็นใจเพราะว่ามันใจโทรศัพท์เปิดเพลงอยู่ความจริงคือถ้ามันใจเปิดเพลงก็มีปัญหานี่มันใจเปิดเพลงอยู่เนาะเพราะว่าแม่ไม่เคยโทรเนาะท่านแม่โทรเป็นครั้งแรกแต่แม่ฟังท่านเหมือนว่าอยู่ไหนบ้านอยู่ตั้งใดนี่แม่อยู่แถมหมู่บ้านที่ใกล้ๆวัดพระสมเพชจันทร์สมเพชมันใกล้นั้นมันเป็นหมู่3เนาะจันทร์สมเพชห้วยบอนหมู่3ในโป่งเนี่ยห้วยบอนก็วัดของทุปีอย่างทุปียุ่ยปู่ยุ่ยนะเป็นหลานแม่โอ้โหดีกะจัดเดี๋ยวก็วันที่6ค่อยปะกันบ้านไม่ห้อยเงินนี่จะไปเอวครับเปิ้นอยู่แม่ก็ไม่ได้ทำบุญท่านกำเถื่อเนาะแม่บอกโอ้แม่ไปจ้างอย่างท่านแม่เป็นยังฟังธรรมะก็ได้บุญแล้วอีแม่เนอะแม่คนเท่าเนาะเท่าแต่หื้อหลังแล้วก็โทรศัพท์แม่ก็บอกโปคดีเจ้าแล้วท่านจะมาไม่ให้เงินเมื่อใดไม่ให้เงินถ้าจะวันที่6เนี่ยไปคือกำลังใจตุ้ลุงเปิดไปหอมบุญก็เปิดไปเข้ากรรมพ่อครูยุ่ยเพิ่นจะไปว่ะไปอยู่แล้วพ่อครูยุ่ยตุ้ลุงชนให้แม่จะฝากพ่อครูไปทำบุญท่านแม่เคยทำบุญกับท่านได้กะบอกคือตุ้แม่ไม่ได้ทำกำเถื่อวัดบรรพุทธปฏิสัตว์บอกตุ้ปียุ่ยแม่ไปบ่ได้เนาะไปยากแล้วเขาก็บ่อยู่จะบอกตุ้ปียุ่ยฮั่นเด้อปีนี้อายุตะหือ75เจ้า75โอ้ยังหนุ่มอยู่งวดหน้า75แต่ก็บ่ใครสมบูรณ์ถ้ามาให้แข็งแรงไปไหนเกี่ยวไก่ก็ได้ยากการนักยำหนุ่มยำแก่มาก็บ่แข็งแรงสาธุเนาะทำงานมาท่านเอาละเอาละแต่อีปอก่อนเนาะเจ้าสาธุนะไว้ตาเจ้าสาธุถ้าเฮาส่วนตัวก็ไปอย่างอันนี้ในรายการเนาะปันเวลาให้กับคนอื่นแต่ว่าตอนนี้ห้ามโทรอันนี้ก็จะแจ้งให้ศรัทธาญาติโยมได้ฟังว่า เวลาที่ช่วงท้ายชั่วโมงเนี่ยเนาะเป็นเวลาส่วนใหญ่ก็คือแหม3เหลือประมาณ3 นาทีนี่จะเปิดเพลงลารายการแล้วก็เปิดเพลงลารายการนะถ้าช่วงนั้นนี่ถ้าบอกว่าปอละเนอสายสุดท้ายอีแม่ตั้งหลายอีปอดตั้งหลาย
ก่อนจะจบรายการเนี่ยสายสุดท้ายถ้าบอกว่าสายสุดท้ายเฮาก็พอละเปิดสายสุดท้ายแล้วถ้าเฮายังกำลังโทรอยู่เฮาก็ปิดเหียเพราะว่าการโทรของเฮาบางเทื่อครูบาอาจารย์ถ้าเปิดจัดรายการอย่างอาตมาก็คือโทรศัพท์ที่มีอีกเครื่องหนึ่งเอาไว้เปิดเพลง เครื่องเดียวกันนั่นนะเครื่องเดียวที่รับโทรศัพท์น่ะเวลาเปิดเพลงอยู่ปุ๊บเนี่ยศรัทธาโทรมาติ้งตองมันตัดเพลงไปเหียแม่เนี่ยที่เฮาหันเพลงยุดกึกกำนั่นนะยุดกึกกักน่ะอันนั้นก็คือมันยุดไปเนื่องจากว่ามีโทรศัพท์เข้านะก็เลยบอกว่าตอนที่อันท้ายชั่วโมงนี้ถ้าบอกว่าปอเนอร์สายสุดท้ายเนออีแม่อีปอตั้งหลายลารายการจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังอยู่ดีมีสุขเนอได้ยินอย่างอีแล้วหอมโทรละปอละเว้นไปสัก3 นาที4 นาที5 นาทีก่อนก่อยโทรมาคือแสดงว่าเปิดจบรายการแล้วก่อยโทรมากับอีกอย่างหนึ่งจังว่าที่เป็นต้นชั่วโมงเนาะต้นชั่วโมงกำลังทักทายกำลังอู้จาศรัทธาจะโลมาอู้จาศรัทธาย่ำตันถึงไหนครับแต่หรือว่าบางทีกำลังไหวพระอยู่ศรัทธาโทรเข้ามา ปะลงโป้งเป่งมันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่บางคนที่เปิ้นเข้าใจที่เปิ้นฟังเปิ้นว่าตุนี่อย่างใดนี่จัดรายการให้ศรัทธาโทรมาติ๊กบางเตือบางทีทำให้คนที่ฟังรายการอยู่ปิดเครื่องเหี่ยลำคาญตุนี่อีปออีแม่ทั้งหลายฉะนั้นก็เข้าใจกันเนาะเข้าใจแปลงใจหากันแต่คนใหม่ก็ไม่ว่าอย่างกันแล้วไม่หย่าตะกี้ก็เป็นคนใหม่แต่เปิ้นก็โทรมาขอโทษเนื้อที่โทรมาหาอาจารย์เนาะบ่ได้โกรธบ่ได้เกลียดอย่างล็อกเนาะบ่ต้องขอโทษแต่ว่าขอให้เข้าใจกันว่าต้นชั่วโมงนั้นมันเป็นอย่างนี้จึงได้บอกจึงได้ขอไว้ว่าต้นชั่วโมงนั้นขอจะไปโทรมาเตื้อ มันมีเหตุผลอย่างนี้เนาะธรรมะสวัสดีสำหรับคนลูกเจ้านะลูกเจ้าทุกคนทุกท่านตอนนี้เวลาตี 4:16 นาทีเนอะศรัทธาก็เป็นช่วงยามเจ้ารุ่งอรุณที่ศรัทธาญาติโยมหลายคนก็ตื่นขึ้นมาแล้วหลายคนก็ยังนอนขับอยู่ขับในขับหนูขับในมันหนาว ลูกบันไดอยู่ก็ขับไปเนอะขับไปมีไผว่าอย่างเฮาล็อกเนอะพักผ่อนไปขับไปนะศรัทธาปล่อยแม่ตั้งหลายตื่นขึ้นมาแล้วนะเฮาก็จะได้มาทำหน้าที่นะทำหน้าที่ของเฮาทำหน้าที่ของเฮาที่จะต้องปฏิบัติไผมีหน้าที่อะไรไผมีหน้าที่อะไรอย่างก็ทำกันไปเนาะทำกันไปตามหน้าที่ที่เฮาได้รับมอบหมายนะหรือว่าตามหน้าที่ที่จิตใจของเฮาคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์เป็นสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลวันนี้ครูบาอาจารย์ได้มาจัดรายการนอกสถานที่เนอะศรัทธาญาติโยมนอกสถานที่มาจัดรายการไปนะอยู่ที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่วัดโสภณารามบ้านห้วยงูในเปิ่นมีการวางศิลาฤกษ์อันเจดีย์พระสาวกที่สร้างเจดีย์ในอดีตชาติลองดูเนาะพระสาวกพระอัญญาโกณฑยะในประวัติชาดกในพุทธประวัติชาดกมีหลายพระสาวกที่สร้างเจดีย์ในอดีตชาติโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระอัญญาโกณฑยะเถระซึ่งเป็นสาวกรูปแรกที่ได้ฟังพระธรรมเทศนาแล้วก็ได้บรรลุโสดาบันในชาติหนึ่งท่านได้สร้างเจดีย์ใหญ่มากสูงถึง7 โยชน์และมีเรื่องเล่าว่าพระอรหันต์รูปอื่นๆที่สร้างบุญเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเจดีย์เช่นเก็บใบโพธิลานเจดีย์เพื่อสร้างสมปุญญาบารมีจนเป็นพระอรหันต์ได้ในสมัยพระพุทธเจ้า
ตัวอย่างพระสาวกที่เกี่ยวกับการสร้างเจดีย์ในอดีตชาติพระอัญญาโกณฑัญญเถระเดิมชื่อโกณฑัญญะเป็นพราหมณ์ผู้มีชื่อเสียงในการทำบุญสร้างเจดีย์ใหญ่มากเจดีย์ของพระอัญญาโกณฑัญญะสูง7 โยชน์และได้ตั้งจิตอธิษฐานไว้ขอให้ได้เป็นสาวกของพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งขอได้หู้ธรรมเป็นคนแรกศรัทธาเกาะสมมโนรสมโนมัยไฟอ้างแล้วก็พระโพธิสัมมัชฌกเถระได้เล่าถึงชาติหนึ่งที่ท่านเก็บใบโพติดตุกอยู่ณลานเจดีย์ไปทิ้งอย่างเรียบร้อยซึ่งถือเป็นการทำบุญเกี่ยวกับเจดีย์และต้นพระศรีมหาโพธิ์การสร้างเจดีย์เป็นการสร้างบุญที่ส่งผลใหญ่เพราะเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์การทำบุญเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเจดีย์หรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ก็สามารถส่งผลให้ได้เกิดในภพภูมิที่ดีและได้พบพระพุทธศาสนาในที่สุดดังนั้นพระสาวกหลายรูปได้สั่งสมบุญโดยการสร้างหรือว่าเกี่ยวข้องกับเจดีย์มาตั้งแต่อดีตชาติก่อนที่จะมาเป็นพระสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าศรัทธาอีป่ออีแม่ต่างหลายอย่างพระอัญญาโกณฑัญญเถระเจ้านี่ก็ได้เป็นพระสาวกรูปแรกที่ได้มีดวงตาหันธรรมก็คือได้เป็นผู้ที่หันธรรมของพระพุทธเจ้าเป็นคนแรกเรื่องราวของท่านเป็นอย่างใดศรัทธาญาติโยมตั้งพระอัญญาโกณฑัญญะนี้ได้ตั้งจิตปรารถนาไว้ตั้งแต่พระพุทธเจ้าพระนามว่าปุถุมุตตระครั้งนั้นท่านเกิดเป็นขหบดีมหาศาลชาวหงสาวดีวันหนึ่งได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าพร้อมกับชาวเมืองเพื่อจะฟังธรรมพระพุทธเจ้าทรงตั้งพระสาวกรูปหนึ่งไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะดานรัตตัญญูแปลว่าผู้รู้ราตรีนานหมายถึงได้บวชก่อนไผได้หู้ได้ฟังมากกว่าคนอื่นแล้วก็เกิดศรัทธาปรารถนาจะได้เป็นพระสาวกรูปนั้นพ่องอย่างเป็นอย่างเปิ่นพ่องอย่างอีท่านแสดงศรัทธาให้ปรากฏโดยการถวายมหาทานแด่พระพุทธเจ้าและพระสาวกติดต่อกัน7 วันวันสุดท้ายได้สั่งให้เปิดเรือนคลังเก็บผ้านำผ้าเนื้อดีติเลิศมาวางถวายไว้แทบพระยุคลบาทของพระพุทธเจ้าและพระสาวกแล้วก็กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขอให้ข้าพระองค์ได้เป็นเหมือนภิกษุรูปที่พระองค์ทรงแต่งตั้งไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะเมื่อ7 วันก่อนจากนี้โดยเถิดนั่นคือ ขอให้ได้บวชในศาสนาของพระพุทธเจ้าในอนาคตแล้วได้รู้แจ้งธรรมก่อนไผทั้งหมดพระพุทธเจ้าปุถุมุตตระก็ทรงตรวจดูความเป็นไปได้ในอนาคตของท่านโดยญาณของความเป็นพระพุทธเจ้ามีญาณพิเศษทรงเห็นว่าความปรารถนาของขหบดีท่านนี้จะสำเร็จได้อย่างแน่นอนจึงได้พยากรณ์ว่าในอีก10,000 กับหน่วย10 ร้อยปันหมื่นแสน100,000 กับตั้งหน้าพระพุทธเจ้าโคดมจักอุบัติขึ้นในโลกเธอจักได้ออกบวชเป็นสาวกของพระองค์จักได้รู้แจ้งธรรมก่อนไผและจักได้รับตำแหน่งเอตทัคคะดานรัตตัญญูท่านได้ฟังพระพุทธเจ้าตรัสพยากรณ์แล้วก็เกิดปิติโสมนัสเป็นอย่างยิ่งได้ทำบุญอื่นๆสนับสนุนอย่างต่อเนื่องต่อมาเมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานแล้วได้เป็นกำลังสำคัญในการสร้างกำแพงแก้วล้อมพระเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธองค์ครั้นถึงวันประดิษฐานพระเจดีย์ก็ได้สร้างเรือนแก้วไว้ภายในเจดีย์แหมจากชาตินั้นเป็นต้นมาบุญส่งผลให้ท่านได้เวียนว่ายตายเกิดในภพภูมิต่างๆจ
จนมาถึงพระพุทธเจ้าโคตมะของเฮาตอนมาถึงพระพุทธเจ้าพระนามว่าพุทธวิปัสสีนะชาติที่พระพุทธเจ้าวิปัสสีนั้นตั้นได้เกิดเป็นบุตรของกุดุมพีชาวเมืองพันธุมดีมีชื่อว่ามหาการนะมหาการมีพี่น้องมีน้องชายชื่อว่าจุลการทั้งสองมีอุปนิสัยแตกต่างกันกล่าวคือมหาการนี่ได้เลื่อมใสพระพุทธเจ้าวิปัสสีแต่จุลการกลับบ่เลื่อมใส ดังนั้นทั้งสองจึงมีความหันคัดแย้งกันตลอดเวลาเกี่ยวกับการทำบุญมหาการได้แบ่งนาออกเป็นสองส่วนโดยส่วนหนึ่งเป็นสมบัติของตนและอีกส่วนหนึ่งนั้นเป็นสมบัติของจุลการแล้วก็ได้นำเอาผลิตผลที่เกิดจากนาส่วนของตนนั้นมาทำบุญจนจบสิ้นอายุไขจากชาตินั้นบุญส่งผลให้ท่านได้เวียนว่ายตายเกิดในภูมิต่างๆจนมาถึงพุทธุปบาทการของพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันท่านได้เกิดมาเป็นบุตรของพราหมณ์มหาศาลในหมู่บ้านพราหมณ์โกนพราหมณ์โทนวัตถุซึ่งอยู่บักไก่จากเมืองกบิลพัสเมื่อออกบวชก็ได้บรรลุอรหันต์อาศัยเหตุที่ตั้งจิตปรารถนามาตั้งแต่อดีตชาติประกอบกับเหตุการณ์ในปัจจุบันชาติที่ได้รู้แจ้งธรรมและบวชในพุทธศาสนาก่อนภัยพระพุทธเจ้าจึงทรงตั้งท่านไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะดานรัตตัญญูดังที่กล่าวมาฝ่ายพระปัญจวัคคีย์ที่เหลือคือพระวปพัทธิยมหานามะอัสสชิเมื่อมีอดีตชาติร่วมกับพระอัญญาโกณฑัญญะตรงที่ตั้งจิตปรารถนาให้ได้ฟังพระพุทธเจ้าแสดงธรรมก่อนภัยและปรารถนาจะบรรลุอรหัตผลพร้อมกันก็ได้สิ่งปรารถนาไว้คือได้ฟังพระพุทธเจ้าแสดงธรรมก่อนภัยและได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์พร้อมกันในที่สุดพระอัญญาโกณฑัญญะกล่าวแสดงความรู้ของท่านไว้เป็นเครื่องเตือนใจสำหรับคนรุ่นหลังสองวาระโดยกันคือวาระแรกท่านได้กล่าวท่านกล่าวเมื่อได้หันปุถุชนบางจำพวกตกอยู่ในอำนาจความคิดผิดต่างๆแล้วทำไปตามแรงผลักดันของความคิดผิดนั้นท่านระลึกได้ถึงธรรมที่เป็นข้าศึกต่อความคิดผิดและระลึกได้ว่าตัวท่านเองพ้นไปจากความคิดผิดนั่นได้แล้วจึงกล่าวแสดงความรู้สึกเป็นคำร้อยกองคาถาว่าโลกนี้มีสิ่งสวยงามอยู่มากบุคคลมีความคิดเจือโดยราคะเห็นเป็นของสวยงามอยู่จะถูกย่ำยีเป็นแน่เมื่อใดพิจารณาเห็นโดยปัญญาเมื่อนั้นความคิดทั้งหลายจึงจะสงบลงได้คล้ายสายฝนสามารถสยบฝุ่นที่ถูกลมพัดฟุ้งฉะนั้นจากนั้นท่านได้แสดงวิธีพิจารณาหันโดยปัญญาไว้โดยหันว่าสังขารทั้งหลายทั้งปวงบ่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาย้ำว่านี่แหละคือทางแห่งความบริสุทธิ์วาระสุดท้ายท่านกล่าวเมื่อคราวที่ท่านหันสัตถิวิหาริกของท่านรูปหนึ่งเกียจคร้านมีจิตใจฟุ้งซ่านคบเปื้อนบดีทำตัวห่างไกลจากการบรรลุมรรคผลจึงตักเตือนโดยความหวังดีแต่ว่าสัตถิวิหาริกรูปนั้นบ่เชื่อฟังท่านเกิดความสลดใจจึงกล่าวแสดงความรู้สึกในเชิงตำหนิการปฏิบัติผิดสรรเสริญกันปฏิบัติถูกและการอยู่ในที่สงัดว่าภิกษุผู้ฟุ้งซ่านเหลวไหลคบแต่เพื่อนชั่วย่อมถูกคลื่นคือกิเลสซัดเธอจมลงไปในห่วงน้ำคือสังสารวัฏส่วนภิกษุผู้ที่บ่ฟุ้งซ่านบ่เลวไหลสำรวมอินทรีย์มีปัญญารักษาตัวรอดคบแต่เพื่อนดีจะสามารถทำทุกข์ให้สิ้นไปได้ภิกษุที่ยินดีในที่สงัดก็จะสูบผอมเนื้อตัวสะพรั่งโดยเส้นเอ็นใจก็ยังบ่ย่อท้อยังรู้จักบริโภคข้าวและน้ำแต่พอดี
ภิกษุดังว่ามานั้นแม้จะถูกเหลือบยุงกัดอยู่กลางป่าก็ย่อมมีสติอดกันไว้ใดคลายช้างศึกอดทนต่อศัตราวุธในยุทธภูมิฉะนั้นจากนั้นท่านได้กล่าวแสดงความรู้สึกเกี่ยวกับชีวิตและความตายของท่านเองและความรู้สึกที่มีต่อพระพุทธเจ้าว่าความเป็นความตายของเฮาบ่ยินดีเฮารอแต่เวลาที่จะตายคล้ายกับลูกจ้างรอเวลารับรางวัลของงานฉะนั้นพระศาสดาเฮาก็รับใจแล้วคำสอนของพระองค์เฮาก็ทำตามได้แล้วภาระนักของเฮาก็โปร่งได้แล้วอีกทั้งตัณหาตัวการคือต้องเวียนว่ายตายเกิดเฮาก็ถอนรากถอนโคนได้แล้วประโยชน์ที่คนออกบวชต้องการเฮาก็ได้รับแล้วทำไมเฮาจะต้องวุ่นวายอย่างอยู่กับสัตถิวิหาริกผู้ว่ายากนี่สถาท่านอัญญาโกฏัญญะเป็นพระภิกษุสงฆ์องค์แรกที่ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วก็ได้ติดตามพระพุทธเจ้าได้เป็นสาวกที่เผยแผ่พระพุทธศาสนาร่วมกับพระพุทธเจ้ามาโดยตลอดแต่ท่านก็เจออุปสรรคปัญหามากมายเหมือนกันเนาะสถาปัญหามากมายที่ท่านเจอก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่มีสัตถิวิหาริกที่บ่ค่อยเชื่อฟังในภาษาพระว่าหัวดื้อบ่ค่อยเชื่อฟังท่านก็ได้สอนได้อดทนสอนแต่บางครั้งบางทีท่านก็บอกว่ามันน่าเบื่อมันน่าเบื่อจริงๆเพราะอย่างเฮาได้ ตัณหาเฮาก็ได้ถอนหลักถอนโคนแล้วเฮาได้การบวชในพุทธศาสนาที่คนอื่นต้องการเฮาก็เรียบร้อยแล้วหมดทำไมเฮาจะต้องมาวุ่นวายกับคนหัวดื้อคนว่าอยากอันนี้คนสมัยก่อนก็มีคนหัวดื้อคนว่าอยากคนปัจจุบันก็ซ้ำให้กันเนาะศรัทธามีพวกตีหัวดื้อว่าอยากอีกมากมายศรัทธาญาติโยมตอนนี้การสร้างเจดีย์เป็นพุทธประสงค์คำว่าพุทธประสงค์หมายถึงพระประสงค์ที่จะรักษาประเพณีของชาวพุทธคราวใดเมื่อใกล้จะปรินิพพานขณะที่พระพุทธเจ้าประทับบรรทมระหว่างสาระทั้งครู่ณศาลวโนไทยกรุงกุสินาราพระอานนท์กราบทูลถามถึงวิธีปฏิบัติในพุทธสรีระหลังจากปรินิพพานพระพุทธเจ้าตรัสตอบว่ากษัตริย์ผู้เป็นบัณฑิตพราหมณ์ผู้เป็นบัณฑิตขหบดีผู้เป็นบัณฑิตเลื่อมใสในตถาคตจะพึงปฏิบัติในสรีระของตถาคตเหมือนที่เขาปฏิบัติในสรีระของพระเจ้าจักรพรรดิเมื่อพระอานนท์กราบทูลถามว่าเขาปฏิบัติในสรีระของพระเจ้าจักรพรรดิอย่างใดพระเจ้าค่ะพระพุทธองค์ทรงตรัสตอบว่าเขาห่อพระสรีระของพระเจ้าจักรพรรดิโดยผ้าใหม่ครั้นห่อแล้วซับโดยสำลีครั้นซับโดยสำลีแล้วห่อด้วยผ้าไหมโดยอุบายเขาห่อพระสรีระของพระเจ้าจักรพรรดิโดยผ้า500 คู่แล้วเชิญลงในรางเล็กที่มีน้ำมันบรรจุเต็มอยู่แล้วครอบโดยรางเล็กอีกใบหนึ่งวางบนเชิงตะกอนจิตกาทานที่ทำโดยดอกไม้นานาชนิดถวายพระเพลิงพระสรีระพระพุทธเจ้าพระเจ้าจักรพรรดิสร้างสถูปของพระเจ้าจักรพรรดิไว้ในทางใหญ่4 แพร่งดูก่อนอานนท์เขาปฏิบัติในสรีระของพระเจ้าจักรพรรดิอย่างนี้พึงปฏิบัติในพุทธสรีระเหมือนอย่างพระเจ้าจักรพรรดิพึงสร้างสถูปของตถาคตไว้ในทาง4 แพร่งเราชนผู้มีพวงมาลัยดอกไม้ของหอมหรือประสงค์แก่การกราบไหว้ก็จักได้มากราบไหว้หรือว่าทำจิตให้เลื่อมใสในสถูปนั้นข้อนั้นจักได้รับประโยชน์ได้รับความสุขตลอดกาลและนานนอกจากนี้พระพุทธเจ้ายังได้ตรัสถึงบุคคล4 ประเภทซึ่งคู่ควรแก่การสร้างสถูปไว้บูชาค
คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าและสาวกของพระพุทธเจ้าและพระเจ้าจักรพรรดิข้อมูลเหล่านี้เป็นเครื่องยืนยันว่าสถูปเจดีย์ในพระพุทธศาสนาเป็นพุทธประสงค์โดยตรงและพอกล่าวได้ว่าเป็นประเพณีนิยมในการสร้างสถูปเจดีย์นั้นมีเฉพาะในพระพุทธศาสนาเหล่านั้นเท่านั้นและนิยมสร้างกันมาแต่สมัยที่พระพุทธเจ้ายังทรงพระชนชีพอยู่แม้แต่คราวที่พระสารีบุตรผู้เป็นอัครสาวกเบื้องขวานิพพานหลังจากทำการชาปนกิจฉลีละแล้วพระพุทธเจ้าก็ยังสั่งให้พระจุนทะและคณะสร้างเจดีย์เพื่อบรรจุสารีริกธาตุไว้ที่ประตูพระเชตวันเมืองสาวัตถีและส่วนหนึ่งคือสร้างสถูปเจดีย์บรรจุไว้ที่นาลันทาบ้านเกิดของท่านความจริงประเพณีนิยมในการสร้างสถูปหรือว่าเจดีย์นี้มีมาก่อนพุทธกาลสมเด็จพระเจ้าพระบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพกล่าวไว้ในเรื่องตำนานพุทธเจดีย์ตอนหนึ่งว่าพระสถูปนั้นเดิมสร้างสำหรับบรรจุพระบรมธาตุตามแบบแผนอันมีประเพณีในมัชชิมประเทศตั้งแต่ก่อนพุทธกาลเข้าใจว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประเภทหนึ่งในหลายประเภทที่คนอินเดียโบราณนิยมสร้างโดยเฉพาะกลุ่มคนที่อยู่ในเชื้อชาติเดียวกับพระพุทธเจ้าสันนิษฐานว่าคนกลุ่มสักยะอาจจะเป็นกลุ่มเดียวกับพวกอารยันที่อพยพมาจากตอนเหนือของอินเดียแต่ต่อมาบาหันด้วยกับระบบสังคมวัฒนธรรมที่อารยันส่วนใหญ่ถึงปฏิบัติโดยเฉพาะการแบ่งชั้นวรรณะทางสังคมออกเป็นวรรณะกลุ่มนี้จึงแยกตัวออกมาเรียกชื่อว่าสักยะและสร้างวัฒนธรรมประเพณีใหม่ขึ้นมาถือปฏิบัติในกลุ่มของตนเมื่อญาติเสียชีวิตก็นิยมเผาศพและเก็บกระดูกไว้บูชาโดยสร้างที่เก็บซึ่งมีขนาดใหญ่โตที่เรียกว่าสถูปการสร้างเจดีย์เป็นประเพณีของพระพุทธศาสนาสถูปหรือเจดีย์นั้นในพระพุทธศาสนาถ้าจะให้ถูกต้องจริงต้องเรียกว่าพระสถูปต้องใช้คำว่าพระนำหน้าโดยเพราะเป็นของสูงเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุโดยเฉพาะการสร้างสถูปหรือเจดีย์เป็นประเพณีของพุทธศาสนิกชนโดยเฉพาะซึ่งบ่ได้มีเฉพาะในสมัยพระพุทธเจ้าพระนามโคตมะพุทธเจ้าเท่านั้นในสมัยพระพุทธเจ้าองค์อื่นๆชาวพุทธก่อสร้างสถูปหรือเจดีย์เป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธองค์เพื่อเป็นที่บูชาสักการะพระสถูปเจดีย์ของพระพุทธเจ้าแต่ละองค์มีขนาดแตกต่างกันในคัมภีร์พุทธวงศ์พระสูตรตันตปิฎกเล่มที่33มีข้อระบุไว้ชัดเจนตามลำดับดังนี้1. พระทีปังกรพุทธเจ้าพระจินสีศาสดาพระนามว่าทีปังกรเสด็จดับขันธปรินิพพานแล้วณนันทารามพระสถูปอันประเสริฐของพระชินวรเจ้าพระองค์นั้นสูง36โยชน์นะณนันทารามนั้นพระสถูปของพระองค์บรรจุบาตรจีวรบริขารและเครื่องบริโภคของพระองค์ผู้ศาสดาที่โคนต้นโพในการนั้นสูง3โยชน์พระโกณฑัญญพุทธเจ้าพระพุทธเจ้านามว่าโกณฑัญญะผู้ทรงพระสิริเสด็จดับขันธปรินิพพานณนันทารามพระเจดีย์ของพระองค์สูง7โยชน์ณนันทารามนั่นเอง3. พระมงคลพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าพระนามว่ามงคลเสด็จดับขันธปรินิพพานณราชอุทยานชื่อว่าเวสระพระสถูปของพระชินสีเจ้านั้นสูง30โยชน์ณพระราชอุทยานชื่อว่าเวสระนั้นพระพุทธเจ้าพระนามว่าสุมาณะพุทธเจ้าพระพุทธเจ้านามว่าสุมาณะ
ผู้ทรงพระยศเสด็จดับขันธปรินิพพานที่อังคารามสถูปของพระชินสีห์เจ้านั้นสูง4 โยชน์ที่อังคารามนั่นแลพระเลวตะพุทธเจ้าเลวตะพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานแล้วพระอธิธาตุแตกกระจัดกระจายบารวมเป็นแท่งเดียวกันแต่แผ่ไปประดิษฐานอยู่ในนานาอารยประเทศพระโสภิตาพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานแล้วพระอธิธาตุของพระองค์กระจัดกระจายบารวมเป็นแท่งเดียวกันแผ่ไปประดิษฐานอยู่ในนานาอารยประเทศพระอโนมทัสสีพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานแล้วธรรมารามพระสถูปพระชินสีห์เจ้านั้นสูง25 โยชน์อยู่ที่ธรรมารามนั่นเองพระพุทธเจ้าปทุมะพุทธเจ้าดับขันธปรินิพพานแล้วอธิธาตุพระองค์กระจัดกระจายบารวมกันพระนารัตถพุทธเจ้าดับขันธปรินิพพานที่สุทัศนนครพระสถูปประเสริฐของพระองค์สูง4 โยชน์พระเจ้าปุถุมุตตระพุทธเจ้าดับขันธนิพพานแล้วสถูปอันประเสริฐพระองค์สูง12 โยชน์พระสุเมธะพุทธเจ้าอธิธาตุของพระองค์กระจายบารวมกันพระสุชาตาพุทธเจ้าดับขันธปรินิพพานแล้วเจดีย์ของพระศาสดาสูงถึง3 คาวุธที่เสลารามนั่นเองพระพุทธเจ้าปิยทัสสีพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานที่อสัทธารามสถูปของพระองค์สูง3 โยชน์พระอัฏฐทัสสีพุทธเจ้าดับขันธนิพพานแล้วพระอธิธาตุกระจัดกระจายไปบารวมกันเป็นหนึ่งเดียวธรรมทัสสีพุทธเจ้ามหาวีระพุทธเจ้าพระนามว่าธรรมทัสสีสถูปอันประเสริฐพระองค์สูง3 โยชน์พระสิทธัตถะพุทธเจ้าองค์ที่16สถูปอันประเสริฐพระองค์สูง4 โยชน์พระติสสะพุทธเจ้าสถูปสูง3 โยชน์พระพุทธพุทธเจ้าพระสถูปบ่ได้เป็นอันหนึ่งเดียวกันกระจัดกระจายไปวิปัสสีพุทธเจ้ามีพระสถูปสูง7 โยชน์พระสิขีพุทธเจ้าสถูปสูง3 โยชน์เวสสภูพุทธเจ้าอาทิของพระองค์บารวมกระจัดกระจายไปพระกกุทัสสันทาพุทธเจ้าสถูปอันประเสริฐพระองค์สูงถึง1 คาวุธที่เขมารามแล้วก็โกนาคมณพุทธเจ้าอัฐิของพระองค์กระจัดกระจายไปกัสสปะพุทธเจ้าสถูปของพระองค์อยู่ที่เสตันพยารามสูง1 โยชน์โคตมะพุทธเจ้าพระโคดมพุทธเจ้าอธิธาตุของพระองค์กระจัดกระจายบารวมเป็นแท่งเดียวกันประดิษฐานในนานาอารยประเทศพระพุทธเจ้าองค์ใดที่พระอธิกธาตุกระจายบารวมเป็นแท่งเดียวกันพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นว่ามีบารมีแผ่กว้างใหญ่ไพศาลอนุเคราะห์แก่ชาวโลกได้ทั่วถึงกล่าวเฉพาะโคตมะพุทธเจ้าเมื่อพระกัสสปะเถระรวมอธิธาตุพระบรมสารีริกธาตุมาไว้ที่เดียวกันก็คือกรุงราชคฤห์คั้นถึงสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชพระองค์รับสั่งให้สร้างพระสถูปเจดีย์องค์ประดิษฐานทั่วชมพูทวีปอินเดียแล้วบรรจุพระอธิธาตุของพระโคตมะพุทธเจ้าประชาชนทั่วชมพูทวีปก็ได้บูชาสักการะและได้บุญทั่วถึงกันเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ8 แห่งสถูปของพระสมณโคดมพุทธเจ้าของเฮาทั้งหลายกษัตริย์ในแคว้นต่างๆได้ทราบข่าวการปรินิพพานของพุทธเจ้าต่างก็ทรงทูตไปที่กรุงกุสินาราแคว้นมัลละเพื่อขอแบ่งพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าเมื่อถวายพระบรมพุทธศิริยะเสร็จทูตจากเมืองต่างๆก็
ยินยอมพร้อมใจกันให้โทนพราหมณ์ได้ทำหน้าที่ประสานสัมพันธ์แบ่งพระบรมสารีริกธาตุโทนพราหมณ์กล่าวไว้ตอนหนึ่งว่าท่านผู้เจริญทั้งหลายขอจงฟังคำข้าพเจ้าแต่เพียงผู้เดียวพระพุทธเจ้าของเราทั้งหลายตรัสสรรเสริญความอดทนการที่เฮาแตกสามัคคีกันเพราะส่วนแบ่งพระบรมสารีริกธาตุนี้บดีไม่ดีเลยขอให้ท่านทั้งหลายยินยอมพร้อมกันแบ่งพระบรมสารีริกธาตุออกเป็น8ส่วนขอพระสถูปจงแพร่หลายไปในทิศทั้งหลายคนที่เลื่อมใสพระพุทธเจ้ามีอยู่เป็นจำนวนมากต่อจากนั้นก็ได้แบ่งพระบรมสารีริกธาตุกันทูตจากเมืองต่างๆได้พระบรมสารีริกธาตุคนละท่านหนึ่ง2 ท่านนานนำไปยังเมืองของตนทำการเฉลิมฉลองสักการะเปิดโอกาสให้พุทธศาสนิกชนได้กราบไหว้บูชาต่อจากนั้นได้สร้างสถูปเจดีย์เพื่อบรรจุสารีริกธาตุไว้เป็นที่บูชาสักการะสืบไปดังนี้พระเจ้าอาชาติศัตรูแห่งแคว้นมคธทำสถูปบรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้กรุงราชคฤห์กษัตริย์ลิชวีทำไว้ที่เวสาลีสกยะทำไว้ที่กรุงกบิลพัสกษัตริย์ถุลีอลกัปปะได้ทำไว้ที่เมืองอลกัปปะกษัตริย์โกริยะทำไว้ที่เมืองลามคามเจ้าผู้ครองนครเวลัตทีปกะได้ทำไว้ที่เวลัตทีปกะกษัตริย์ผู้แห่งแคว้นมัลละฝ่ายเหนือที่กรุงกุสินาลากษัตริย์มัลละฝ่ายใต้ทำไว้ที่เมืองวาปาเมืองปาวาส่วนโทนพราหมณ์ได้ทำสถูปบรรจุธนานที่ได้ตวงพระบรมสารีริกธาตุแบ่งกันนั้นไว้ที่บูชาสักการะกษัตริย์แห่งโมริยะทำที่บรรจุไว้พระอังคารเท่าทานไว้ที่เมืองปิพลิปิพลิวันแสดงเรื่องนี้แสดงให้เห็นว่าความสำคัญของสถูปเจดีย์กำเนิดความเป็นมาของสถูปในอินเดียกล่าวเฉพาะเรื่องพระเจ้าอาชาติศัตรูแห่งแคว้นมคธจัดพิธีฉลองยิ่งใหญ่ตลอดระยะทางตั้งแต่กรุงกุสินาราถึงกรุงราชคฤห์เลยทีเดียวนับเป็นระยะทาง25 โยชน์พระองค์ได้ทรงสร้างสถูปบรมสารีริกธาตุไว้อย่างดีเรื่องนี้น่าศึกษาบ่ใช่น้อยตำนานบอกว่าพระมหากัสสปะเถระได้ถวายคำแนะนำแก่พระเจ้าอาชาติศัตรูเพื่อดำเนินการรวบรวมพระบรมสารีริกธาตุอีก7 ส่วนที่กระจายไปตามเมืองต่างๆนั้นมารวมบรรจุไว้ในกรุงราชคฤห์เพื่อป้องกันอันตรายอันอาจจะเกิดขึ้นโดยพระมหากัสสปะเถระรับภาระที่จะรวบรวมเองจากนั้นพระเถระก็ได้ดำเนินการรวบรวมพระบรมสารีริกธาตุจากตระกูลทั้ง7มาประดิษฐานในทางทิศตะวันออกและทิศใต้ของกรุงราชคฤห์โดยพระเถระเล็งเห็นว่าในอนาคตคนทั้งหลายจะเก็บพระบรมสารีริกธาตุเหล่านั้นไว้ในมหาเจดีย์ในมหาวิหารลังกาพระราชารับสั่งให้สร้างสถูปไว้8 องค์ใส่พระบรมสารีริกธาตุไว้ในพระอบจันเหลือง8 ใบมหากัสสปะเถระเจ้าอธิษฐานว่าพวงมาลัยอย่าเหี่ยวกลิ่นหอมอย่าหายไปประทีปอย่าไหม้แล้วจะลึกไว้แผ่นทองว่าแม้ในครั้งที่พระกุมารพระนามว่าอโศกจักเถลิงถวายราชสมบัติเป็นพระเจ้าอโศกมหาราชท้าวเธอจักทรงกระทำพระบรมสารีริกธาตุเหล่านี้ให้แพร่หลายไปดังนี้นี่สัทธาพระประเภทเจดีย์ในยุคดังเดิมมีในกว้างขวางครอบคลุมสิ่งที่ควรเคารพนับถือบูชาอย่างหลายอย่างดังที่กล่าวแล้วในสรุปเจดีย์4 ประเภทธาตุเจดีย์ก่อสร้างบรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าบริโภคเจดีย์เป็นที่สำคัญพุทธศาสนามีเช่นสถานที่ประสูติสถานที่ตรัสรู้สถานที่ปรินิพพานหรือที่เรียกว่าสังเวชนียสถาน4 ตำบล3ถ้าธรรมเจดีย์อันนี้ก็คือคำสอนคัมภีร์ต่างพระพุทธศาสนาอุเทสิกะเจดีย์สิ่งของที่สร้างขึ้น
อุทิศพระพุทธเจ้าเป็นสัญลักษณ์แทนพระพุทธเจ้าบักกำหนดว่าจะเป็นอะไรอย่างเช่นพระแท่นวัชระอาจที่เจดีย์ศรีมหาโพธิ์พุทธคยาในนี้จะหันว่าเจดีย์มีความหมายกว้างขวางครอบคลุมสิ่งที่ควรบูชาสักการะทุกอย่างไม่ได้หมายถึงสถูปอย่างเดียวเจดีย์ที่มีความหมายเกี่ยวกับสถูปก็คือเจดีย์ที่สร้างขึ้นเพื่อบรรจุพระสารีริกธาตุบรมสารีริกธาตุอธิธาตุต่อไปนี้นะ นี่สดาได้อูถึงธาตุเจดีย์ก่อนเนื่องจากว่าวันนี้มีการวางศิลาฤกษ์นะบูรณะปฏิสังขรณ์เจดีย์ที่วัดโสพนารามโดยคณะศิษยานุศิษย์หลวงปู่พระพรหมมงคลหรือว่าหลวงปู่ทองสิริมังคโลนะโดยมีคุณแม่จันฟองกิ่วแก้วคุณเชิดพงษ์กิ่วแก้วและบรรดาลูกหลานของโยมแม่จันฟองกิ่วแก้วนะได้มีบริษัทเพชรอินทรีย์ทานสปอร์ตจำกัดบริษัทเข็มมารัฐทานสปอร์ตจำกัดบริษัทนครหลวงคอนกรีตจำกัดเป็นผู้อุปถัมภ์ซึ่งในเครือของครอบครัวลูกหลานของแม่จันฟองกิ่วแก้วทั้งสิ้นศรัทธาติดตามรับฟังรายการที่ครูบาอาจารย์เปิ้นถ่ายทอดจากวัดโสพนารามศรัทธาก็จะได้รับรู้รับทราบเหตุการณ์หรือว่ากิจกรรมที่เปิ้นกระทำกันในพิธีวางศิลาฤกษ์ที่วัดโสพนารามเนาะเอาละศรัทธาดูเวลาแล้วก็ล่วงเลยเวลาที่ศรัทธาจะได้โทรเข้ามาก็โทรเข้ามากันได้0808844173 เนอะตี4:50 นาทีก็เดียวจะปลุกตู้ปีเจริญ ท่านอาจารย์จำเริญได้มาเข้ารายการด้วยกันเนาะตุลุงถวายความเคารพบิณฑบาตหรือยังครับแจ๋วอาจารย์ที่วางอาจารย์แล้วเพลินจริงๆเนี่ยเก่งมากๆเลยไม่ได้โม้นะขอบคุณครับตุลุงเย็นอาจารย์เย็นเนาะไปบิณฑบาตไหมครับมากครับขนาดผมอยู่เย็นกว่าแล้วอาจารย์เย็นไหมนะเย็นครับเย็นครับเย็นครับมาตรการถวายความเคารพครับเจริญปอนแม่นวลยอดคำปันไว้สาเจ้าเดี๋ยวนี้ไปเมืองฝางแล้วค่ะเจ้าใช่ล่าแม่อยู่วัดโสพนารามห้วยงูในแล้วเจ้าไปทางสวาแล้วเนาะใช่แล้วเจ้าแล้วก็จะมาวัดมาให้เงินที่6อ่ะน่าจะรวดเข้ากรรมอยู่หั่นเลยกะว่าเข้าอยู่ด้วยก็หาเพราะว่ามันมีงานอยู่เนาะ6 7 8อย่างเนี้ยจะไปเป็นกำลังใจตุ้ลุงได้อาจจะนอนสักคืนแต่แม่ขอไปวันใดยังพูดเสือเจ้าจะอู้กันตะวาเนาะเจ้าอู้กันดีวัดตะวาว่าจะไปสักวันใดยังพูดอ๋อเจ้าอันก็ไปได้ปะกันละเจ้าอีแม่เวลาปะกันมีอยู่เนาะเจ้าแม่เจ้าแม่เป็นกำลังใจเนอะสาธุแม่สาธุเจริญพรแม่สุขแก้วสอนศรีนุสรศรีลาพรศรีเตี้ยไว้จ่าเด้อท่านธรรมหาเจ้าวันนี้ก็มีบุญแถมวันหนึ่งตื่นขึ้นมาได้ยินไก่ขอนได้หันตะวันยังได้มีลมหายใจอยู่ได้ฟังน้ำฟังธรรมนะเจ้าโอ้โหกลับไปช้าเรื่องจะวางศิลาฤกษ์วันที่4วันนี้แล้วเนาะเจ้าแม่โอ้บุญคุณของพระธาตุเขาอู้จำชื่อพระธาตุนี่มันเป็นบุญเป็นกุศลอย่างยิ่งใหญ่ไปเลยจ้ะใช่แล้วโอ้กลับไว้จ่าเด้อฟังอยู่นะเจ้าสาธุอนุโมทนาบุญโดยเด้อเจ้าแม่สาธุเจ้ากลับไว้สาเจ้าสาธุญาติโยมเนาะก็การสร้างปกสร้างห้างแปลงสิ่งอันเป็นศาสนวัตถุทางพระพุทธศาสนาเป็นที่สักการะบูชาเป็นที่สักการะบูชาของพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย
ของพุทธศาสนิกชนทั้งหลายเป็นสิ่งที่สำคัญเนาะเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดบุญเกิดกุศลแก่ผู้สร้างเจริญปอนโยมพรใช้จ้าฟังอยู่เศร้าอยู่ฟังอยู่เศร้าเหรอโอ้เอาแก่เจ้าแล้วกะสันกำแพงหนาวก็สันกำแพงนี่ให้พอดีจะหาปิดพัดลมฮะโอ้กำลังหาปิดพัดลมตายแล้วยายพรสุดยอดเลยยายพรนี่อ้าวบุญรักษายายพรเนอะวันที่6จะไปแอวบวกข้างสันกำแพงไปถึงกี่โมงเดี๋ยวก็บอกกันนะไปบวกข้างแล้วก็จะไปแม่ห้อยเงินสถาใครที่ต้องการปฏิทินหลวงปู่ก็แจ้งมาเนอะพี่น้องบวกข้างนี่ติดต่อที่แม่พวงทองเนาะบวกข้างสันกำแพงอย่างยายพรโทรจบไปเดือนนี้โทรไม่อย่างแหมฮะยังไงใหญ่มันเป็นอย่างกุมภาปล่อยหลวงก็ปล่อยไปกะอ้าวสาธุปล่อยหลวงวัดหยังปล่อยหลวงไปแดงอ่ะเว้นที่หยัง1 กุมภา1 กุมภาเนี่ยยายพรหอมอย่างเปิ้นห้องน่ะยังจ้ะหอมสำหรับเปิ้นเฮ็ดเด้อสาธุ1 กุมภาปล่อยหลวงวัดยายพรเนอะหลองวัดแดงเจริญพรพี่น้องยังเนื่องสารปีมาสการเจ้าอาจารย์ปฏิทินไม่ได้ไม่ได้น่าจะได้ช่วงเนี้ย6 7 8 9 10 11 12 13 15เนี่ยเจ้าแม่ส่งตามพระท่านก่อนนะมันต้องส่งละเดี๋ยวเขาไม่ได้ส่งให้หรอกมันจะกลัวที่เปิ้ลใครได้เปิ้ลใครหันทันอ่ะบ่หันเที่ยวนิ่มหันเพราะว่ามันนั้นมีอยู่ในหันอีแมมจะเป็นนั่นเรื่องของเครื่องคว้าสืบชะตาน่ะโอ้เปิ้ลว่าให้หันที่เปิ้ลจัดรายการเนี่ยอีแม่ก็เอาหูเก่าให้เปิ้ลกันได้เนาะเจ้าแม่มีหลายแผ่นน่ะเจ้าปั่นให้เปิ้ลพอได้แล้วเจ้าสาธุเจ้าปีนี้บ่มีรูปพระสงฆ์ที่จัดรายการเนอะสถาเพราะว่าหลวงปู่เปลี่ยนรูปแบบเปลี่ยนรูปแบบเอาเรื่องของเครื่องครัวที่สืบชะตาเนาะบ้านเฮาล้านนานี้มาให้ศรัทธาญาติโยมได้หันว่ามีอย่างพ่อง080841730808441730 0808441730มีเวลาแหมกี่สายนี่56แหมสายเดียวรับแหมสายเดียวเลิกเลยพอรับแหมสายเดียวปิด0808844173นับ1 ถึง 10เอาละหมดแล้วสัตว์หมดละนะก็ขอบคุณทุกคนติดตามปีนี้วันนี้รู้สึกแต่เมืองน่านนิ่มได้รับรายการก้านี่เนาะเมืองน่านถ้าจะมาถึงอย่างใดดับปิ้งเลยพี่น้องเมืองน่านมีไผโทรมาเลยต้องมีแต่ที่โทรมานี่ส่วนใหญ่เชียงใหม่นี่เชียงใหม่เชียงรายก็ได้ยินก่อนนี่บัดแน่ใจเนอะดีขึ้นสิคำไปเชียงใหม่ไปเชียงรายไปเมืองน่านก็แน่ใจนะเวลานี้ศรัทธาญาติโยมเวลาหมดเวลาก็ขอนำรายการจากลาศรัทธาญาติโยมช่วงนี้ไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ขอความสุขความสัสดีจงมีแก่ศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านเนอะจัตตารโอธรรมาวทันติอายุวันโนสุขังพระลัง
ชวนทุกท่านเข้าวัดเข้าวาฟังธรรมะจากหลวงตาเสริมชีวาให้สุขสดใสยึดมั่นหลักธรรมคำสอนไว้ให้ขึ้นใจความดีรีบทำกันไว้หญิงชายอย่าได้นายชวนทุกท่านเข้าวัดเข้าวาทำบุญด้วยจิตศรัทธาบุญพาให้เราสุขีจะทำการใดนำใช้ในสิ่งดีทำบุญให้ทานวันนี้ไม่มีใครว่าใครชังสมัยก่อนประทับใจปู่ย่าตายายวันพระไม่เคยเบื่อหน่ายจำได้ไม่ลืมสักครั้งเหตุใดวันนี้มีคนเข้าวัดน้อยจังอยากให้ก่อนอีกครั้งฝากความหวังกับคนรุ่นใหม่เชิญชวนทุกท่านเข้าวัดเข้าวารับศีลรับพรหลวงตาเสริมคุณค่าให้กับจิตใจกระทำความดีเรื่องนี้ไม่ต้องอายใครว่างจากการงานเมื่อใดเชิญชวนท่านไปทำบุญเชิญชวนทุกท่านเข้าวัดเข้าวารับศีลรับพรหลวงตาเสริมคุณค่าให้กับจิตใจกระทำความดีอยากจะให้ทุกคนได้ลองใช้จริงๆไม่ใจว่าตอนนี้ตั้งรายการจะมีรายการของครูบาอาจารย์รูปอื่นก่อนเนอะเสียงเย็นพระธรรมเห็นเป็นร่มเงาผู้ทุชนผู้ร้อนเราก็ยังคงเราค
หนุ่มๆสาวๆรุ่นหลังจะมีใครฟังพระเทศน์กันเล่าเพลงนางระฆังวังเวงมาสาธุชนเจ้าข้าได้ยินระฆังหรือเปล่าระฆังเสียงเย็นพระธรรมแค่เห็นเป็นร่มเงาพริ้วแผ่วมาเบาๆเสียงพระคุณเจ้าท่านสวดมนต์ยิ่งนางระฆังวังเวงมาสาธุชนเจ้าข้าได้ยินระฆังหรือเปล่าระฆังเสียงเย็นพระธรรมแค่เห็นเป็นร่มเงาพริ้วแผ่วมาเบาๆเสียงพระคุณเจ้าท่านสวดมนต์ ที่วัดโสภณารามห้วยงูในวันนี้อาตมาภาพมาจัดรายการนอกสถานที่นักสถานปล่อยแม่ที่อยู่ต่างบ้านต่างจองที่กำลังหาเข้ามาฟังรายการอยู่ในคณะนี้คณะที่ศรัทธาญาติโยมฟังรายการอยู่นี้อาตมาภาพได้นั่งนั่งจานนั่งจัดรายการอยู่ที่สถานที่ที่เพิ่นจะมีการวางศิลาฤกษ์สร้างธาตุเจดีย์ในวันพรุ่งนี้ที่วัดโสภณารามห้วยงูในอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่เนาะได้เดินทางจากจังหวัดลำปางมาตั้งแต่ตอนเช้าละ8 นาฬิกามาถึงเพเอา5 โมง เนื่องจากว่าแวะตลอดทางสถาญาติโยมแวะป่าสถาญาติโยมเปิดไปแอวตรงนั้นตรงนี้แวะกินข้าวนะที่บ้านปังปอยไปแอวที่สถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอชัยปราการจากนั้นก็พากันกลับมาอย่างวัดโสภณารามบ้านห้วยงูในที่นี้มาถึงเมื่อประมาณ5 โมงป่ายสักหน่อยเนาะก็สถาญาติโยมพี่น้องบ้านห้วยงูในก็กำลังหาปากันสร้างปากันจัดประลำผำเต้นสถานที่ต่างๆอยู่ก็ได้มาช่วยเปิ่นทำการเตรียมสถานที่ต่างๆนะความจริงเปิ่นก็เตรียมกันไปเยอะแล้วนะมาก็ได้ช่วยเปิ่นแหมเล็กน้อย ตอนนี้ ก็มานั่งจัดรายการเฮือสถาญาติโยมตั้งเชียงใหม่ตั้งเชียงรายตั้งลำปางตั้งพื้นที่ต่างๆที่รับสัญญาณอยู่ในขณะนี้ได้รับฟังพร้อมๆกันโดยการออกอากาศสัญญาณของคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาซึ่งออกอากาศจากวัดปากตางเจริญอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่นะ
โดยเมตตาบารมีของท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมพอคลื่นสีขาวนะแล้วก็โดยท่านอาจารย์ท่านพระครู สมุวิสุวัตวรกิจโจนะที่เป็นเจ้าของสถานีเป็นผู้ดูแลสถานีพอสถานี 104.50 เมกะเฮิรตซ์ได้ส่งทีมงานถ่ายทอดสดถ่ายทอดเสียงถ่ายทอดภาพออกไปให้ศรัทธาญาติโยมครอบครัวคลื่นสีขาวที่อยู่ในจังหวัดต่างๆได้ติดตามรับฟังเรื่องราวต่างๆในการวางศิลาฤกษ์ธาตุเจดีย์ที่วัดโสภณารามอย่างใกล้ชิดนะตั้งแต่วันดานี้ไปจนถึงวันพิธีซึ่งจะมีในวันพรุ่งนี้นะพิธีของเพื่อนจะมี2 ช่วงเช้าจะเป็นพิธีสืบชะตาเวลาประมาณ 10 นาฬิกาเป็นต้นไปช่วงบ่ายก็จะเป็นพิธีในการวางศิลาฤกษ์ก็ประมาณ13 นาฬิกา 39 นาทีวางศิลาฤกษ์ก็ใช้เวลาบ่เมินนานแต่ใดแต่ถ้าอาละสถาพบปะกันช่วงค่ำยามแรมทุกครั้งทุกคราอาตมาก็จะมาสถาที่น้อมไว้พระสงฆ์เย็นวันนี้ลำปางสำหรับสถานีวิทยุที่ลำปาง 106.50 ก็ยังเงียบปิ้งอยู่นะ
ทุกคนทุกท่านในชั่วโมงที่สองชั่วโมงแรกผ่านไปเนาะได้อู้ได้จาที่ไปที่มาเหตุผลในการสร้างธาตุเจดีย์ที่วัดโสภณารามห้วยงูในวันนี้อาตมาภาพมาจัดรายการนอกสถานที่เนอะแม่ที่อยู่ทางบ้านต่างจองที่กำลังหาเข้ามาฟังรายการอยู่ในขณะนี้คณะที่ศรัทธาญาติโยมฟังรายการอยู่นี้อาตมาภาพได้นั่งนั่งนั่งจัดรายการอยู่ที่สถานที่ที่เพิ่นจะมีการวางศิลาฤกษ์สร้างธาตุเจดีย์ในวันพรุ่งนี้ที่วัดโสภณารามห้วยงูในอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่เนาะได้เดินทางจากจังหวัดลำปางมาตั้งแต่ตอนเช้าละ8 นาฬิกามาถึงเพเอา5 โมง เนื่องจากว่าแวะตลอดทางสถานญาติโยมแวะป่าสถานญาติโยมเปิดไปแอวตรงนั้นตรงนี้แวะกินข้าวนะที่บ้านปังปอยไปแอวที่สถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอชัยปราการจากนั้นก็พากันกลับมาอย่างวัดโสภณารามบ้านห้วยงูในที่นี้มาถึงเมื่อประมาณ5 โมงป่ายสักหน่อยเนาะก็สถานญาติโยมพี่น้องบ้านห้วยงูในก็กำลังหาปากันสร้างปากันจัดประลำผำเต้นสถานที่ต่างๆอยู่ก็ได้มาช่วยเปิ่นทำการเตรียมสถานที่ต่างๆนะความจริงเปิ่นก็เตรียมกันไปเยอะแล้วนะมาก็ได้ช่วยเปิ่นแหมเล็กน้อย ตอนนี้ ก็มานั่งจัดรายการเฮือสถานญาติโยมตั้งเชียงใหม่ตั้งเชียงรายตั้งลำปางตั้งพื้นที่ต่างๆที่รับสัญญาณอยู่ในขณะนี้ได้รับฟังพร้อมๆกันโดยการออกอากาศสัญญาณของคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาซึ่งออกอากาศจากวัดปากกลางเจริญอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่นะโดยเมตตาบารมีของท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมผอ.คลื่นสีขาวนะแล้วก็โดยท่านอาจารย์ท่านพระครู สมุวิสุวัตวรกิจโจที่เป็นเจ้าของสถานีเป็นผู้ดูแลสถานีผอ.สถานี 104.50 เมกะเฮิรตซ์ได้ส่งทีมงานถ่ายทอดสดถ่ายทอดเสียงถ่ายทอดภาพออกไปให้สถานญาติโยมครอบครัวคลื่นสีขาวที่อยู่ในจังหวัดต่างๆได้ติดตามรับฟังเรื่องราวต่างๆในการวางศิลาฤกษ์ธาตุเจดีย์ที่วัดโสภณารามอย่างใกล้ชิดตั้งแต่วันดานี้ไปจนถึงวันพิธีซึ่งจะมีในวันพรุ่งนี้พิธีของเพื่อนจะมี2 ช่วงเช้าจะเป็นพิธีสืบชะตาเวลาประมาณ10 นาฬิกาเป็นต้นไปช่วงบ่ายก็จะเป็นพิธีในการวางศิลาฤกษ์ก็ประมาณ13 นาฬิกา 39 นาทีวางศิลาฤกษ์ก็ใช้เวลาบ่เมินนานแต่ใดแต่ถ้าเอาละศรัทธาพบปะกันช่วงค่ำยามแลมทุกครั้งทุกคราอาตมาก็จะปาศรัทธาพี่น้องไหว้พระสวดมนต์เย็นวันนี้ลำปางสำหรับสถานีวิทยุที่ลำปาง 106.50 ก็ยังเงียบปิ้งอยู่เนอะ เพราะว่าได้รื้อถอนการออกอากาศที่วัดบุญยวาสวิหารเรียบร้อยแล้วก็จะไปขออนุญาตการออกอากาศที่วิทยาลัยสงฆ์นครลำปางมจร.ที่เกาะคาส่วนคลื่น 106.50 ตอนนี้ทางวัดบรรพตสถิตซึ่งอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดลำปางก็ขอประมูลขึ้นมาใช้ที่วัดบรรพตสถิตเป็นวิทยุเพื่อการศึกษาศาสนาวัฒนธรรมวัดบรรพตสถิตขณะนี้ก็เตรียม
ที่จะ ออกอากาศรอเพียงแต่กสทช.อนุมัติเอกสารอย่างต่างๆมาเป็นทางการก็จะเริ่มออนแอร์หรือว่าออกอากาศได้เลยสถานติดตั้งเสาเรียบร้อยติดตั้งอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วโดยการอุปถัมภ์ของท่านอาจารย์ใหญ่พระมหานุปดลสุวรรณเมธีก็ถ้า ออกอากาศเรียบร้อยอย่างใดสถานพี่น้องทั้งหลายคลื่นสีขาวก็คงจะได้ไปไปร่วมบุญด้วยกันวันเปิดการทำบุญของสถานีต่อไปเอาละเนาะศรัทธาญาติโยมพบปะกันแล้ววันนี้วันที่3เดือนมกราวันเสาร์ที่3มกราศักราชพระพุทธาได้2569พระวาสาแล้วปีใหม่ย่างเข้ามาเป็นวันที่3ก็อยู่ในช่วงเฉลิมฉลองอยู่เนาะศรัทธาญาติโยมก็จะปากันไหว้พระสวดมนต์เดี๋ยวก็จะได้นำสารธรรมมาสนทนามาอุจากันต่อไปกราบพระพร้อมกันเนอะกราบ1พุทโธเมนาโถ กราบ2ธัมโมเมนาโถกราบ3สังโฆเมนาโถ อิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูชยามิอิมินาสการเรนะธัมมังอภิปูชยามิอิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยามิ อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิกราสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิกราบ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิกราบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตาติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตาติธรรมสวัสดีกันอีกช่วงหนึ่งศรัทธาตะกี้ขออนุญาตตะกี้นี้เปิดจำเป็นต้องได้ใช้เสียง บันทึกไว้เมื่อวันก่อนเนาะได้จัดรายการสดที่ตะวาเมื่อแรงออกให้ศรัทธาได้ฟังตะกี้นี่เนื่องจากว่า ได้สนทนาอูจามา2 ชั่วโมงเนาะตั้งแต่ตี 3ถึงตี 5ก็รู้สึกว่าสลืมมึนหัวได้ไปพักผ่อนไปถือโอกาสพักผ่อนเหตุกรรมหนึ่งก่อนมาอ่านก็บ่ไหวซะท่าร่างกายสังขารของมนุษย์คนเฮาเนาะหักโหมล้ำไปก็ลำบาก แต่ว่าก็เดินทาง จากลำปางมาถึงอำเภอฝางก็ใช้เวลาหลายชั่วโมงคืนที่ผ่านมาก็ได้จัดรายการ2 ชั่วโมง
แล้วตอนเจ้านี้ตีสามตีต้องตื่นตั้งแต่ตีสองกึ่งจะได้ตัดจัดรายการตีสามถึงตีห้า ก็รู้สึกว่าร่างกายสมองมันมึนงงจำเป็นต้องพักผ่อนสักก้ามตอนนี้พักผ่อนพอประมาณแล้วศรัทธาญาติโยมก็จะได้นำสารธรรมมาอุจามาสนทนากับศรัทธาต่อไปอู้ถึงเรื่องการที่วันนี้เนาะกิจกรรมในวันนี้ก็จะมีการวางศิลาฤกษ์วางศิลาฤกษ์เจดีย์วัดโสภณารามห้วยงูในตำบลสันทรายอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่พิธีการภาคเช้าช่วงเช้านี้ตั้งแต่10 นาฬิกาจะมีการสืบชะตาหลวงฮือศรัทธาพี่น้องเจ้าบ้านวัดวาอารามวัดโสภณารามของเฮาให้เกิดเป็นมังคละมงคลโดยครูบาอาจารย์ในพื้นที่9 รูปจะได้มาเป็นส่งพิธีให้กับศรัทธาญาติโยมพี่น้องบ้านเฮาจากนั้นในช่วงของตอนบ่าย 13:39 นาทีจะได้พิธีเลิกงามยามดีวางศิลาฤกษ์สร้างธาตุเจดีย์ของวัดโสภณารามของเฮาเจดีย์องค์เก่ามีอยู่แต่ว่าชำรุดทรุดโทรมเสียหายจากภัยพิบัติทางธรรมชาติสถาแผ่นดินไหวหลายครั้งที่ผ่านมาองค์เจดีย์ก็ได้โน้มเอียงสุดไปก็เลยจะต้องมีการบูรณะปฏิสังขรณ์ใหม่แต่ว่าบ่อยากจะทำลายองค์เก่าองค์เดิมเปิ้นก็จะได้สร้างองค์ใหม่ครอบแต่ว่าต้องมีพิธีในการสร้างในการวางศิลาฤกษ์ก่อนที่จะสร้างเป็นเรื่องเป็นราวต่อไปศรัทธาอู้ถึงเรื่องการสร้างธาตุเจดีย์มี เป็นบุญเป็นกุศลใหญ่ทำให้ผู้ที่สร้างผู้ที่ได้ร่วมสร้างร่วมการบูรณะปฏิสังขรณ์ได้บุญได้กุศลอย่างใดก็มีในพุทธประวัติหรือว่าประวัติของพระสาวกทั้งหลายเคยมีเรื่องที่เล่าไว้ในประวัติของพระสาวกอย่างเช่นพระอนุรุทธะนั้นได้สั่งสมปุญญาบารมีเอาไว้บำเพ็ญบุญญาธิการในพระพุทธเจ้าทั้งหลายแต่ปางก่อนหลายพระองค์บางพระพุทธองค์บางรูปบางองค์ท่านก็ได้สร้างธาตุเจดีย์กับพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นจึงเป็นเหตุให้เมื่อมาเกิดในสมัยพระพุทธเจ้าพระนามว่าโคตมะท่านได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ประกอบไปโดยผู้มีญาณจักษุอันเป็นทิพย์เรื่องราวของท่านจะเป็นจะได้นำมาเล่าพอสังเขปเพื่อศรัทธาญาติโยมติดตามรับฟังรายการได้ติดตามเกิดศรัทธาประสาทะในการที่จะได้คิดตามสร้างบูรณะปฏิสังขรณ์หรือร่วมคิดร่วมสร้างในการสร้างธาตุเจดีย์ต่อไปสมัยพระพุทธเจ้าพระนามว่าปุถุมุตตละท่านอนุรุทธะนี้ได้เป็นผู้มั่งคั่งร่ำรวยมีทรัพย์มหาศาลได้ไปวิหารฟังธรรมของพระพุทธเจ้าได้พบหันพระศาสดาเปิ้นได้ทรงแต่งตั้งภิกษุรูปหนึ่งไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในด้านที่มีตาทิพย์จักษุทิพย์มองทะลุกิเลสได้ก็บังเกิดความปรารถนาอยากจะเป็นเช่นนั้นพ่องจึงทำมหาทานตลอด7 วันแด่พระพุทธเจ้าและหมู่ภิกษุถึง100,000 รูปต่อมาสมัยพระพุทธเจ้าพระนามว่าสุเมธะท่านก็ได้ถวายประทีปโคมไฟตะเกียงน้ำมัน1,000 ดวงแด่พระศาสดาซึ่งเข้าฌานอาการจิตแน่วแน่สงบจากกิเลสเรียกว่าการเข้าฌานที่ควงไม้ไฟได้ลุกโพลงอยู่ตลอด3 วันแล้วก็ดับลงเองสมัยพระพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะเมื่อพระองค์ปรินิพพานแล้วเขาเองก็เป็นผู้ร่ำรวยอยู่ในนครพาราณสีได้สร้างเจดีย์องค์ใหญ่สักการะแด่พระบรมศาสดาแล้วได้ถือถาดโคมไฟบรรจุโดยน้ำมันวางไว้บนศีรษะเดินเวียนรอบพระเจดีย์บูชาแด่พระศาสดาตลอดทั้งคืน
นี่สดาท่านได้ทำบุญกับพระธาตุเจดีย์ของพระพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะ ต่อมาสมัยที่ว่างเว้นจากพระพุทธเจ้าอุบัติเขาได้เกิดในตระกูลคนยากจนเข็นใจในตระกูลพาราณสีมีชื่อว่าอันนภาระเลี้ยงชีพอยู่ได้โดยการรับจ้างทำงานต่างๆมีอยู่วันหนึ่งเขากับภริยาได้พบกับพระปัจเจกพุทธเจ้าพระนามว่าอุปลิทธะบิณฑบาตอยู่ในเมืองทั้งสองเกิดความเคารพเลื่อมใสศรัทธาเลื่อมใสยิ่งนักจึงได้สละอาหารของตนที่เตรียมไว้กินเอาไปใส่บาตรถวายพระปัจเจกพุทธเจ้าเสียหมดสิ้นบ่ฮื้อเหลือหล่อเก็บไว้เลยเขาและภรรยาบ่เพียงแต่บ่หิวแต่กลับรู้สึกอิ่มในบุญกุศลที่ได้ทำโดยมีปิติแห่งบุญเป็นอาหารต่อมาในชาติสุดท้ายได้เกิดเป็นเจ้าชายในสากยวงศ์เป็นพระโอรสของพระเจ้าอมิโตทนะเป็นพระอนุชาของพระเจ้าสุทโธทนะพระเจ้าอมิโตทนะนี่เป็นน้องของพระเจ้าสุทโธทนะพระเจ้าสุทโธทนะก็เป็นพระบิดาของเจ้าชายสิทธัตถะหรือว่าพระพุทธเจ้านั่นเองท่านจึงเป็นเจ้าอาของพระเจ้าชายสิทธัตถะนะพระประยุรญาติขนานนามว่าพระอนุรุทธะเป็นเจ้าชายอนุรุทธะเป็นผู้พังพร้อมไปโดยเบญจกามคุณรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะอันน่ารื่นรมใจมีหญิงฟ้อนรำและขับร้องมีดนตรีบรรเลงให้เรื่นเริงบันเทิงใจทุกค่ำเช้าอยู่ในปราสาทสามหลังที่เหมาะแก่สามฤดูเสวยสุขดุจดังเป็นเทวดาแม้แต่อาหารที่เสวยก็บ่เคยขาดตกบกพร่องมีหื้อเสวยมือให้กินตลอดเวลาเตรียมไว้เสมอในถาดทองคำอยู่มาวันหนึ่งพระมารดาเจ้าชายอนุรุทธะทรงดำริขึ้นมาว่าลูกของเฮาอย่างก็พรั่งพร้อมไปหมดจึงยังบ่ฮู้จักกับการบะมีฉะนั้นจะต้องสอนให้เขาฮู้จักกับการบะมีเสียพ่องได้เอาถาดทองเปล่าใบหนึ่งมาปิดผาดครอบไว้จริงๆแล้วเรื่องนี้ในสมัยนั้นก็มีว่าเจ้าชายอนุรุทธะเป็นละอ่อนเป็นพระกุมารนี่ได้มีเปื่อนเล่นโดยการเล่นสกาเล่นอย่างแล้วเปื่อนใส่ขนมกันเอาขนมใส่เป็นรางวัลถ้าไผ่ก้านก็ต้องเสียขนมถ้าไผ่ก้านก็ต้องเสียขนมก็ปรากฏว่าเจ้าชายอนุรุทธะนี่เล่นก้านเปื่อนสะเสี่ยงขนมติ๊กๆแม่ก็ย่าขนมไปส่งพอก้านก็หล่นไปแหมละทหารคนสนิทคนรับใช้หล่นไปบอกพระมารดาว่าเสด็จแม่ทำขนมส่งมาด้วยก้านเขาแหมแล้วพระมารดาก็ได้ให้เขาทำขนมแล้วก็ส่งไปให้เจ้าชายเจ้าชายก็ทรงก้านการพนันอยู่ตลอดจนสุดท้ายขนมวัสดุอุปกรณ์วัตถุดิบที่จะทำขนมมันบ่มีสถานมดเสร็จละเป็นน้ำตาลเป็นข้าวเป็นอะไรอย่างที่จะมาทำขนมติดเตรียมไว้หมดเสร็จเตรียมก็บัดตันละมันต้องนึ่งต้องอย่างอะไรอย่างสปะเนาะก็เลยบัดจังเนี้ยได้ลูกเฮานี่จะได้ล้ำเหลือแล้วก็มานึกได้ว่าลูกเฮานี้เคยชินกับความรู้สึกที่ว่าอยากจะได้กินอย่างก็ได้กินโดยบุญของเขาอยากกินยังก็ได้กินอาหารมีพรั่งพร้อมอยู่ตลอดเวลาคำว่าบะมีเขาบ่เคยได้ยินเลยเหตุผลหนึ่งที่ทำไมว่าพระอนุรุทธะหรือว่าเจ้าชายอนุรุทธะบ่ฮู้จักคำว่าบะมีก็ย้อนว่าได้ทำบุญไว้ตอนที่เป็นนายอนะภาระนี่สถานที่ทำบุญกับพระปัจเจกพุทธเจ้าไว้บอกว่าจัดนี้อยากจนเหลือเกินมีโอกาสได้ทำบุญกับพระปัจเจกพุทธเจ้าต่อจากนี้ไปในภายหน้าขอให้ข้าพเจ้านี้อย่าได้พบคำว่าบะมีเลยคำว่าบะมีอย่างคำว่าบะมีคำว่าทุกข์ยากจนจะไปให้ได้ยิน
ได้ยินแต่คำว่ามีนะอยากได้อย่างก็ขอให้ได้ตามความมุ่งมั่นปรารถนาต่างความประสงค์ด้วยเถิดอันนี้ตั้งความปรารถนาความปรารถนาไว้จึงทำให้ท่านเมื่อเกิดมาทุกภพทุกชาตินะเป็นผู้บริบูรณ์โดยทรัพย์สินสลิงคารบ่ได้มีคำว่าบ่มีเลยบ่ได้ยินถ้าถามอย่างถ้าต้องการอย่างก็มีหมดในครั้งนี้ในไม่ชาติสุดท้ายที่เกิดเป็นเจ้าชายนุรุทธะก็เช่นเดียวกันบริบูรณ์ไปด้วยกามสุขทั้งปวงรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์จนมาวันที่ไปเล่นสกากันนะก็เสี่ยงขนมจนแม่บ่มีขนมจะฮื้อแม่ก็บอกคือคนรับใช้ไปบอกเจ้าชายเนอะว่าขนมหมดแล้วบ่มีแล้วนะขนมบ่มีคนรับใช้ก็หล่นไปบอกคือเจ้าชายว่าท่านเจ้าชายขนมบ่มีขนมบ่มีแล้วเจ้าชายได้ยินนั้นก็มัวเล่นอยู่เนาะแต่เอาบอกเปิ้น ไปบอกแม่เลยเอาละขนมอย่างก็ได้ขนมบะหมี่ก็เอาคนรับใช้ก็วิ่งไปบอกพระมารดาของท่าน พระมารดาก็ว่าโอ้ลูกบ่าวเฮานี่มันบ่เคยมีคำบ่เคยได้ยินคำว่าบะหมี่อันยังใครได้อย่างก็ได้ตลอดจึงคำว่าบะหมี่นี่บ่เคยได้ยินมาก่อนเฮาจะสอนให้ลูกได้ฮู้จักคำว่าบะหมี่ก็ได้เอาถาดทองคำเปล่ามาวางไว้แล้วก็เอาฝาถาดมาครอบไว้2 ใบเนาะครอบไว้เอาไปเนี่ยขนมบะหมี่ จะได้ฮู้ว่าคนรับใจทหารคนรับใจก็ถือถาดนั้นไปคณะถือถาดนั้นไปสดาบเทวบุตรเทวดาพญาอินทร์อยู่ทางบนนั้นโอ้เจ้าชายได้ขออธิษฐานไว้ตอนที่เป็นนายอนาภาละว่าข้าพเจ้าเกิดทุกภพทุกชาติอย่าให้ได้ยินคำว่าบะหมี่โดยบุญของเปิ้นเฮาจะทำให้เปิ้นได้บ่ได้พบกับคำว่าบะหมี่จึงเนรมิตขนมเสกขนมให้เกิดขึ้นในถาดทองคำนั้นปรากฏว่าคณะที่วิ่งไปนี่โอ้กลิ่นขนมมันหอมฟุ้งตลบอบอวนไปทั่วบ้านทั่วเมืองคนทั้งหลายได้กลิ่นของขนมนี้ก็เกิดความหิวแม้เจ้าชายเองคณะที่เล่นก็เกิดความหิวขึ้นมาได้กลิ่นขนมคนติดถือถาดขนมวิ่งไปก็ว่าโอ้ขนมถาดนี้ทำไมมันมีกลิ่นตีหอมน่ากินจังเลย จะเม็ดกลิ่นหรือเปล่าก็บ่ฮู้ได้เนาะก็ได้ไปจนถึงเจ้าชายแล้วเอาขนมมอบให้ เจ้าชายเมื่อเจ้าชายได้รับขนมจากถาดก็เปิดพระอบเปิดถาดออกมาปัดขนมฟูเต็มถาดสถานหมู่กุมารทั้งหลายที่หั่นขนมฟูเต็มถาดก็ป้ากันหย่อมกินยุมกิน ขนมนั้นกินต่อใดก็บ่ฮู้จักหมดสถาเกิดขึ้นมาอยู่เหมือนเดิมเกิดขึ้นมาอยู่เหมือนเดิมเจ้าชายทั้งหลายก็แปลกใจโดยเฉพาะเจ้าชายอนุรุทธะเมื่อได้ชิมขนมแค่คำเดียวก็เกิดติดใจในรสชาติแล้วก็ให้ขึ้นมาหลายคนก็ตกใจขนมลำทำไมถึงให้แล้วบ่ให้ธรรมดาวิ่งไปหาเสด็จแม่แล้วก็ไปตัดพ้อต่อว่าอีแม่บ่ฮักลูกกาแม่บ่ฮักลูกกาแม่ก็บอกโหเกิดอะไรอย่างขึ้นลูกทำไมจะบ่ฮักลูกคือแก้วตาดวงใจของแม่ลูกอยากจะได้ยังก็มีฮื้อหมดทุกอย่างยังว่าบ่ฮักเตอกาบ่จริงหรอกอีแม่ทำขนมอร่อยถึงเพียงนี้แต่ว่าบ่เคยทำให้ลูกได้กินเลยพระมารดาได้ยินอย่างนั้นก็เอะใจก็กึดขึ้นได้ว่าโอ้ตะกี้เฮาเอาถาดเปล่าครอบกันไปให้ลูกเฮาเพื่อจะให้เขาฮู้จักคำว่าบะหมี่แต่บัดนี้ลูกเฮากับได้กินขนมที่มีรสชาติอร่อยในถาดเปล่านั้นแสดงว่าโดยอิทธิฤทธิ์ของเทวดาได้ดลบันดาลให้เป็นอย่างนั้นก็บอกว่าโอ้ลูกเฮาเป็นผู้มีบุญก็เลยบอกว่าลูกเอาอย่างอีกแล้วกันตั้งแต่นี้ไปถ้าลูกต้องการขนมบะหมี่นี้บอกให้แม่เนอะวะ พระมารดากับบอมเลย
ถ้าลูกก็จะกินขนมอย่างเดียวขนมบะหมี่นั่นน่ะแม่ก็เนี้ยเหมือนเดิมเอาถาดเปล่ามาครอบกันขนมบะหมี่ของลูกชายของเขาก็ส่งไปให้ก็ได้กินอย่างนี้ตลอดมาสัตว์อันนี้คือบุญเก่าของเปิ้ลเปิ้ลได้สร้างธาตุเจดีย์ในสมัยพระพุทธเจ้าปุถุมุตตะโดยนี่จึงได้เกิดมามีหูทิพมีตาทิพนะท่านทำบุญมาได้พบพระพุทธเจ้ามาหลายพระองค์แสดงว่ามีบุญเยอะมากนะครับสมัยพระพุทธเจ้าของเฮาเมื่อท่านได้บวชติดตามพระพุทธเจ้าแล้วก็ได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าได้บรรลุอรหันต์เป็นพระอรหันต์เป็นเอตทัคคะที่พระพุทธองค์ทรงตั้งไว้ในตำแหน่งผู้มีจักษุอันเป็นทิพย์โดยอานิสงส์โดยบุญที่ท่านได้ถวายเตียนถวายปูจาประทีปโคมไฟในสมัยพระพุทธเจ้า ได้พระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งได้สร้างเจดีย์ในสมัยพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งได้ถวายสิ่งต่างๆแก่พระพุทธเจ้าแต่ละรูปแต่ละองค์มากมายน่าศรัทธาฉะนั้นจึงได้เป็นผู้มีจักษุอันเป็นทิพย์ในสมัยพระพุทธเจ้าของเฮาเอาละได้ดูเวลาตอนนี้ตี5:40 กว่านาทีศรัทธาญาติโยมท่านใดที่ฟังรายการอยู่อยากจะโทรมามาจากก็เจริญพรได้โทรมามาจากมาเอ่ยมาสอบมาถามอยากจะร่วมบุญด้วยกันหรือว่าอยากจะมาร่วมงานวางศิลาฤกษ์นี้โดยเฉพาะพี่น้องฝางใครจะมาร่วมงานวางศิลาฤกษ์อันนี้บัดได้เปิดบัดได้เสียบแบตไว้ก็ยังได้มาแล้วลูก นึกว่าบัดได้เสียบแบตไว้เอาศรัทธาญาติโยมโทรเข้ามามามาจามาสนทนากันได้0808441730เนอะพี่น้องตังเมืองน่านเนาะเมืองน่านนี้บัดได้โทรเข้ามาบัดได้โทรเข้ามาก็แปลกใจว่าสงสัยจะบัดได้ฟังรายการเนาะพี่น้องต่างเมืองน่านนี่หรือว่าถ้าได้ฟังอยู่ขอเสียงเมืองน่านสักสายสองสายลุกพี่น้องต่างลำปางนี้บัดได้ยินแล้วนะปันนี้นี่เพราะว่าสถานีวิทยุของวัดบุญญวาสวิหารได้ยุดออกอากาศไปแล้วนะกำลังรอคลื่นความถี่ใหม่ที่จะมีขึ้นที่วัดบรรพตสถิตได้ขอทำสถานีต่อจากสถานีวัดบุญญวาสวิหารแล้วก็ของสถานีวิทยุอีกแห่งหนึ่งที่วัดที่วิทยาลัยสงฆ์นครลำปางก็กำลังขอคลื่นสัญญาณอยู่เหมือนกันศรัทธาญาติโยมเป็นน้องเวียงปะเป้าได้ยินแล้วเนาะหลวงปู่กำลังเดินทางเวียงปะเป้าเจริญพรกำลังจะเดินทางไปฝั่งนี่อยู่แล้วอยู่ฝั่งแล้วอยู่เมืองฝั่งอยู่วัดโสพนารามแล้วหลวงปู่อากาศกำลังเดินทางหลวงปู่ดอยเดินทางด้วยความปลอดภัยนะเจ้าสาธุอนุโมทนาบุญด้วยนะคะเจ้าสาธุแม่หลวงปู่จะเดินทางมาเนาะหลวงปู่กับคณะสัทธาพี่น้องตังเวียงปะเป้าจะมากันหลายคณะอยู่เนอะสัทธามาหลายคนคณะหลวงปู่ครูบาศรีหมื่นครูบาศรีหมื่นทุท่านอาจารย์พระมหาเสาแก้วท่านพระครูบวรธรรมาภิรามเปมาลามท่านตู้ปีอ้อยตู้ปีบุญแล้วก็ศรัทธาญาติโยมก็หลายคนหลายท่านจะเดินทางมาร่วมในพิธีวางศิลาฤกษ์การสร้างธาตุเจดีย์ที่วัดโสพนารามห้วยงูในของเฮาขณะนี้ก็คงจะเตรียมตัวเดินทางกันละมาถึงที่นี่ประมาณ 8-9 นาฬิกาก็จะได้
ร่วมในพิธี อันเป็นมังคละมงคลช่วงเช้าเวลามีการสืบมูลจตาอยู่เนาะก็เดียวชั่วโมงต่อไปจะได้พบกับท่านอาจารย์จำเริญอาจารย์จำเริญม่อนปิ่นจะได้มาสลับสับเปลี่ยนกับอาตมานะเมินไปมันก็จะมึนสถาเพราะว่าได้พักผ่อนดีเนาะตื่นตั้งแต่ตีสองกึ่งมาแล้วนะถ้าตุลุงยองมาเราโอ้สบายน้อยแต่ตุลุงยองยังมาบัดถึงเตื้อก็คงจะมาถึงคอยควายเพิ่นแล้วตุลุงยองเพราะเพิ่นมีงานนักเนาะมีงานนักก็คงจะมาช่วงนั้นตอนนี้ศรัทธาญาติโยมอีพ่ออีแม่ทั้งหลายนะที่ฟังรายการอยู่อยากจะโทรมาเข้ามามาจากันก็เจริญพรโทรมาได้นะมามาจามาสนทนามาสอบถามเรื่องต่างๆอาจจะถามปัญหาอย่างที่บ่เข้าใจอย่างที่มีปัญหาก็ได้ได้จากันได้เนอะ0808844173 0808844173สถาโทเข้ามามาจากันได้เวลาการทำบุญมีอยู่2ช่วงด้วยกันเนอะสำหรับศรัทธาที่โทรเข้ามาช่วงเจ้านั้นที่นี่ที่วัดโสภณารามจะมีการทำบุญสืบชะตาหลังจากนั้นเวลาหลังจากพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าได้ฉันภัตตาหารเพลเรียบร้อยก็เวลา13 นาฬิกา13 นาฬิกา13 นาฬิกาจน 13:39 นาทีจะเริ่มประกอบพิธีต่างศาสนาในการวางศิลาฤกษ์เจริญพรเจ้าแม่พรทิพย์ดวงทิพย์อยู่บ้านหนองคายหนองตองเจ้าแม่พรทิพย์ดวงทิพย์อยู่บ้านหนองคายหนองตองเชียงใหม่ก็ไหนเจ้าเชียงใหม่เจ้าเชียงใหม่นี่ชัดเจนจากวัดไฟหินเนาะเจ้าวัดไฟหินวัดไฟหินถ่ายทอดวัดฝังไฟหินออกอากาศตลอดเนาะเดี๋ยววันขับนะจ๊ะช่วงต่อไปจะเจอนักจัดรายการเมืองฝางเนอะท่านอาจารย์จำเริญจำเริญจะได้มาพบปะช่วง6 โมงเป็นต้นไปอันแม่ขอถามอันถ้าเขาตามไปหาแฟนถึงลูกเจ้าเนี่ยเอาว่าสักคนจะบัดห้ามมันเปลี่ยนไปบ่ได้กันเนาะเป็นไปมันได้แม่อันการทำบุญฮื้อตานเนี่ยเขาตานไปหาไผก็ได้หมดไผเป็นคนตานก็ได้หมดเนาะโดยเฉพาะคนที่ก็อยู่ด้วยกันเนี่ยสามีภรรยาเนี่ยไปตัดเนี่ยเหมียงบางคนตัดแบ่งข้าวตอกดอกไม้น่ะความจอมใจคิดผิดเนาะสร้างบุญมาด้วยกันเนี่ยเป็นเรียกว่าสร้างบุญมาด้วยกันได้เกิดมาคบกันได้ห่วมเป็นคู่เป็นกิมกันเนี่ยมันจะจัดเดียวลูกทำบุญไปหากันนะถูกต้องแล้วเนอะไผว่ายังอันเถียงเลยเฮานี่เถียงหัวยันฝานะการแล้วก็ภูมิใจได้กะบางคนนี่มันกาตานคือกว่ามันถึงว่าตัดกันแล้วบัดใจไปเจียดไปไปเลยเนาะไปเลยแต่นะเฮาว่าวิทยาศาสตร์นี่สำคัญการทำบุญการเฮาที่ฮักปรารถนาดีต่อไผส่งบุญไปให้เปิ้นต้องได้กะได้หมดอยู่ตอนอยู่เป็นคนนี่ดูแลกันเนี่ยทุกอย่างด้วยกันนี่ตอนตายบ่ให้ทำบุญไปหากันเนี่ยไม่มีเนาะใครหู้เหมือนกันเนี่ยตู้เจ้าตนใดมันว่าเขาจะเถียงนั่งเถียงนอนเถียงได้ก็ภูมิใจเนาะที่เป็นลูกเจ้าเนาะเจ้าสาธุนะแม่นะเจ้ามาสักการะเจ้าอันนี้แต่นะฟังเรื่องนี้เราเตือนมันอารมณ์ขึ้นน่ะศรัทธาไปว่าไปเลยตู้เจ้าเฮาบางตนบางองค์นี่ก็ไปสอนเพิ่นพิษทำบุญน่ะทำความดีไปให้ไผก็ได้หมดอ่ะเนาะแต่นะเอาละอารมณ์ขึ้นหมดเวลาเนาะ
ก็ขอนำรายการจากลาในช่วงนี้ไปก่อนก็เดียวสักจำลำกำเดียวศรัทธาญาติโยมอีปอยอีแม่จะได้พบปะกับครูบาอาจารย์ คลื่นสีขาวเจ้าเมืองฝางที่อยู่เบื้องหลังการทำงานเวลามีกิจกรรมต่างเมืองฝางก็ได้ครูบาอาจารย์ท่านนี้แหละเนาะประคับประคองดูแลมีกิจกรรมการงานในต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนต่างๆเปิ่นก็ไปร่วมบุญกุศลตลอดท่านก็คือท่านอาจารย์จำเริญ10,400,000นะ140,000จะได้มาพบปะกับศรัทธาญาติโยมต่อไปแต่ช่วงนี้ฟังเพลงรายการรอเปิ่นสักกรรมเน้อศรัทธาขึ้นจอทีวีได้ง่ายๆด้วยครับไอซีทูเดี๋ยวหมดโฆษณาอยู่
ขอนอบน้อมแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าขอนอบน้อมแด่พระธรรมนามคำสั่งคำสอนขอนอบน้อมพระอริยสงฆ์สงฆ์สาวกเจ้าทั้งหลายถวายความเคารพประเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสุริตานุรักษ์ด็อกเตอร์เจ้าอาวาสวัดพระพุทธบาทอุดมเจ้าอาวาสเจ้าคณะอำเภอฝางถวายความเคารพหลวงพ่อพระครูวิธานธรรมโสพลหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอแม่อายเจ้าอาวาสวัดแม่อายหลวงถวายความเคารพพระเถรานุเถระพระสังฆาธิการครูบาอาจารย์จุตนจุองค์ขอความผาสุกความเจริญรุ่งเรืองจงมีแก่พี่น้องคณะสัตยาญาติโยมที่กำลังให้เกียรติติดตามรับฟังอยู่ในขณะนี้อาตมาภาพพระจำเริญโชติธรรมโมอยู่วัดพระธาตุสีมาโพตโพธารามตำบลป่งน้ำฮ้อนอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาสนองงานครูบาอาจารย์คณะขึ้นสีขาวได้มาช่วยการช่วยงานที่วัดโสพนารามห้วยงูในตำบลสันทรายอำเภอฝางที่นี่ก็บักไก่ถ้าไปต่างรัฐก็สักกิโล2 กิโลถ้าไปตังทั่วไปก็หลายกิโลอยู่เป็น10 กิโลอันนี้ก็มาตังรัฐนี่ก็3-4 กิโลเนาะวันนี้เป็นวันดีของหมู่เฮาเจ้าข้าทั้งหลายบาดใจก้าพี่น้องบ้านห้วยงูในก็มีคณะศรัทธาญาติโยมที่ได้รับฟังครูบาอาจารย์ได้ได้จาได้บอกได้กล่าวได้ประชาสัมพันธ์ว่าวันนี้ก็จะมีพิธีวางศิลาฤกษ์ในก่อสร้างห้างแปงเจดีย์วันนี้เป็นวันดีวันที่4 มกราคม 2569วันดีหลายที่หลายตังเปิ้นก็วางศิลาฤกษ์จัดการจัดงานขึ้นบ้านใหม่แต่งงานลงเสาแปลงบ้านก็หลายที่หลายตังอย่างที่ห้วยงูเฮานี่ก็จะได้วางศิลาฤกษ์สร้างเจดีย์ก็จะได้บูรณะให้มันสดสวยงดงามโดยได้รับความอนุเคราะห์จากคณะศิษยานุศิษย์พระพรหมมงคลหรือว่าหลวงปู่ทองสิริมังคโลโดยคุณแม่จันฟองเกี่ยวแก้วคุณเชิดพงศ์กลิ่นแก้วผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์สมพรปิ่นทยาคุณพฤกษาฤติธาวินทโชติทันตแพทย์พงเพชรกลิ่นแก้วคุณน้ำเพชรกลิ่นแก้ว
คุณเกษมบุตรบัวเด็กชายเพชรกิ่วแก้ว เด็กหญิงเพชรชีวากินแก้วคุณกนยาคำปันในนามบริษัทเพชรอินทรีย์ทานสปอร์ตจำกัดในนามบริษัทเขมรัฐทานสปอร์ตจำกัดในนามนครหลวงคอนกรีตจำกัดอันนี้ก็มีเป็นเจ้าภาพโดยคณะหลวงปู่ทองวัดพระธาตุสีจอมทองก็ได้สร้างหลายที่หลายตางเนาะล่าสุดนี่ก็ได้ไปทำบุญที่วัดดับไพอำเภอเมืองเชียงใหม่แล้วก็มาที่นี่ที่วัดห้วยงูนี่ก็หลายท่านหลายคนก็ได้มีโอกาสไปร่วมบุญร่วมกุศลกับคุณแม่คณะศรัทธาศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่ทองบางห้องบางคนก็มีโอกาสไปหูจักมักจีไปหูไปหันที่เปิ้นได้ไปเกิดไปสร้างก็เป็นหน้าบุญของเฮาคนเฮาเกิดมาแล้วเกิดมาเป็นคนถือว่าโชคดีแล้วเกิดมาครบ32ก็ถือว่าโชคดีแล้วเกิดมาปะพบพระพุทธศาสนาก็ถือว่าโชคดีแล้วคนเฮาเกิดมาได้กู้ข้างดีก็โชคดีแล้วคนเฮาเกิดมาปะพบมีลูกมีหลานมีเหลนเป็นคนว่านอนสอนง่ายก็ถือว่าโชคดีแล้วคนเฮาปะพบครูบาอาจารย์ที่เปิ้นสั่งเปิ้นสอนชี้แนวทางของเฮานำพาไปประสบการณ์ชีวิตก็ถือว่าโชคดีแล้วคนเฮาเกิดมาแล้วปะพบคนใจบุญสุนทานแม้นว่าเฮานั้นบ่มีเข้าของเงินคำอันยังแต่เฮาก็ได้ไปโหไปหันได้ไปห่วมเปิ้นไปกวาดขี้เหี้ยได้ไปยกโต๊ะยกตังจัดหั่นจัดนี่ล้างถ้วยล้างจานเฮาไปช่วยเปิ้นเฮาก็ถือว่าเฮาได้บุญได้กุศลตัวโชคดีแม้นว่าเปิ้นอาจจะมีบุญวาสนาสูงส่งกว่าเฮามีทรัพย์สินเงินทองมีอันอย่างครบครันหมดแต่ว่าเปิ้นเป็นคนที่ใจบุญใจกุศลเฮามามีเหมือนเปิ้นแต่เฮาก็บ่ได้มีความอิจฉาอันหยังแต่ว่าเฮามีความยินดีปิติยินดียกมือทุ่มหัวก็ได้พี่น้องมาอ่านเฮาก็มาช่วยกวาดหั่นกวาดนี่ปัดกวาดหั่นปัดกวาดนี่เก็บหั่นเก็บนี่ล้างถ้วยล้างจานจัดดอกอันหยังช่วยครูบาอาจารย์ช่วยพี่น้องศรัทธาทั้งหลายกางตรงกางเต้นกำหั่นกำนี้แม้แต่เฮาจะมานั่งอู้นั่งจ้าเป็นกู้เป็นกิมกันอันนี้ก็ได้อานิสงส์ยิ่งงานใหญ่ๆอย่างอีก็ถือว่าเป็นงานใหญ่งานวางศิลาฤกษ์สร้างพระธาตุเจดีย์สร้างวิหารสร้างโบสถ์สร้างโรงศาลาอันอย่างของใหญ่ๆอีเฮาก็จะต้องได้ใจกำลังพลกำลังคนกำลังสติปัญญาช่วยกันปีหูสองน้องหูหนึ่งอย่างอีเฮาก็ช่วยกันไปแบ่งกันไปช่วยกันไปก็ได้อานิสงส์ก็จะไปพอว่าเปิ้นล่ำเปิ้นโดยเปิ้นมีเข้ามีของเปิ้นก็เนี้ยได้กะกว่าคนล่ำคนรวยก็จริงมีทรัพย์สองเงินทองก็จริงแต่ว่างานหนึ่งมันบ่ได้สามารถเกิดขึ้นได้คนเดียวก็ต้องมีคนหันคนนี่คนแปลงหันแปลงนี่อย่างกลางเต็นท์เนี่ยเต็นท์มี6ขาเฮาจะกลางคนเดียวมันก็เป็นไปไม่ได้มันก็ต้องใจ6คนถึงจะกลางเต็นท์ถึงจะกลางเต็นท์เก้าอี้มันจะเบาก็จริงยกคนเดียวก็ได้แต่ว่าเก้าอี้เป็นร้อยเฮาจะเลี้ยงอย่างใดเลี้ยงคนเดียวก็ไม่ได้หรอก
เลยเหมือนงูนี่ ตัวปีเลินเคยลองมาละเนี่ยคนเดียวจดอย่าเพิกจดจะได้2 วันก็ยังมาแล้วจะเป็นก็ต้องเอาเนนมาช่วยเอาคนมาช่วยเพราะว่ามันตึงมาแล้วเก้าอี้100 ป่ายเนี่ยคนเดียวอันหนึ่งก็ยังอันหนึ่งก็ยังอันหนึ่งอันนี้มาตั้งอย่างอี้อันนี้อี้ถ้าช่วยกันนี่มันช่วยกันเล่งกันพอกันอย่างอี้เพราะมันจะแล้วเว้ยการงานอย่างวางเสละเลิกวันนี้ก็เหมือนกันเฮาก็ได้ นำจิตนำใจของพี่น้องคณะศรัทธาวัดห้วยนูงในเฮาโดยเฉพาะหลวงพ่อสมภารเจ้าวัดแล้วก็ตังพ่อหลวงผู้ช่วยพ่ออาจารย์พ่อเกวัดคณะกรรมการคณะศรัทธาเจ้าบ้านก็ได้มาช่วยกันหลายมือหลายวันแล้วว่าบ้านเฮาวัดเฮาก็จะได้แปลงบูรณะวางศาลาเลิกศาลาวางศาลาเลิกพระธาตุเจดีย์ในวันนี้ก็ช่วยกันแปลงกันโอ้มาได้หลายวันละหลายมื้อหลายวันละพี่น้องห้วยงูพี่น้องคณะศรัทธาที่อยู่ต่างบ้านต่างจองบ่ได้มาร่วมก็ดี หรือว่าอยู่ที่อื่นที่ไกลบ่ได้มาเนาะวันนี้ก็คงจะถ่ายทอดทั้งวันก็ยกโมท่วมหัวอันโมทนาเป็นบุญเป็นกุศลของเราได้ร่วมกับเจ้าภาพก็ดีได้ร่วมคณะครูบาอาจารย์ขึ้นเสียขาวก็ดีได้ร่วมคณะศรัทธาบ้านห้วยงูในเฮานี่ก็ดีก็เป็นบุญเป็นกุศลจะอยู่ลำปางก็ดีจะอยู่พะเยาก็ดีจะอยู่เชียงรายจะอยู่ดอยลอหรือจะอยู่ที่อื่นที่ไกลเฮาได้หูได้หันพอถ่ายทอดก็ดีฟังเสียงผ่านทางสถานีวิทยุก็ดีก็เป็นบุญเป็นกุศลที่เฮาสร้างเอาไว้กับเนื้อกับตัวสร้างเอาไว้กับครอบครัวสร้างเอาไว้กับลูกกับหลานก็เป็นมงคลชีวิตโอ้สมัยหนึ่งหรือว่าลูกเต้าหลานเหลนจะได้มาอ้วโอ้เปิ้นวางศิลาฤกษ์แปลงเจดีย์วัดห้วยงูในเมื่อปี2569พ่อเฮาก็ไปช่วยลูกแม่เฮาก็ไปช่วยลูกป้าเฮาก็ไปช่วยลูกลุงเฮาก็ไปช่วยอยู่ตัวลูกเฮาก็หลานเฮาก็ไปช่วยลูกก็จะได้เป็นมังกละกับตัวกับตนกับครอบครัวลูกเต้าหลานเหลนได้เกิดที่นี่หน่อแต่งดินหินแต่งหากยิ่งเป็นคนห้อยงูแต้ๆก็ดีหรือเป็นเคยห้อยงูก็ดีเป็นสะพ้ายห้อยงูก็ดีลูกเต้าหลานเหลนเกิดมาอยู่ที่นี่6ฝั่งที่นี่เฮาได้เกิดได้สร้างลูกหลานเหล่านั้นเขาก็จะได้ภาคภูมิใจว่าสมัยปู่ย่าตายายปู่ป้าน้าอาพี่น้องเฮาตระกูลงุนงกของเฮาได้ร่วมด้วยช่วยกันได้เกิดได้สร้างวัดวาอารามที่นี่โดยเฉพาะสร้างวิหารก็ดีสร้างศาลาก็ดีห้องน้ำก็ดีหรือจะสร้างเจดีย์ที่เฮาจะวางศิลาฤกษ์ในวันนี้เขาเหล่านั้นก็จะได้มีความภาคภูมิใจว่าอย่างน้อยญาติโกโหติกาบรรพชนของเฮาเนี่ยก็ได้กึดได้สร้างช่วยกัน10 บาท20 บาทมามีก็เป็นหยังเอาให้เอาแหงมาช่วยกันวันนี้จะไปเริ่มเด้อพี่น้องบ้านห้วยงูในเฮาภาคเจ้าก็สืบชะตาหมู่บ้านสืบชะตาหมู่บ้านเพื่อเป็นมังกละของหมู่บ้าน
ก่อนจะทำการทำงานใหญ่ๆก่อสร้างห้างแปลงอันใหญ่ๆนี่ก็ตามหลักโบราณเปิ้นก็จะสืบชะตาหลวงเนาะสืบชะตาหลวงหมู่บ้านเป็นมังกรยาสกรรมสักข่าวตลอดจนถึงถูกโอกาสสมโพธิแผ่นเลิกจีดีของเฮาก็ได้เสริมสร้างวัดวาเฮานั้นเป็นมังกรหมู่บ้านเฮาเป็นมังกรตลอดจนถึงผีเก่าเน่าเมินสัพเวสีผีปางปลายเป็ดที่เกี่ยวข้องผูกพันคนในบ้านห้วยงูในเฮาเนี่ยอยู่กลางต้งกลางตังสิ่งสถิตอันใดก็ดีตำห้องเมืองห้องน้ำต้นไม้ต้นคาที่เขาเหล่านั้นไปติดไปค้างละแวกนานาเขตของบ้านห้วยงูในเฮาเนี่ยมาแน่งานวางศิลาฤกษ์งานทำบุญสุนทานวางศิลาฤกษ์อาจเขาเหล่านั้นส่วนใดส่วนหนึ่งอันเป็นพ่อเป็นแม่อันเป็นปู่เป็นญาติโกโหติกาเกี่ยวข้องบุกพันของตระกูลใดตระกูลหนึ่งนามสกุลใดนามสกุลหนึ่งมาแน่เขาเหล่านั้นจะปลดเงี้ยงเนียงนำสู่ไปภูมิภพดีๆเป็นเกินเงินเกินคำเมื่อเขาเหล่านั้นไต่ขึ้นไปบนสวรรค์ชั้นฟ้าเนรปานก็ได้มาแน่ของอย่างอี้เงี้ยงเนียงเคยอธิบายไว้ว่าปลายเข็มที่ว่าแหลมแล้วแต่แหลมบ่ได้บ่สามารถติดเกาะอะไรอย่างได้แต่ว่าเป็นเงี้ยงแหลมของหญ้าที่ยอบน้อยเปียงน้อยพอเหมือนจะขี้หักแต่ว่าติดเกาะเงี้ยงตลอดถ้ามามีวิธีเอาออกเปรียบเสมือนจิตตะดวงวิญญาณอันใดอันหนึ่งเหมือนกันเปรียบเสมือนเป็นหญ้าที่ยอบก็จะติดเกาะเงี้ยงตลอดจะต้องมีวิธีเอาออกขึ้นได้มันต่างกันกับปลายแหลมของเข็มแหลมบ่ได้แต่ว่าบ่สามารถที่จะเกาะเงี้ยงอันอย่างใดก็ได้ได้จาได้บอกได้กล่าวให้พี่น้องคณะศรัทธาได้มีจิตประสาทะเรื่องของบุญเรื่องของกุศลในการสร้างเอาไว้กับเนื้อกับตัวเป็นมังกรพี่น้องคณะศรัทธาวันนี้ที่ขวงแก้วอารามวัดห้วยงูในที่นี่วันนี้ภาคเจ้าประมาณสัก9:59ก็จะมีพิธีสืบชะตาหลวงหรือชะตาหมู่บ้านของเฮาภาคบ่ายก็จะมีพิธีวางศิลาฤกษ์พี่น้องห้วยงูเด้อมาโหว่าเครื่องเสียงก็จะได้ยินก็ช่วงเจ้านี้ก็อาจจะได้ยินอยู่นอกก็ไผยังบ่ได้มาใส่ซองสืบชะตาเนอะมามีซองก็มาขอที่วัดนี้ก็ได้เขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดอายุเท่าใดก็ใส่ตำนวนนั่นก็ได้หรือถ้าว่าประจำอายุเฮาก็ใส่108ก็ได้หรือจะให้เป็นมงคลก็ใส่108ก็ได้เนอะแล้วก็เอามาจอมในบาทหลวงปีนี้เฮาใจบาทหลวงเนอะฮับเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดแล้วก็ใส่ปัจจัยตามอายุ50ก็ใส่50ก็ได้หรือจะ51ก็ได้เนาะ51บวก1หรือจะ60บวก1 70บวก1หรือว่าจำตัวเก้าบ่ได้ จำอายุบ่ได้ก็ใส่108ใส่108
ก็เรียนเจอเนอะพี่น้องคณะสัตยาบ้านห้วยโงในเฮาก็ได้เตรียมการเตรียมงานก็มากันได้หลายมื้อหลายวันแล้วก็พี่น้องลำปางพี่น้องลำปางมันก็มาเนอะพี่น้องลำปางก็มาอยู่หลายท่านเนาะหลายท่านหันตะวาไม่แรงแล้วก็ประเดี๋ยวนี้ก็ท่านอาจารย์พระครูอภิวัตวรรณวิกรมพอขึ้นเสียข่าวของเราก็ได้เดินทางมาดูการดูงานตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนอะตั้งแต่ตะวาละแล้วก็ท่านอาจารย์มาชมชาติพร้อมพี่น้องคณะลำปางก็มาถึงตะวาแล้วก็ตั้งทีมงานถ่ายทอดตัวปีนมที่ออกอากาศนี่ก็อุปกรณ์ทั้งหมดก็เป็นของทีมงานถ่ายทอดวัดฝ่ายหินวัดฝ่ายหินหลังมช.ได้รับความเมตตาจากอาจารย์หลวงพ่อพระครูสมุวิศวัตวรกิจโจนำทีมโดยท่านอาจารย์ทวีศักดิ์หรือตุปีนมตุปีตะวันท่านอาจารย์โยเนินแสงนานแดง แล้วก็พี่นานอันนั้นลืมชื่อร้าน ก็หลายท่านหลายคนได้ที่มาเตรียมการเตรียมงานมาสอนน้องงานครูบาอาจารย์ในฐานะเจ้าถิ่น ในฐานะเจ้าถิ่นก็ได้มาดูแลพอคอยจริงๆแล้วก็อาการก็บอกค่อยที่จะดีเท่าใดก็คือที่จริงแล้วก็อาการไข้เนาะเป็นไข้ก็ตั้งแต่วานวันซืนละแทกยาลัตวานี่ก็ได้ไปช่วยงานหลวงพ่อสนองงานหลวงพ่อที่วัดพุทธบาทอุดมก็คืนของวันที่2นั่นก็ต้องได้แทกยาให้มันหายแล้วก็อย่างตะวานี่ก็เริ่มขั้นนี้ขั้นตัวก็จะต้องแทกยาให้มันก็ประคับประคองไปวันนี้ก็จะได้มีโอกาสมาโอ้มาจ๋ากับพี่น้องคณะสัตยาสักชั่วโมงหนึ่งก็เหมือนได้อู้ได้จ๋าเนาะก็สังเกตตัวเก่าก็บางครั้งก็อู้ลิ้นบ่ใครถอบเท่าใดเนาะตั้งแต่ฉีดยาโควิดตั้งแต่เป็นเส้นเลือดในสมองนี่ก็มันรู้สึกว่าร่างกายนั้นบ่ใครสมบูรณ์เนาะลิ้นก็ใครทำท่าจะกักอีนะ กักแต่ก่อนนี้ก็บ่ค่อยดูแลตัวเก่าเนาะนอนดึกลุกเจ้าทานอาหารบ่ครบ5 หมู่อีนะก็ฝากตัวเนอะเรื่องการดูแลสุขภาพของเฮาก็สำคัญพี่น้องคณะสัตยาก็หลายท่านหลายคนก็ได้เริ่มที่ทยอยกันเข้ามาที่วัดโดยเฉพาะแม่บุญปันแม่ล่าเขาก็มา7 โต๊ะ 7 ตังมาเตรียมต่อดอดจะถึงคณะแม่ครัวที่เปิ้นทำข้าวต้มจะเลี้ยงถวายครูบาอาจารย์ในภาคเจ้านี่เลี้ยงป่อศาลาที่มาจากดอยลอที่เปิ้นจะมาวางศาลาเลิกวันนี้ก็หลายท่านหลายคนเด้อที่ตั้งจิตตั้งใจร่วมทำบุญบ่ได้มาก็ยกมือ10 นิ้วบางท่านบางคนก็เตรียมใจว่าจะหอมหอมต้องได้หอมแน่พี่น้อง เฮาร่วมด้วยช่วยกันเนาะแม้นว่าจะมีเจ้าภาพรักเฮาก็หอมโดยเปิ้นเนาะ9 บาท10 บาทเฮาแม้ว่าจะมีเจ้าภาพรักโดยนำจิตนำใจด้วยเป็นบุญเป็นกุศลเฮาได้อยากจะร่วมบุญร่วมกุศลในอนาคตข้างหน้าก็คงบ่ได้ว่าจะแบ่งวันเดียวแล้วก็คงให้
หลายมื้อหลายวันอยู่คณะครูบาอาจารย์ก็คงจะได้เที่ยวขึ้นเที่ยวลงมาร่วมการร่วมงานมาสร้างบุญบารมีตัวกันอยู่ที่วัดห้วยงูในที่นี่ก็แหมหลายมื้อหลายวันอยู่พี่น้องคณะศรัทธาก็เตรียมเอาไว้เนอะ9 บาท 10 บาทเฮาก็ร่วมบริจาคร่วมการสร้างพระธาตุเจดีย์เป็นมังกรกับตัวกับตนเป็นมังกรกับครอบครัวของเฮาเนอะในวันนี้ก็ก่อนเข้ารายการก็ได้ยินท่านอาจารย์มาชมชาติสนทนากับโยมแม่เพิ่นเรื่องที่ว่าเป็นเมียจะตานหันเข้าคือผัวเปิ้นว่าบดีบะเปิงแล้วก็บะได้แต่ตังเมืองฝางนี่ก็ยังบักเกยเดียยังครูบาอาจารย์เพิ่นก็ยังบักเกยมีที่ไหนเล่าฟังเดียก็ได้ยินเสียตะกี้แต่ก็เคยละเคยได้ยินตังเปาะตังใต้พวกนั้นนะตังเปาะตังที่อื่นพวกน่ะก็เคยอู้กับครูบาอาจารย์ว่าอาจจะเป็นสืบเนื่องมาจากพิธีตัดพายอีกอะหรือว่าตัดผัวตัดเมียนภาจ้านอีกอะประมาณนี้ถ้าจำมาพิษนะเคยอู้กันกับครูบาอาจารย์ว่าแล้วก็เพิ่นก็จะอู้กันเนี้ยแล้วก็เลยไปถึงการตานหันเข้าทำบุญอุทิศให้สามีผู้วายชนอีนะก็ได้อู้กันว่าการตัดผัวตัดเมียหรือว่าตัดพายสมัยตะก่อนเนี่ยสมัยตะก่อนมันมามีสิ่งบันเทิงอะไรอย่างมันก็มีความผูกพันระหว่างผัวเมียก็เลยโบราณอาจารย์นักปราชญ์ของล้านนาเนี่ยเปิ้นเลยค้นคิดวิธีว่าเนี่ยจะได้ผัวตายก็ดีเมียตายก็ดีบ่ฮื้อได้อวัยอาวรณ์จิตตกเพราะว่ามีความผูกพันอยู่กันมาเมินมานานอีนะก็ได้ค้นคิดวิธีเนี่ยตัดผัวตัดเมียหรือว่าตัดผ่าจ้านเอานั่นเอาสายศีลมามัดแล้วก็ตัดให้พ่อนานอาจารย์กล่าวกำหั่นกำนี่อีนะแล้วก็เอามีดตัดอีนะแล้วก็ลามไปถึงว่าบดีตานหันเข้าฮื้อบะถึงอย่างอันอย่างอี้นะหรือว่าบดีก็ครูบาอาจารย์วันนั้นได้นั่งนั่งจากันว่าคงก็แค่เป็นพิธีกรรมแต่ว่าเรื่องของการทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนั้นคงจะละเลยบ่ได้เพราะว่ามันเป็นบุญเป็นกุศลถ้าคิดทางวิทยาศาสตร์คิดในทางโลกเพื่อท้องว่าแสดงถึงความกตัญญูต่อสามีภรรยาที่ล่วงลับไป2นึกถึงบุญคุณสามีภรรยาที่ล่วงลับไป3นึกถึงสามีภรรยาที่ได้เคยอยู่เตยกินได้สร้างห้างแผงไปหั่นไปนี่ตัวกันเวลาเปิ้นได้ล้มตายหายจากเป็นภรรยาก็ดีเป็นสามีก็ดีฝั่งใดฝั่งหนึ่งถ้าเราได้ทำบุญสนทานแม้ว่ากึดบดายอีกก็ได้อานิสงส์ผลบุญแล้วได้ลงมือทำกับเข้ากับปางยกขันตกขันตานไปตานที่วัดที่วากี่ก็ได้ยิ่งอานิสงส์ครูบาอาจารย์ว่าคงจะเป็นลักษณะแนวนี้จะบ่ฮื้อเปิ้นได้ตานหันเข้าฮื้อผัวฮื้อเมียเปิ้นมันคงเป็นไปบ่ได้เพราะว่าคนเคยอยู่ด้วยกันคนเคยมีลูกมีหลานด้วยกันคนได้ไปหั่นไปนี่ด้วยกันความผูกพันมันก็ย่อมมีแต่ว่าพิธีที่ตัดขาดผัวเมียหรือว่าผ่าจ้านอย่างเช่นอย่างเนี้ยก็เป็นพิธีกรรมเพื่อให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มีความผูกพันอะไรคนที่ล่วงลับไปแล้วมาให้เศร้าหมองให้สามารถมีชีวิตได้ดำรงชีวิตพอลูกพอหลานต่อไปบ่ต้องไปเกี่ยวข้องอะไรคนที่เปิ้น
ล้มตายหายจากไปน่าจะเป็นอย่างอี้ก็ได้ได้จากกันในวงสนทนาในวันนั้นก็เมื่อหลายปีมาละน่าจะ6-7 ปีละที่เคยไปปะครูบาอาจารย์เริ่มจำละที่เจียงไฮ้ที่เจียงไฮ้ก็คือวัดท่าเสด็จตำบลตากอวันนั้นกับครูบาอาจารย์ไปงานเข้างานปฏิวัติกรรมที่วัดท่าเสด็จอำเภอตำบลตากออำเภอไม่สวยจังหวัดเชียงรายจำได้ละไปกันเนี่ยไปกันเรื่องเนี่ยก็บอกพี่น้องคณะสถานบุญสุนทานนั้นเฮาแค่เฮาคึดเฮาก็ได้อานิสงส์ละถ้าเฮาได้ลงมือทำก็ซ้ำมีอานิสงส์ใส่บาตรญาติปกเหมือนกันก็เคยมีคนถามว่าอาจารย์เจ้าใส่กับมาม่าถึงวันเนี่ยบัตันเนี่ยกินนะมันง่ายดีเอามาม่าใส่บาตรถึงวันเนี่ยถ้าเกิดไปอย่างใดชาติหน้าเนี่ยจะได้กินกับมาม่าก็อาจารย์หรอกบอกว่าบ่ใจเนาะใส่บาตรมาม่าถึงวันมันเป็นผลบุญเป็นของทิพย์ที่จะสะสมให้เฮานะเอาไว้ใจใน3 ปรภพหน้าไม่ใช่ว่าตานก็มาม่าก็จะได้กินก็มาม่าอันเปิ้นตานสตางค์เดียวเปิ้นก็จะได้กินสตางค์เนาะมันเป็นของทิพย์โลกอย่างเปิ้นว่าเป็นของทิพย์นี่อิ่มเข้ากัดตองอิ่มบุญอิ่มทิพย์มันอิ่มอกอิ่มใจโลกพี่น้องคณะสัทธาเป็นเต็มบทเทวดาอย่างหมูนี่เปิ้นมันจะกินของนักโลมเป็นอาหารทิพย์เป็นผักไม้ใส่เขียวเป็นดอกเป็นดวงแม้กระทั่งดอกเนี่ยเฮาแปลงดอกแปลงดวงมาถวายที่จะวางเสียลาเลิกจีดีนี่นะอันดอกที่งามๆที่เฮาตุ้ยกันแต่งเนี่ยก็จะกลับกลายเป็นของทิพย์โลกจะกลับกลายเป็นของทิพย์หนุนนำเฮาไปสู่ภพภูมิที่ดีโลกไม่ใช่ว่าไปก็เป็นลอยม่องเป็นดอกไม้ก็ได้เฮาเกิดไปก็จะไปกินดอกไม้ไม่ใช่นะเป็นของทิพย์โลกที่ครูบาอาจารย์เปิ้นว่าอิ่มข้าวอิ่มน้ำกัดตองอิ่มบุญอิ่มกุศลมันอิ่มอกอิ่มใจมันเมาบองพอไปทางใดนะพี่น้องคณะสัทธาพอไปทางใดมันก็โล่งก็โปร่งก็ม่วนก็งันมันอิ่มมันม่วนมันม่วนอย่างใดมันม่วนเหมือนที่เฮาได้ของทุกใจสังเกตพอเตอะพี่น้องคณะสัทธาอันใดที่เฮาเขาได้แบบสุมาเตอร์เนี่ยใครได้แบบดิดๆนะแล้วเฮาก็ได้อย่างก็ได้ถูกใจนะมันก็จะนี่นะมันจะได้อันนะมันก็จะถูกใจอันนะพี่น้องสังเกตพอเนอะสังเกตพอเตอะสังเกตพอเตอะบางคนได้ห่วมบุญร่วมกุศลได้ถูกใจนะพอเตอะมันจะนวลมันจะนี่นะอันว่าปุยฝ้ายนวลแล้วนะปุยฝ้ายนวลแล้วยังยิ่งกว่านวลปุยฝ้ายนะพี่น้องคณะสัทธามันพอไปทางใดนะมันจะม่วนน้ำนี่นะแม้แต่น้ำลายของเฮาเนี่ยหวานจ้อยๆพี่น้องคณะสัทธาเราคือทอดเนอะแต่ก็เหมือนตู้ปิเลินว่าก็ถ้าได้ของถูกใจได้อย่างที่เป็นเฮาเปิงอกเปิงใจนะลักษณะอันนั้นแหละของบุญเนี่ยบุญกุศลที่เฮามันจะลักษณะแบบคือน้ำลายบ่ได้นะหวานจ้อยๆเนอะ หวานจ้อยๆเนอะ นะพอไปทางใดก็ม่วนก็งั้นจะเข้าแข่งก็จะเป็นเข้ามาแข่งนี่นะ พี่น้องคณะสัทธาก็สังเกตเอาเนอะบุญกุศลบางคนก็ว่านะโอ้ประกาศวัดเหนือวัดใต้แปลงหั่นแปลงนี้ไปหั่นไปนี่ไปเหนือไปใต้ไปอย่าแต่เนอะอีโลมันเป็นอย่างใดตัวบุญก็สังเกตเนี่ยบุญกุศลเตี้ยก็บุญบารมีเฮามาเติงอีนะเจ็บเป็นเย็นอุ่นเปิ้นเป็นออดแอดเปิ้นเป็นหั่นเป็นนี่เฮาก็บ่ค่อยเป็นเหมือนเปิ้น
หรือว่าจากจะเป็นนักเจ็บนักก็จะเป็นเบ้ายะอีนะอันนี้ว่าบุญตันบุญตันบุญตันนี่พ้องว่าบุญตันบุญยังบัดตันเตี้ยอย่างหนึ่งบุญตันก็คือไปตังใดเนี่ยก็มีคนอู้คนจ๋าใครอู้ใครจ๋าไปแปลงอันใดแนะนำอันใดไปอู้ไปจ่ายอย่างคนก็เชื่ออีนะแล้วก็สังเกตตัวเก่าคนมีบุญมันกินไม่ทานแม้แต่ว่าช่วยคนเฒ่าคนแก่ช่วยคนทุกข์ได้ยากสังเกตพอตัวเก่าเตอะเนื้อนวลเนื้อหนังมังสานี่มันจะนวลจะผิวจะงามเนอะสังเกตพอเตอะมันจะนวลถ้าสังเกตเด็กๆมาไม่คืนนี่นะยิ่งคนที่นั่งสมาธินี่นะเนื้อมันจะหอมเนื้อมันจะหอมเนอะขี้ไข่ก็จะมีสุมาเตอร์ ขี้ไข่จะบอกใครมีสังเกตพอแม้นว่าจะมีเนี่ยนะมันจะเป็นขี้ไข่ขาวสังเกตพอเนอะพี่น้องคณะสัตยาถ้าปัจเจ้าทุกปีเลินก็นั่งหัดนั่งทำสมาธิสะสมไปเรื่อยๆแล้วนั่งไม่คืนอย่างได้ก็สังเกตพอตัวเก่าต้องเอาเงียบๆเนอะเงียบๆหรือไปนั่งที่วัดที่วาเอนั้นเงียบๆสงัดนี่นะเขาใครวัดบารมีเขาเองนะว่ามีบุญนักมีบุญน้อยนะกินหอมเนอะเขามาอาบน้ำนะเอาบานบัดใส่แป้งมาอย่างอะหรือว่าบางคนนี่เปิ้นมาอาบน้ำหรอกเขาไปนอนวัดทำจำอาบน้ำก็ได้สังเกตพอเตอะสังเกตพอเนื้อหนังมังสาเขานี่จะนิ่มจะนวลจะกินหอมจะกินหอมแล้วก็ไปตังใดนี่ก็คนจะค้ำจะจูแล้วก็ที่ลืมมาได้นั่นก็เตอาปาลักษ์แล้วก็เทวดาประจำตัวเฮานี่เพิ่นจะมีพละกำลังได้ปกปักรักษาเฮาเนี่ยเรื่องของบุญกุศลแม้แต่เฮายกมือ10 นิ้วนะพี่น้องคณะสัตยาครูบาอาจารย์เพิ่นประกาศชักเชิญจวนทำบุญหั่นทำบุญนี่อันอย่างวันเนี้ยเฮาจะวางศิลาฤกษ์สร้างพระธาตุวัดโสภณารามห้วยงูในตำบลสันทรายอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่แมะกับตีนดอยอ่างขางวันนี้หลายท่านหลายคนตั้งใจโดยเฉพาะพี่น้องบ้านห้วยงูในหอเนี่ยได้ช่วยกันคนละไม้ละมือผู้เฒ่าผู้แก่โกกะนะโมก็ให้ลูกให้หลานมาส่งมานั่งอู้นั่งจ๋ามาพอไปกู้เป็นกิมกันคนหนุ่มกุมกำมีเลี้ยวมีแรงก็ออกแห่งช่วยหั่นแปลงนี่คนที่เปิ้นมามีเวลาติดการติดงานกะเขาให้เข้าสวนแต่เปิ้นมีชะตางน้อยเปิ้นก็ให้ก็หอมเป็นเก้าเป็นกันก็ร่วมด้วยช่วยกันในวันนี้ก็ได้มาหลายมื้อหลายวันแล้ววันนี้เป็นวันที่เฮาจะได้วางศิลาฤกษ์ปฐมฤกษ์ในก่อสร้างเจดีย์วัดห้วยงูในเฮานี่ก็จะมีการงานอย่างอี้ก็ทำลายเตื้ออยู่เฮาเอาไว้ประจำวัดประจำหมู่บ้านประจำตำบลประจำอำเภอไว้ให้ลูกให้หลานมีความภาคภูมิใจว่าพ่อแม่ปู่ป้านาอาญาติโกโหติกาบรรพชนของเฮาหน่อแตงดินหินแตงหาก6ฝั่งอยู่ที่นี่ได้ช่วยกันคนละเล็กน้อยตั้งแต่บาท2 บาท10 บาท20 บาทแม้แต่ให้แหงได้ช่วยกันกำหั่นกำนี่ปักหั่นปักนี่เก็บหั่นเก็บนี่เพี้ยวกวาดช่วยกันแปลงพระธาตุเจดีย์ประจำวัดประจำหมู่บ้านของเฮาลูกหลานตานเต้าก็จะได้ภาคภูมิใจลูกเคยหลานเคยลูกสะใภ้หลานสะใภ้ที่อื่นที่ไกลก็จะได้
โอ้ได้จ๋าโอ้แม่เคยแม่ย่าอันอย่างอีก็วันนี้เฮาก็จะได้วางศิลาฤกษ์ภาคเจ้า9:59 นาทีก็จะได้วางสืบชะตาหลวงสืบชะตาหมู่บ้านในวันนี้ไผยังบ่ได้ให้ได้หอมยังบ่ได้เขียนชื่อนามสกุลวันดินปีเกิดเกาะเต้าตันอยู่เนอะใส่ชื่อใส่นามสกุลเรียบร้อยแล้วก็เอามาใส่ในบาทหลวงพิธีนี้หนึ่งเดียวในเมืองฝางเนอะส่วนมากบาทหลวงเปิ้นจะเอาใส่น้ำมนต์แต่วัดห้วยงูในเฮาทำแบบให้มีประวัติศาสตร์ของเมืองฝางเป็นมังกะละกับตัวก็ตนเป็นมังกะละกับครอบกับครัววันนี้เขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดแล้วก็ปัจจัยตามอายุเนาะตามอายุ50ก็ใส่50ก็ได้หรือจะใส่108ก็ได้108 109ก็ได้เป็นมังกะละเนาะ108ก็ได้109ก็ได้เป็นมังกะละหรือพายจะใช้แบงค์เท่าก็ได้ เท่าก็ได้เฮาก็จะได้เป็นสมทบทุนในการก่อสร้างเจดีย์พระธาตุเจดีย์ของเฮาเนอะเรียนเจอเนอะเฮาก็จะมีที่ไหนนะหนึ่งเดียวในเมืองฝางเฮาจะได้จอมชื่อต่อมนำสกุลเฮาในบาทหลวงเฮาก็จะได้ภาคภูมิใจมีที่ไหนเนอะมันสร้างพลังฮือกับหมู่บ้านของเฮาพี่น้องคณะสัตยาในวันนี้ก็เรียนเจิญเนอะเรียนเจิญยกมาถึงบ้านก็ได้เป็นอย่างวันนี้คณะกรรมการสมภารหลวงพ่อสมภารเจ้าวัดหลวงพ่อพระโคมีความเต็มใจเนอะยกมาถึงบ้านก็ได้พี่น้องคณะสัตยาเรียนเจิญวันนี้ที่ขวงแก้วอารามของวัดโสภณารามให้งูในเฮาเนอะมี10มามี20มา20เนอะพี่น้องคณะสัตยาถ้ามาบ่ได้แต่ก็เป็นหยังเนาะมาบ่ได้แต่ก็เป็นหยังก็บางคนเพิ่นก็ติดงานเนาะก็เป็นหยังถ้ามาบ่ได้ก็เป็นหยังก็ถือว่าได้ร่วมบุญร่วมกุศลมาช่วยแห่งวันดาก็ได้เนาะมาร่วมบริจาคอะไรอย่างกะมาช่วยเพิ่นแต่ว่าวันถึงวันการวันงานเฮาติดงานติดการก็เป็นหยังเนอะพี่น้องคณะสัตยาญาติโยมโดยเฉพาะพี่น้องบ้านห้วยงูในโดยเฉพาะพี่น้องห้วยงูกลางเนอะถ้าเสียงนี่มันไปเนาะพี่น้องห้วยงูกลางพี่น้องบ้านนอกเฮาห้วยงูนอกพี่น้องสัมภาคาสีถ้อยวันนี้พี่น้องหัวฝายก็จะเอาเข้านุกงาสูตรพี่น้องไทยใหญ่เอามาเป็นลงทานเนอะมาลงทานมาหอมกับพี่น้องบ้านหึงงูในเฮาพี่น้องหัวฝายวันนี้ก็มีลงทานอยู่2-3ลงทานเนอะพี่น้องเนอะมาช่วยกันเนอะพี่น้องคณะสัตยาอีพ่ออีแม่อายุ80วันนี้เฮาได้อาราธนานิมนต์พระสารพระพุทธรูปสาปิมปารูปเมืององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าอันเป็นกู้บ้านกู้เมืองของบ้านห้วยงูในเฮาเป็นพระสารเนอะได้อัญเชิญมานิมนต์มาไว้เป็นประธานในการทำพิธีสืบชะตาหลวงพ่อเจ้าวาดว่าพระสาปิมปารูปนี้เป็นพระสารมีอายุบ่ต่ำกว่า100 ปีแล้วก็หูได้จะได้ว่าอายุ100 ปีก็เพราะว่ามีผู้เฒ่าคนแก่ประจำหมู่บ้านเนี่ยเปิ้นยังมีชีวิตอยู่ณปัจจุบันเนี่ยเปิ้นอายุอยู่90 ปลายละลองเกิดพอเตอะ
คนเฒ่าเปิ้นอายุ90ปลายแล้วเปิ้นบอกว่าอีป้อเกิดมาเป็นละอ่อนก็หันพระองค์เนี้ยพิมพ์ปาสารูปเหมือนพระพุทธเจ้าองค์เนี้ยก็มีอยู่แล้วเราเกิดพอเตอะป้อเปิ้นพอเฒ่าเปิ้นอายุ90ปลายเนาะแล้วก็มีอยู่ก่อนแล้วมันก็ต้อง100ปลายละ มันก็ต้องมีอายุ100ปลายแล้วพี่น้องคณะสถาวันนี้ได้นิมนต์มาเป็นประธานในการเฮาจะสืบชะตาหลวงชะตาประจำหมู่บ้านของเฮาในวันนี้ก็บัดเดี๋ยวนี้ก็6 โมง48โอ้อู้ไปอู้มาก็เว้ยเหมือนกันเนอะก็จะได้เข้ารายการนี่ก็สักชั่วโมงหนึ่งก็จะได้ไปเก็บเต็นท์ เก็บเต็นท์แล้วก็จะได้ไปฉันจังหันข้าวต้มวันนี้ก็คณะแม่บ้านคณะสถาบ้านหึงงูในเฮานี่ได้เลี้ยงข้าวต้มจังหันครูบาอาจารย์ตลอดจะเลี้ยงข้าวต้มพี่น้องคณะสถาที่มาช่วยการช่วยงานในวันนี้ก็พี่น้องคณะสถาบ้านหึงงูในเฮาเนอะภายที่ยังบ่ได้เขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดก็เรียนเจอเนอะก็ใส่ปัจจัยตามอายุเนาะจะอุทิศไปหน้าก็ได้ยกมือ10 นิ้วอุทิศไปหน้าก็ได้ก็เติงเหออีพ่ออีแม่ก็เติงปู่ป้าหน้าอาว่าอีพ่ออีแม่เฮาก็เติงหาเปิ้นโอ้วันนี้ลูกเต้าลานเลนได้มาห่วมได้มานี้เป็นเจ้าภาพได้ก่อสร้างห้างแปลงได้วางศิลาฤกษ์พระธาตุเจดีย์ประจำหมู่บ้านของเรานั้นนี้ก็นึกถึงเปิ้นก็ได้เนอะนึกถึงเปิ้นบอกคือบอกกล่าวให้เปิ้นนึกถึงหน้าเปิ้นชื่อนามสกุลเปิ้นแม้แต่ว่าเปิ้นจะจบชีวิตไปหลาย10 ปีบางคนก็50-60 ปีถ้าอู้ถึงทั้งโลกแสดงถึงความกตัญญูหรอแสดงถึงความกตัญญูกตเวทีต่อบุพการีต่อปู่ป้านาอาแม้แต่ว่าเขาเรานั้นจะได้ล้มตายหายจากไปแต่ว่าเฮานึกถึงเปิ้นถึงพ่อถึงแม่เปิ้นเกิดเฮามาปู่ป้านาอาเปิ้นได้เคยช่วยเฮาได้เปิ้นเคยได้เลี้ยงเฮาอีนะเฮาแสดงถึงความกตัญญูหูคุณต่อบิดามารดาหูคุณต่อปู่ป้านาอาที่เปิ้นเคยได้ช่วยเฮาได้เปิ้นได้เลี้ยงเฮาแม้เขาเหล่านั้นจะล้มตายหายจากไปเกิดเป็นเทวดากะไปเกิดเป็นลูกเป็นหลานเฮากะหรือบ่ยังบ่ได้ไปเกิดแต่มันแน่คำอธิษฐานในวันเนี้ยในวันที่เฮาวางศิลาฤกษ์วันเนี้ยอาจจะไปปลดงดเนื่องคือเขาเหล่านั้นก็ได้เนอะมันแน่ผีปางปลายเป็ดสัพเวสีหมูหมากาไก่ที่เฮาได้ย่ำได้ยีมดแมงหิ่งห้อยก็ดีเนาะมันแน่เฮาได้ทำบุญสุนทานในวันเนี้ยเฮาได้อธิษฐานได้บอกได้กล่าวในวันนี้หอม10 บาท20 บาทเอาให้เอาแหงมาช่วยคณะสถาบันห้วยงูในช่วยกันในวันนี้หรือก่อนนั้นได้ช่วยกันแปลงผามกะได้ช่วยกันปัดปันเพี้ยวช่วยกันแปลงห้องน้ำกะปัดกวาดในวัดในวาอารามที่นี่ก็ดีเขาได้บอกบุญกุศลนี้แม้นบ่ได้หยาดน้ำลงดินก็หยาดแห้งนึกเอาจิตโวยยิ่งกว่า 7G 8G กันเนอะ5G ว่าโวยแล้วจิตเขาเนี่ยจิตก็คือความนึกคิดของเขาเนี่ยนึกถึงพ่อแม่ปู่ป้านาอาที่เขาเหล่านั้นได้ล้มตายหายจากแม้แต่หมูหมากาไก่สัตว์สิงหิ่งห้อยที่เขาได้ย่ำได้ยีอีนะก็นึกถึงเขาเมื่อเขาได้อานิสงส์ผลบุญก็เรียนเจอเนอพี่น้องคณะสถานเนอเรียนเจอเนอท่านใดที่ยังอยู่ตั้งบ้านตั้งจองก็ดีหรือว่าจังกึดถอกอีนะ
อากาศในวันนี้ก็บ่ปอหนาวต่อใดเนอะอากาศณที่ห้วยงูในวันนี้ก็ประมาณสัก14องศา14องศา14องศาก็พอหายพอดีเนาะมันหนาวแต่ที่หนาววันนั้นเมื่อเดือนแล้วนี่ก็9องศาเนาะ9องศาแต่วันนี้พอหายพอดีเนอะวันนี้ก็มีพระสังฆครูบาอาจารย์ภายในตำบลเฮานี่ก็หลายตนหลายองค์ก็จะได้มาเป็นองค์เมตตาสวดสืบชะตาโดยเฉพาะเจ้าของพื้นที่หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอฝางหลวงพ่อเจ้าคณะตำบลแล้วก็จังมีครูบาอาจารย์พระสังฆะขึ้นเสียข่าวก็โดยพระเดชพระคุณหลวงปู่ครูบาธรรมทินหรือหลวงปู่ดอยวัดพระธาตุจอมพ่อท่านอาจารย์พระครูปฏิวัติรัตนโชติท่านอาจารย์พระมหาเสาแก้วท่านอาจารย์พระครูกนยาประโมทอาจารย์สมหวังท่านอาจารย์พระครูอย่างศิลาพรเนาะวัดเมกาถ้าจำมาพิษ สัมปตองก็เมตตามาเนอะหลวงพ่ออาจารย์พระมหานพดลเจ้าคณะอำเภอวังเหนือเจ้าวาดวัดบรรพตหลวงพ่อพระครูสถิตสารธรรมเนาะหลายตนหลายองค์เนาะครูบาอาจารย์วันนี้ที่แน่ๆนี่ก็อาจารย์พระครูอภิวัตรวณวิกรมพอขึ้นเสียข่าวก็ได้เดินทางมาถึงตั้งแต่ตะวันแล้วเนอะกับลูกศิษย์ลูกหาพระเถรเนนน้อยเนอะมา4 องค์ มาพอมาแอลมาพอการพองานก็มาเตรียมการเตรียมงานที่นี่ก็ได้รับความเมตตาพร้อมกับตั้งศาลาโดยอาจารย์สมาสมชาติท่านอาจารย์ทวีศักดิ์หรือตุปีนมตุปีตะวันตุปีโยปีนานต้าปีนานด้าปีนานแดงเน้นแสงก็ได้มาเตรียมการเตรียมงานมาพอกอยที่นี่สนองงานครูบาอาจารย์หลวงพ่อเจ้าวาดวัดห้วยงูมาสนองงานครูบาอาจารย์ขึ้นสีขาวยมโดยช่วยกันในวันนี้เฮาก็จะได้สร้างประวัติศาสตร์คือบ้านห้วยงูในเฮาได้สร้างประวัติศาสตร์คือตำบลสันทรายของเฮาได้สร้างประวัติศาสตร์อำเภอฝางเฮาได้สร้างประวัติศาสตร์คือขึ้นสีขาวของเฮาว่าเฮาได้ร่วมด้วยช่วยกันในการพิธีวางศิลาฤกษ์พระธาตุวัดโสพนารามห้วยงูในตำบลสันทรายอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ขณะนี้ออกอากาศสดผ่านแม่คายวัดฝ่ายหินสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาและวัฒนธรรม104.50เพราะว่าวันนี้เมินมันจังพดจดไป106 จังไป106แล้วก็ขอแจ้งคำเนอพี่น้องเมืองฝางหรือว่าพี่น้องที่อื่นฝางก็สถานีวิทยุคณะสงฆ์อำเภอฝางนี่ก็เอาขึ้นไปเปลี่ยนอยู่เนอะเปลี่ยนจาก100.25เป็น88.50ก็บาเดี๋ยวนี้เบอากาศเสาอากาศก็เปลี่ยนละค้างแต่เปลี่ยนที่ในเครื่องต้องไปแมทไปเปลี่ยนประมาณสักเดือน2 เดือนก็จะได้ออกอากาศละเปลี่ยนเป็น 88.50 จาก 100.25 เพราะว่าไปตรงกับคลื่นลักคลื่นทหารที่แม่เขาต้มแม่จันสมัยตะกอนเป็น914เป็น AM 914แต่ว่าเปิ้นก็ตั้งแต่เปิ้นฮื้อมีสถานีวิทยุส่วนราชการบางส่วนเปิ้นก็
จากมี AM เปิ้นก็เอา FM แล้วไปจนกันไปตรงก็เฮาไปตรงก็เปิ้นเฮาไปตรงเปิ้นมันมีจนกับ3ขึ้นที่เมืองเปาตัวเนอะที่เมืองเปานี่ก็100.25เหมือนกันถ้าจักเสาสูงที่ดอยธาตุเนี่ยพระธาตุมอนเป็นนี่ก็ฮับเมืองเปาได้แต่เฮาไปของเปิ้นบ่ได้ เฮาเสามันต่ำของเปิ้นเสามันสูงแต่ว่าที่แม่เขาต้มนี่ความรักความเป็นจริงแล้วมาบ่ได้มันติดดอยกิ่วหง มันติดดอยกี่หงมันติดดอยจางมาบ่ได้แต่ว่าตามกฎระเบียบของกสนชเนี่ยมันต้องขึ้นลักเปิ้นก็ได้อ้างตัวนั้นแต่ว่าทางเทคนิคแล้วก็ได้ทดสอบกันละคลื่นของฝางนี่จะไปหายอยู่ที่นะด่านกิ่วลมฮะนะลานกิ่วสไตล์ตอนนั้นนะแล้วก็ลงไปไม่จันอย่างนั้นก็บ่ได้ละแล้วก็ไปตั้งไม่สวยไปตัวตั้งไม่สวยก็ไปตึกที่ตั้งไม่สลักอย่างมันเนี่ยตั้งห้วยชมพูนี่ตาอันก็เลยมันจำเป็นได้เปลี่ยนเพราะหลีกเลี่ยงเกิดมีปัญหาเนาะเฮาก็ของสถานีวิทยุคณะสงฆ์อำเภอฝางก็รอดพ้นมาก็ถือว่าหน้าบุญเนาะก็สถานีในเมืองฝางเนี่ยที่เป็นสถานีคณะสงฆ์เนี่ยทำ2-3ขึ้นก็อยู่บ่ได้เพราะหยังเพราะต้องมีค่าใช้จ่ายสูงพอสมควรแต่ว่าสถานีวิทยุคณะสงฆ์อำเภอฝางเนี่ยก็ได้รับความเมตตาจากคลื่นสีขาวอุปถัมภ์ถึงได้อยู่รอดปลอดภัยมาถึงทุกวันนี้แต่ก็ช่วงนี้ก็ดับไปก่อนกำลังเปลี่ยนขึ้นอยู่เนอะพี่น้องคณะศรัทธาบ้านหึงงูนายเฮาเนอะบัดเดี๋ยวนี้ก็ไกลละ7 โมงเนอะยังเต้ายังตันอยู่นึ่งเข้าเป่าไฟก็ยังเต้ายังตันอยู่เนอะพี่น้องคณะศรัทธาวันนี้9:59 นาทีก็จะได้พิธีสืบชะตาหลวงเนอะก็เราสักกรรมเดี๋ยวท่านอาจารย์มาสมชาติมาเปลี่ยนเนาะเสียงก็เริ่มไปละพี่น้องคณะศรัทธาก็มาอู้มาจ่ามาทักมาตายเนาะก็เหมือนได้มาอู้มาจ่ากันเตี้ยก็พยายามประคับประคองเพราะว่าลิ้นก็ไข้แข็งเพราะว่าอันนี้ก็บ่ได้ออกเสียงดังต่อใดเพราะว่ายังมาออกเต็มเสียงเพราะว่าประคับประคองไว้เพื่ออันจะได้นี้เนาะเรื่องกำลังออกเต็มเสียงอยู่มาออกเต็มเสียงจะคล้ายๆเสียงจะอมลิ้นหน่อยเนอะเพราะว่าแบบบากล้าออกเต็มเสียงจะเซฟเสียงไว้ก่อนเพื่อจะได้ช่วยครูบาอาจารย์เห็นไหมเนาะถ้าออกเต็มเสียงนี่ก็จะเสียงจะดังฟังชัด เสียงดังฟังชัดแล้วก็วันนี้คู่ไม้คู่มือนี่ก็ยังมามีเตี้ยก็เลยบากล้าโอ้ยเพราะว่าห้องว่าอย่างพวยมันมามีเนาะจะเล่านิทานก็บ่ได้ก็กลัวมันเอาเรื่องนั่นไปใส่เรื่องนี้เนาะเดี๋ยวอาจารย์มาแล้วเด้อก็นิมนต์ครับผมก็วันนี้ขอความผาสุกความเจริญรุ่งเรืองกับครูบาอาจารย์ตลอดถึงคณะศรัทธาเนอที่ได้เกิดฟังในวันนี้มีความสุขความเจริญอายุวันโนสุขังพระลังทุกท่านเข้าวัดเข้าวาฟังธรรมะจากหลวงตาเสริมชีวาให้สุขสดใสยึดมั่นหลักธรรมคำสอนไว้ให้ขึ้นใจความดีรีบทำกันไว้หญิงชายอย่าได้นายเชิญชวนทุกท่านเข้าวัดเข้าวาทำบุญด้วย
ศรัทธาคุณบุญพาให้เราสุขีจะทำการใดนำใช้ในสิ่งดีทำบุญให้ทานวันนี้ไม่มีใครว่าใครชังสมัยก่อนประทับใจปู่ย่าตายายวันพระไม่เคยเบื่อหน่ายจำได้ไม่ลืมสักครั้งเหตุใดวันนี้มีคนเข้าวัดน้อยจังอยากให้ก่อนอีกครั้งฝากความหวังกับคนรุ่นใหม่เชิญชวนทุกท่านเข้าวัดเข้าวารับศีลรับพรหลวงตาเสริมคุณค่าให้กับจิตใจกระทำความดีเรื่องนี้ไม่ต้องอายใครว่างจากการงานเมื่อใดเชิญชวนท่านไปทำบุญชวนทุกท่านเข้าวัดเข้าวารับศีลรับพรหลวงตาเสริมคุณค่าให้กับจิตใจกระทำความดีเรื่องนี้ไม่ต้องอายใครว่างจากการงานเมื่อใดเชิญชวนท่านไปทำบุญกระทำความดีเรื่องนี้ไม่ต้องอายใครฝากเพลงเชิญชวนหญิงชายอย่าอายเรื่องการทำบุญสถาญาติโยมได้ฟังครูบาอาจารย์เนาะท่านอาจารย์จำเริญได้มาพบมาป้ามาสนทนามามาจ๋าจบลงไปเนาะต่อไปก็จะได้พบปะกับอาตมาต่อแต่ก่อนที่จะพบปะกันเอาเชิญชวนใส่บาตรรับอรุณทำบุญตอนเช้าก่อนเด้อ
ศรัทธาญาติโยมอรุณสวัสดิ์ธรรมสวัสดีพบกันอีกรอบหนึ่งสำหรับศรัทธาที่ติดตามตั้งคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาโดยมีแม่ข่ายที่ออกอากาศจากวัดไฟหินในเมตตาของครูบาอาจารย์ท่านพระครูสมุวิทย์สุวัฒน์วรกิจโจซึ่งขณะนี้ก็กำลังเดินทาง เดินทางมาร่วมกิจกรรมงานบุญพิธีวางศิลาฤกษ์ที่วัดโสภณารามห้วยงูในท่านอาจารย์ก็ออกเดินทางจากวัดฝ่ายหินมาแล้วศรัทธาก็คงจะมาอยู่ระหว่างทางแถวเจียงดาวแถวนี้แหละเนาะสักแหมบำเบิญก็คงจะเดินทางมาถึงวันนี้ก็คงจะรวมพลคนสีขาวคนครอบครัวคลื่นสีขาวตึงครูบาอาจารย์ตึงศรัทธาญาติโยมสาธุชนผู้ฟังรายการอย่างตังเชียงใหม่นี่ก็ทราบว่าจะเดินทางมาด้วยกันหลายรูปหลายองค์ตังดอยหล่อเนาะท่านอาจารย์พระครูกัลยาณปราโมทท่านพระครูสถิตสารคุณท่านอาจารย์วรรณชัยชยานันโทตุลุงยองท่านอาจารย์ชัยวัฒนาคเสโนก็จะเดินทางติดตามมาซึ่งตะวันนี้ท่านอาจารย์รองเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อพระครูอภิวัฒนวิกรมผอ.คลื่นสีขาว ได้เดินทางมาถึงแล้วมาดูมาเตรียมดาสถานที่บอกนู่นบอกนี่เพื่อจะให้บัดต้องได้มาแก้ไขปรับปรุงอย่างนักเนาะตามความรู้ตามประสบการณ์ของท่านอาจารย์ตอนนี้ก็จัดสถานที่เป็นที่บรมวลเรียบร้อยแล้วสถานก็รอเวลาได้เลิกเบิกฟ้าเวลาที่เหมาะสมเท่านั้นเองพิธีกรรมพิธีการในช่วงตอนเช้าวันนี้ตั้งแต่10 นาฬิกา 10 โมงเป็นต้นไปจะเป็นพิธีสืบชะตาสืบจตุตาหลวงในช่วงเช้าก่อนจะถึง10 โมงถ้าครูบาอาจารย์คลื่นสีขาวได้เดินทางมาถึงแล้วก็จะได้ฮือเปิ้นได้มาพบปะมาสนทนามามาจามาจัดรายการด้วยกันไปเป็นรูปเนาะอาตมาตอนนี้ก็ขั้นเวลาเป็นมวยก่อนเวลารอครูบาอาจารย์มาถึงก็จะได้ว่ามอบเวรประเคนใหม่สลับสเปลี่ยนอูจากันไปตะกี้ติจบลงไปตั้งแต่6 โมงถึง7 โมงเช้านั้นท่านอาจารย์จำเริญอาจารย์จำเริญโชติปัญโยได้มีสมณะเมตตาได้มานั่งคันรายการจัดรายการ
1 ชั่วโมงอาตมานี่ลุยมาตั้งแต่ตี 2 ครึ่งตี 3 ตี 4 ตี 5นะตี 5 ครึ่งบ้าบ่ไหวแล้ว 6 โมงห้องท่านอาจารย์จำเริญขึ้นมาสลับซับเปลี่ยนกันเพราะการสนทนาอูจาหนังอูมันเมินนะสถาโดยความที่เฮาง่วงเหงาเพลียเนาะจากการเดินทางก็ดีจากการพักผ่อนบัดเต็มที่ก็ดีสติสมองมันทำงานบัดสัมพันธ์กันกำอูกำจากับสมองมันแบบไปด้วยกัน สมองมันจะคิดจ้ากำอูมันก็จะอูจ้าลงไปเลย ขออนุญาตพักตอนนี้ก็ได้พักผ่อนเอาแห้งพอสมควรได้ส่งน้ำได้พักผ่อนพอสมควรแล้วก็จากได้ใจช่วงเวลานี้มาสนทนามามาจานำสารธรรมมาฝากมาแบ่งปันสถาอีพ่ออีแม่ได้สดับรับฟังกันต่อไปช่วงนี้สถานีวิทยุเดิมที่เฮามีอยู่ในการออกอากาศกระจายเสียงในพื้นที่อย่างที่เมืองฝางนี่สถานีวิทยุก็รอปรับปรุงเปลี่ยนแปลงคลื่นนะทางกสทช.ก็กำลังดำเนินการในส่วนการตรวจสอบคลื่นสัญญาณต่างๆของเครื่องกระจายเสียงเครื่องส่งสัญญาณออกอากาศทยอยกันอนุมัติไปเรื่อยๆอย่างที่วัดบรรพตสถิตที่ลำปางที่ใดคลื่นของวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางก็เช่นเดียวกันตอนนี้ได้ตั้งเสาตั้งเสียงส่งตั้งอย่างเรียบร้อยแล้วตรวจสอบสัญญาณเรียบร้อยรอการอนุมัติปุ่งมาประกาศมาออกอากาศได้ก็จะเริ่มดำเนินการได้ตอนนี้เท่ากับว่าตั้งลำปางก็ดับปิ้งบ่มีไผฮู้ว่ามีกิจกรรมอยู่ที่นี่ตั้งส่วนอื่นๆตั้งเวียงป่าเป่านี่ยังโอเคอยู่เนาะตั้งเมืองน่านก็คงเหมือนกันนะเหมือนกับตั้งสถานีอื่นๆที่รอปรับปรุงอยู่เนาะฉะนั้นก็คงจะว่างเป็นสุญญากาศมาได้ฟังธรรมไปแหมหลายวันอยู่ กว่าที่จะได้ฟังน้ำเนียงเสียงธรรมฟังธรรมะจากคลื่นสีขาวของเฮาก็รอเนาะรอไปแหมน้อยนะอย่างใดก็ตามเมื่อมีการเปลี่ยนผ่านเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงมันก็ย่อมจะเกิดปัญหาติดขัดข้องอยู่อย่างนี้สักช่วงเวลาหนึ่งเมื่อทุกอย่างมันขับเคลื่อนไปตามวันเวลาตามจังหวะชีวิตนะมันก็จะสุดท้ายมันก็จะเรียบร้อยไปในที่สุดศรัทธาญาติโยมอีพ่ออีแม่ทั้งหลายแฟนรายการที่ติดตามรับฟังรายการอยู่วันนี้ก็จะมากันต่อเนาะถึงประเพณีนิยมที่ประเทศไทยของเราได้มีการสร้างธาตุสร้างเจดีย์มามันเริ่มต้นที่ไหนเมื่อใดอย่างใดศรัทธาก็คงจะย้อนรอยถอยหลังไปเมื่อสมัยของพระเจ้าอโศกมหาราชซึ่งในสมัยนั้นพระเจ้าอโศกมหาราชทรงอุปถัมภ์ซึ่งท่านได้ทรงอุปถัมภ์การสังฆายนาพระธรรมวินัยครั้งที่3ณวัดอโศการามเมื่อเสร็จพิธีสังฆายนาแล้วได้ส่งสมณทูต9 สายด้วยกันเพื่อไปประกาศศาสนาประกาศพุทธศาสนาในนานาอารยประเทศที่ใกล้เคียงโดยถวายคำแนะนำของพระโมคคัลลีบุตติสเถระในส่วนของพระองค์เองพระเจ้าอโศกมหาราชก็ได้เสด็จจาริกแสวงบุญไปยังสถานที่ต่างๆที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้ากับพระสาวกเจ้าทั้งหลายที่สำคัญเช่นไปสถานที่ประสูติของตรัสรู้แสดงประถมเทศนาและปรินิพพานพร้อมกันนั้นได้ทรงสร้างสถูปหรือว่าเสาอโศกประดิษฐานไว้ในที่นั้นๆเพื่อเป็นที่สักการะบูชาของคนในถิ่นนั้นๆและเป็นเครื่องชี้ให้คนรุ่นหลังได้รู้ว่าณที่แห่งนั้นมีความสำคัญในฐานะเป็นสถานที่ที่พระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้ปรินิพพานเป็นต้นสันนิษฐานได้ว่าประเพณีนิยมในการสร้างเจดีย์เกิดขึ้นและถือปฏิบัติกันอย่างแพร่หลายในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชนั่นเอง
ข้อมูลในคัมภีร์พระพุทธศาสนาบอกว่าพระเจ้าอโศกมหาราชทรงสั่งให้สร้างสถูปประดิษฐานไว้ทั่วชมพูทวีปหรือว่าประเทศอินเดียเป็นจำนวนถึง 84,000 องค์ดังข้อความในคัมภีร์สมันตะปาสาธิกาตอนหนึ่งพอสรุปความได้ว่าเมื่อพระพุทธเจ้าปรินิพพานประมาณ218 ปีณเมืองปัตตาลีบุตรพระเจ้าอโศกมหาราชขณะนั้นก็กำลังกำศึกทำศึกสงครามมาโดยตลอด โดยเฉพาะที่แคว้นกาลิงคะ พระองค์ได้รู้สึกสลดพระทัยที่ได้ทอดพระเนตรเห็นคนล้มตายเป็นอันมากจากศึกสงครามวันหนึ่งพระองค์ทอดพระเนตรเห็นสามเณรนิโครธสามเณรจิวานิโครธก็ได้เกิดความศรัทธาเลื่อมใสในศรัทธาอากาศหนาวอยู่เนอะตัวไว้เปิดประตูนะลมมันโกกลมมันเข้ามาอากาศเย็นมากนะขออนุญาตปิด ถึง ที่พระเจ้าอโศกได้หันสามเณรรูปหนึ่งชื่อว่าสามเณรนิโครธซึ่งได้เดินบิณฑบาตโดยอาการสำรวมอยู่ตามสมณะสารูปเหล่ากอของสมณะนะหันแล้วก็เกิดศรัทธาเลื่อมใสยิ่งเมื่อได้ฟังธรรมก็เกิดศรัทธามากขึ้นได้ตั้งแต่หันมาก็ได้พาถวายภัตตาหารแก่พระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรเจ้าวันละถึง600,000 รูปต่อมาก็ทรงรับสั่งให้สร้างมหาวิหารหรือว่าวัดใหญ่ชื่อว่าวัดอโศการาม แปลว่าวัดที่บ่มีความเศร้าโศกความเศร้าโศกบ่มีโดยพระสงฆ์ได้มอบหมายให้พระอินทคุตตะเถระเป็นผู้ดูแลการก่อสร้างใช้เวลาสร้างถึง3 ปีนอกจากนี้พระเจ้าอโศกมหาราชยังทรงรับสั่งให้สร้างวิหารเล็กอีกจำนวนถึง 84,000 แห่งพร้อมกับเจดีย์ 84,000 องค์ไว้ในเมือง 84,000 แห่งทั่วชมพูทวีปหรือว่าประเทศอินเดียมีข้อสันนิษฐานเพิ่มเติมว่าสถูปเหล่านั้นบ่ได้ประดิษฐานอยู่เฉพาะในอินเดียเท่านั้นแม้ในประเทศจีนประเทศใกล้เคียงก็มีสถูปของพระเจ้าอโศกมหาราชประดิษฐานอยู่โดยคตินิยมสร้างเจดีย์นี้ก็ได้แพร่หลายไปอย่างมากในประเทศอินเดียในสมัยของพระเจ้าอโศกมหาราชผู้เป็นกษัตริย์แห่งราชวงศ์โมริยะและสมัยหลังจากนั้นพระเจ้าอโศกมหาราชได้รับการนับถือว่าทรงเป็นผู้ริเริ่มกระแสแห่งพุทธศาสนาแบบใหม่คือแบบที่มีฆราวาสผู้ครองเรือนมีบทบาทสำคัญกับพระภิกษุเหมือนฆราวาสหลายท่านได้ทำมาแล้วในสมัยพุทธกาลเช่นพระเจ้าพิมพิสารพระเจ้าประเสนทิโกศลอนาถปิณฑิกาเศรษฐีนางวิสาขามหาอุบาสิกาการสร้างเจดีย์ในอินเดียในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชหรือในสมัยหลังจากนั้นบ่ได้มีจุดประสงค์เพียงเพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่านี้เป็นพุทธสถานเท่านั้นแต่ยังมีจุดประสงค์เพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุหรือพระธาตุของพระอรหันต์ไว้เป็นที่บูชาสักการะของพวกฆราวาสผู้ครองเรือนที่ต้องมกมุ่นอยู่กับการประกอบอาชีพเลี้ยงตัวเลี้ยงครอบครัวบ่มีเวลาไปวัดเพื่อฟังธรรมบ่มีเวลา ไปนั่งปฏิบัติธรรมรักษาศีลแต่ประสงค์ที่จะได้บุญโดยเพียงแต่ไปกราบไหว้บูชาเจดีย์ที่อยู่ใกล้บ้านเสร็จแล้วก็ไปประกอบอาชีพของตนที่สำคัญคือเจดีย์นั้นสร้างไว้ที่ไหนก็ได้ไม่จำเป็นจะต้องสร้างไว้ในวัดฆราวาสผู้ประกอบอาชีพบางทีบ่ประสงค์จะเข้าวัดเพราะต้องเสียเวลามากหรือบางกรณีอาจจะเกรงใจพระภิกษุที่อยู่ในวัดเกรงว่าจะเป็นการรบกวนแต่ก็ประสงค์จะทำบุญ
เมื่อมีการสร้างเจดีย์ไว้ในสถานที่ต่างๆซึ่งบ่ได้เป็นบริเวณวัดใดวัดหนึ่งชาวบ้านก็ไปกราบบูชากันตามสะดวกโดยบ่ต้องได้เกรงใจว่าเป็นการรบกวนพระภิกษุดังที่กล่าวไว้ในตอนต้นแล้วว่ามหากัสสปะเถระได้อธิษฐานและจารึกไว้ว่าในอนาคตพระเจ้าอโศกมหาราชจักเป็นผู้ฮือพระบรมสารีริกธาตุแพร่หลายไปต่อมาเมื่อพระเจ้าอโศกมหาราชทรงครองราชสมบัติทรงสร้างวิหารและสถูปถึง 84,000 แห่งประสงค์จะได้พระบรมสารีริกธาตุมาบรรจุไว้เป็นที่สักการะบูชาต่อมาก็ค้นพบพระบรมธาตุที่ท้าวสักกะเก็บรักษาไว้ตั้งแต่ครั้งสมัยพระเจ้าอาชาติศัตรูโน้นพระองค์รับสั่งให้บรรจุไว้ในสถูป 84,000 องค์ทั่วชมพูทวีปหรือว่าประเทศอินเดียขอบคุณครับซึ่งประดิษฐานเป็นที่บูชาสักการะมาจนกระทั่งทุกวันนี้เช่นเจดีย์ศรีมหาโพธิ์พุทธคยาสถานที่ที่พระสิทธัตถะโคตมะหรือว่าเจ้าชายสิทธัตถะโคดมได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าพระนามว่าพระพุทธเจ้าพระโคตมะพุทธเจ้าสันนิษฐานว่าเริ่มก่อสร้างในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชแล้วก่อสร้างต่อเติมแบบที่ปรากฏอยู่ในปัจจุบันประมาณพุทธศักราช 700ได้รับการบูรณะซ่อมแซมมาแล้วหลายครั้งเจดีย์องค์ที่หันอยู่ในปัจจุบันมีความสูง180 ฟุตแล้วก็มีธรรมเมกาสถูปที่สารนาถสถานที่แสดงประถมเทศนาธรรมจักรปวัตนธรรมจักรปวัตนสูตรโดยพระปัญจวัคคีย์สันนิษฐานว่าองค์เดิมสร้างขึ้นในสมัยราชวงศ์โมริยะอาจจะสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชก็เป็นได้แต่องค์ที่ปรากฏอยู่ในปัจจุบันสันนิษฐานว่าแต่งเติมขึ้นประมาณพ.ศ. 1000เป็นศิลปะคุปตะพระสถูปเจดีย์เป็นรูปทรงกลมขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง28 เมตรสูง33 เมตรมีช่องอยู่8ช่องรอบองค์สถูปซึ่งเป็นสัญลักษณ์บ่งบอกถึงมรรคมีองค์8มหาสถูปที่ซานจิซานจิปัจจุบันอยู่ในรัฐมัธยมประเทศของอินเดียที่นี่เป็นที่ดินแดนแห่งสถูปเจดีย์วัดวิหารเสาศิลาจารึกสันนิษฐานว่าเริ่มสร้างขึ้นตั้งแต่ประมาณพุทธศักราช 250 จนถึงพ.ศ. 1,700 สถูปที่มีชื่อเสียงมากที่สุดคือสถูปที่หนึ่งซึ่งเชื่อว่าพระเจ้าอโศกมหาราชสร้างขึ้นสมัยเป็นอุปราชปกครองกรุงอุเชนีและกรุงอุเชนีนี่แหละเป็นที่ประสูติของพระมหินทกุมารและนางสังฆมิตตาสถูปใหญ่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางถึง 36.5 เมตรสูง 16.4 เมตรเมื่อบวชเป็นพระเถระแล้วพระมหินทเถระกับพระสังฆมิตตาได้ในตอนที่ถูกส่งไปลังกาได้แวะพักที่ศาลจินี้ก่อนที่สถูปหมายเลข 3ที่สถูปหมายเลข 3มีการค้นพบอัฐิธาตุของพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะในพุทธศักราช 2394 เจดีย์ที่ซานจิเป็นรูปทรงอย่างทรงโอคว่ำบ่เข้าใจทรงโอคว่ำซึ่งถือเป็นรูปแบบที่เก่าแก่ที่สุดทรงองค์เหรอองค์คว่ำมั้งเนาะรูปแบบพระประเภทของเจดีย์รูปแบบเจดีย์ในอินเดียโบราณมีลักษณะเป็นเนินดินที่สร้างขึ้นเหนือหลุมฝังศพซึ่งเป็นที่มาของเจดีย์ทรงระฆังในปัจจุบันแต่บ่ปรากฏหลักฐานว่ามีรูปทรงอย่างไรกันแน่ต่อมาจึงวิวัฒนาการเป็นรูปแบบต่างๆสมเด็จพระบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพเขียนไว้ในเรื่องตำนานพุทธเจดีย์พ
พอสรุปความได้ว่าประเพณีการสร้างสถูปเป็นพุทธเจดีย์แพร่หลายในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชเป็นครั้งเมื่อครั้งพระองค์แจกพระบรมธาตุไปประดิษฐานในประเทศต่างๆและประสงค์ให้สร้างสถูปเจดีย์ที่บรรจุธาตุของพระสังฆเถระเป็นบริวารของมหาสถูปด้วยทุกแห่งไปครั้นเมื่อเกิดประเพณีการสร้างพระพุทธรูปขึ้นในสมัยคันธาระบางแห่งก็มีการแก้แบบของสถูปเพื่อมีซุ้มประจำองค์สถูปเพื่อบรรจุพระพุทธรูป อันจะทำให้องค์สถูปงดงามขึ้นพระสถูปองค์เดิมนั้นจัดอยู่ในประเภทเจดีย์กลายมาเป็นอุเทสิกะเจดีย์ตยคนทั้งหลายนิยมที่จะสร้างสถูปเป็นอุเทสิกะเจดีย์อุทิศพระพุทธเจ้าประเทศที่นับถือพุทธศาสนาเถรวาทหรือหินยานนิยมสร้างสถูปเป็นธาตุเจดีย์คือเป็นที่บรรจุพระบรมธาตุอัฐิธาตุในคณะที่ประเทศนับถือมหายานนิยมสร้างสถูปเป็นอุเทสิกะเจดีย์เช่นเจดีย์บุโรบุโดบรมพุทโธที่ดำเนินการสร้างเรื่อยไปจนสร้างเสร็จประมาณพุทธศักราช 1,300 มีทั้งหมด10 ชั้นใจหินอ่อนสร้างประมาณ2 ล้านลูกบาทฟุตใจคนงานวันละ 1,000 คนใช้เวลาก่อสร้าง35 ปีมีภาพประกอบเรื่องราวต่างๆ 1,460 ภาพเป็นภาพประกอบอีก 1,212 ภาพองค์เจดีย์ตั้งแต่ชั้นที่1ถึงที่8มีพระพุทธรูปเรียงรายในแต่ละชั้นโดยรอบจำนวน500 องค์มีเจดีย์อีกประเภทหนึ่งที่เรียกว่าปรางมีแบบอย่างมาจากปราสาทเรือนหลายชั้นปราสาทนี้เดิมทีเดียวสร้างขึ้นเพื่อเป็นที่อยู่ของคนมั่งมีสร้างโดยไม้ต่อมาก็มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงการสร้างปราสาทนิยมสร้างอิฐและศิลาเกิดเป็นพระปรางนิยมสร้างกันทั้งในกลุ่มคนที่นับถือพุทธศาสนาและศาสนาพราหมณ์หรือว่าฮินดูสร้างขึ้นเพื่อประดิษฐานพระพุทธรูปหรือเวทเทวรูปถ้าเป็นพระปรางในพระพุทธศาสนายอดทำเป็นสถูปแต่ถ้าเป็นพระปรางในศาสนาพราหมณ์ยอดทำเป็นตรีศูนย์ก็คือ3 แฉกหรือนพศูนย์คือ9 แฉก เจดีย์ที่พบในประเทศไทยมีทั้งแบบเจดีย์ประธานยอดดอกบัวตูมที่วัดพระศรีมหาธาตุจังหวัดสุโขทัยเจดีย์ประธานทรงระฆังที่วัดศรีสันเพชรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพระธาตุหฤพูนชัยจังหวัดลำพูนเจดีย์ทรงระฆังแบบทรงเครื่องเจดีย์ทรงเครื่องวัดพระศรีรัตนศาสดารามพระบรมมหาราชวังเจดีย์วัดสามพิหารจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเจดีย์ทรงปราสาทแบบหฤพูนชัยที่วัดกูกุฏจังหวัดลำพูนเจดีย์ทรงปราสาทแบบสุโขทัยที่วัดศรีมหาธาตุ จังหวัดสุโขทัยจังหวัดเจดีย์ทรงปราสาทยอดระฆังแบบสุโขทัยที่วัดเจดีย์7 แถวจังหวัดสีชัดจังหวัดสุโขทัยจังหวัดสุโขทัยเจดีย์ปราสาท7 ยอดระฆังแบบสุโขทัยที่วัดเจดีย์7 แถวสีชัดชนาลัยเจดีย์ทรงปราสาทแบบขอมที่ปราสาทหินพิมายจังหวัดนครราชสีมา เจดีย์ทรงปราสาทแบบขอมปราง3 ยอดจังหวัดลพบุรีเจ
เจดีย์ทรงปรางประธานติวัดมหาธาตุจังหวัดลพบุรีพระปรางวัดอรุณราชวรวรารามเจดีย์ทรงปรางนี้สะท้อนให้เห็นวัฒนธรรมสองสายพราหมณ์ฮินดูกับสายพุทธศาสนายอดปรางเป็นสามแฉกตรีคูณแสดงถึงอาวุธประจำตัวของพระศิวะพระอินทร์หรือทรงแสดงถึงเทพใหญ่สามองค์แบบฮินดูคือพระพรหมพระวิษณุและพระศิวะตีมูรตินั่นเองเนาะยอดปรางเป็นเก้าแฉกเช่นปรางวัดระฆังโคสิตารามกรุงเทพมีกิ่งรูปดาบแตกสาขาออกเป็นสี่ทิศแสดงถึงโลกุตตรธรรมเก่าเจดีย์มีส่วนประกอบสำคัญ3ตอนก็คือตอนล่างฐานรากนะมีหลายประเภทที่เรียกชื่อต่างๆกันตามการใจฐานไพรีนะฐานไพทีหรือว่าฐานเวทีรองรับสิ่งก่อสร้างหลายชนิดรวมกันเช่นฐานไพทีรองรับพระศรีรัตนเจดีย์เจดีย์ทองวัดพระศรีรัตนศาสดารามฐานเชิงบาทหรือฐานบัวเชิงบาท ฐานบัวเช่นฐานบัวเชิงบาทปรางประธานวัดราชบุรณะพระนครศรีอยุธยาฐานเคียงนะตอนกลางองค์เรือนธาตุตอนกลางนี้เรียกแบบวัฒนธรรมที่เบสว่าคันธาตุส่วนสำคัญตอนบนของเจดีย์ห้องหรือว่าซุ้มช่องละจรนำหรือไม่มีก็ได้นะห้องหรือซุ้มนี้สำหรับประดิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะเป็นอธิธาตุหรือพระพุทธรูปเจดีย์บรมพุทโธมีห้องสำหรับประดิษฐานพระพุทธรูปหรือเจดีย์กูกุฏในวัดจามเทวีจังหวัดลำพูนทำเป็นรูปซุ้มพักเพกาเช่นซุ้มพักเพกาของเจดีย์วัดป่าซักเชียงแสนซุ้มนานางของเจดีย์แปดเหลี่ยมวัดสะดือเมืองจังหวัดเชียงใหม่ซุ้มคดโค้งเจดีย์ทรายวัดเจดีย์7แถว4ชัดชนาลัยตอนบนหรือว่ายอดของเจดีย์ตอนบนนี้มีส่วนประกอบสำคัญเรียกว่าเหนือคันพระธาตุขึ้นไปเรียกว่าบัลลังก์เป็นฐานเชื่อมต่อระหว่างคันพระธาตุกับส่วนที่เหนือขึ้นไปซึ่งเรียกว่าปล้องฉะไหนนะคือส่วนที่มีลักษณะเป็นชัดหรือร่มซ้อนกันหลายลดหลั่นขึ้นวัฒนธรรมที่เบสถือว่าเป็นสัญลักษณ์บ่งบอกถึงรูปวจรภูมิ16ชั้นหรือเหนือขึ้นไปอีกเรียกว่าแจกันลูกแก้วหรือว่ากาลัสสะเม็ดน้ำค้างถือเป็นส่วนบนสุดของเจดีย์เนื้อขึ้นไปเรียกว่าแดนสุญญตาเจดีย์กับสังคมไทยประเพณีสร้างเจดีย์ในประเทศอาจจะมีมาก่อนที่พระโสนพระอุตตรและคณะจะมาเผยแพร่พุทธศาสนาในดินแดนสุวรรณภูมิเพราะในตอนที่พระเจ้าอโศกมหาราชเมื่อครั้งที่ยังบ่ได้นับถือพุทธศาสนาได้ยกทัพกรีธาไปตีแคว้นกาลิงคะ แตกยับเยินประชาชนชาวกาลิงคะบางส่วนได้อพยพมาที่ดินแดนสุวรรณภูมินี้ซึ่งคนเหล่านั้นอาจจะนับถือพุทธศาสนาอยู่ก่อนและร่วมกันสร้างเจดีย์ขึ้นเพื่อเป็นที่กราบไหว้สักการะบูชาต่อเมื่อพระเจ้าอโศกมหาราชรับจากแคว้นกาลิงคะทรงสลดพระทัยจากภัยพิบัติแห่งสงครามหันมานับถือพุทธศาสนาทรงอุปถัมภ์การสังฆายนาครั้งที่3แล้วได้ส่งสมณทูตไปประกาศพุทธศาสนาในนานาประเทศพระโสนกับพระอุตตรและคณะได้เดินทางมายังสุวรรณภูมิจึงได้สร้างพระปฐมเจดีย์ขึ้นเป็นที่บูชาสักการะประเพณีการสร้างเจดีย์จึงได้แพร่หลายจึงได้ยิ่งแพร่หลายนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาพระเจดีย์สำคัญในประเทศไทยเช่นพ
ระปฐมเจดีย์นะพระปฐมเจดีย์ถือว่าเป็นเจดีย์องค์แรกที่สร้างขึ้นในประเทศไทยจึงได้ชื่อว่าปฐมเจดีย์เนาะศรัทธาประมาณพุทธศักราช300หลังจากพระพุทธเจ้าปรินิพพานไป300ปีสมัยที่พระเจ้าอโศกมหาราชทรงส่งสมณทูตไปประกาศพุทธศาสนาในประเทศต่างๆพระโสนกับพระอุตระและคณะได้เดินทางมาประกาศศาสนาที่ดินแดนสุวรรณภูมิองค์เจดีย์ที่ปรากฏอยู่ในปัจจุบันบ่ใช่องค์เดิมแต่เป็นเจดีย์ที่ก่อขึ้นมาใหม่หุ้มองค์เดิมเอาไว้องค์เดิมคงใบใหญ่ๆแบบนี้นะศรัทธาพระปฐมเจดีย์องค์เดิมมีลักษณะเหมือนเจดีย์ที่สานจิประเทศอินเดียซึ่งสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชเหมือนกันกล่าวคือองค์เจดีย์เป็นรูปกลมเป็นเหมือนโอหรือขันคว่ำโอนะตะกี้ใช้คำว่าโอคว่ำโอหรือขันคว่ำไม่ใช่องค์ข้างบนทำเป็นพุทธอาฏสี่เหลี่ยมตั้งไว้มีชัดปักเป็นยอดฐานเจดีย์ทำเป็นสี่เหลี่ยมรอบฐานทำเป็นที่เดินประทักษิณได้พระปฐมเจดีย์องค์เดิมมีขนาดความสูง19 วา2 ศอกหรือ39 เมตรถูกทิ้งเหือรกร้างบ่มีไผ่ดูแลอยู่ระยะหนึ่งสมัยที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวคณะทรงผนวดอยู่เสด็จไปนมัสการพระปฐมเจดีย์หลายครั้งทรงหันว่าเป็นเจดีย์องค์ใหญ่เมื่อขึ้นครองราชย์จึงได้โปรดให้ก่อเจดีย์แบบลังกาครอบเจดีย์องค์เดิมไว้เมื่อพุทธศักราช2396มีขนาดความสูง102 เมตร102 เมตร44 เซนติเมตร102 เมตร120 เมตรนะ120 เมตร100 เมตร120 เมตรจัดสูงนะศรัทธาลักษณะองค์เจดีย์ในปัจจุบันทรงพระปางปากขายโครงสร้างเป็นไม้ซุงรัดโดยโซ่เส้นใหญ่ก่ออิฐถือปูนประดับโดยกระเบื้องปูทับขนาดความสูงจากพื้น103 เมตร45 เซนมีพระพุทธรูปปางต่างๆเป็นประดิษฐานไว้โดยรอบ80 องค์ประกอบด้วยวิหาร4 ทิศกำแพงแก้ว2 ชั้นพระบรมธาตุนครศรีธรรมราชตำนานบอกว่าเมื่อโทนพราหมณ์ดำเนินการแบ่งพระบรมสารีริกธาตุเสร็จแล้วพระภิกษุซึ่งเป็นอรหันต์องค์หนึ่งชื่อว่าพระเขมะได้เข้าไปอัญเชิญพระทันตธาตุพระเขี้ยวแก้วเบื้องขวาซ้ายอย่างละองค์ออกจากเชิงตะกอนจิตกาทานเพื่อนำไปถวายพระเจ้าพรหมทัตแห่งแคว้นกาลิงคะพระทันธาตุได้ถูกอัญเชิญย้ายไปประดิษฐานตามเมืองต่างๆแล้วแต่เหตุการณ์เช่นเมืองนันทบุรีมาสุวรรณภูมิขึ้นฝั่งตะโกลาตะกัวป่าย้อนกลับไปที่เกาะลังกาแล้วกลับมาที่นครศรีธรรมราชพุทธศักราช800 ถึง 1,300 ต่อมาพระเจ้าศรีธรรมโศกราชรับสั่งให้สร้างเมืองนครศรีธรรมราชสร้างพระมหาธาตุเจดีย์ตามคติมหายานบรรจุพระทันตธาตุนี่อันนี้พระธาตุนครศรีธรรมราชพระทันตธาตุก็พระเขี้ยวแก้วนะสัทธาพระธาตุพระนมตำนานบอกว่าก่อนที่จะปรินิพพานพระพุทธเจ้าได้ตรัสสั่งพระมหากัสสปะให้นำพระอุลังคธาตุพระอัฐิธาตุส่วนหน้าอกไปประดิษฐานไว้ที่ภูกัมพระแคว้นศรีโคตรบูรณ์ในพ.ศ. 8พระมหากัสสปะเถระเจ้าพระอรหันต์500 องค์ได้อัญเชิญพระอุลังคธาตุมายังภูกัมพระเมื่อเดินทางมาถึงพญานันทเสนเจ้าเมืองศรีโคตรบูรณ์ในขณะนั้นร่วมกับประชาชนผู้มากโดยศรัทธาสร้างเจดีย์ประดิษฐานพระอุลังคธาตุโ
โดยมีพระมหากัสสปะเถระเจ้าเป็นผู้นำในการสร้างใช้อิฐดิบก่อเป็นรูปเต่าสี่เหลี่ยมยอดเป็นรูปผาชีสูง1 วาภายในขุดลึกลง1 ศอก ใช้ไม้คันธรสไม้จันทร์ชมพูไม้ชมพูไม้ว่าไม้นิโครธไม้ไทรไม้รังเผาอบอยู่3 วัน 3 คืนแล้วนำหินหมากค่อมนะหินก้อนกรวดในแม่น้ำมาถมหลุมอัญเชิญพระอุลังคธาตุประดิษฐานไว้ในพุทธศักราช8นี้คือพัฒนาการแห่งพระธาตุพนมองค์พระธาตุได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์บัดน้อยกว่า6 ครั้งบูรณะปฏิสังขรณ์ครั้งสุดท้ายเมื่อปีพุทธศักราช2483-2484 ก่อนที่จะล้มทลายในวันที่11 สิงหาคม 2518 ก็ได้สรุปว่าประเทศไทยเป็นอาณาจักรแห่งเจดีย์เฉพาะที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคาราราม วัดโพเขตพุทธาวาสมีพระเจดีย์ประดิษฐานอยู่มากถึง99 องค์เรียกว่าอาณาจักรแห่งเจดีย์เลยทีเดียวเป็นเจดีย์ทรงเครื่องสวยงามเจดีย์ที่สำคัญที่สุดคือมหาเจดีย์4 องค์ประกอบด้วยองค์ที่1มหาเจดีย์องค์กลางที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกรัชกาลที่1ทรงสร้างขึ้นพร้อมกับทรงสร้างวัดถวายนามว่าพระมหาเจดีย์ศรีสันเพชรชดายานตามพระนามของพระพุทธรูปพระศรีสันเพชรที่บรรจุภายในซึ่งพระรามาธิบดีที่2ทรงสร้างขึ้นในพุทธศักราช2013 สมัยกรุงศรีอยุธยามหาเจดีย์องค์นี้มีความสูง82 ศอกฐานกว้าง8 วาองค์ที่2มหาเจดีย์ดิลกธรรมกรนิทานซึ่งพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่3ทรงสร้างขึ้นด้านทิศเหนือเพื่อทรงถวายแด่พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศล่านภาลัยรัชกาลที่2ซึ่งเป็นพระบรมชนกนาถองค์ที่3พระมหาเจดีย์มุนีบัตรบริขารพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสร้างขึ้นที่ด้านใต้สำหรับเป็นส่วนพระองค์องค์ที่4พระมหาเจดีย์พระบาทสมเด็จพระเจ้าจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่4ทรงสร้างขึ้นด้านทิศตะวันตกโดยทรงจำลองแบบพระเจดีย์ศรีสุริโยไทยณวัดหลวงศพสวรรค์อยุธยาอาณาจักรแห่งเจดีย์ที่วัดโพนี้เป็นเครื่องแสดงถึงความรุ่งเรืองแห่งประเพณีการสร้างเจดีย์ในสังคมไทยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและที่สำคัญอย่างยิ่งคือเจดีย์เป็นส่วนประกอบที่จำเป็นสำหรับอารามหลวงกับพระอารามหลวงเจดีย์คือสัญลักษณ์แห่งความยิ่งใหญ่และความดีงามเจดีย์เป็นสัญลักษณ์ด้านศาสนาในสังคมไทยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันคนโบราณเมื่อว่างจากภารกิจการงานก็จะพากันสร้างวัดสร้างเจดีย์โดยวัตถุประสงค์ต่างๆกันออกไปแต่โดยสรุปแล้วล้วนแต่เป็นวัตถุประสงค์เชิงศาสนาทั้งหมดบางกรณีจิตใจของคนในชุมชนแตกสลายไร้ความสามัคคีบ่ฮู้จะเอาอะไรอย่างเป็นศูนย์รวมจิตใจก็สร้างเจดีย์ขึ้นมาเป็นศูนย์รวมจิตใจบางกรณีชุมชนบ่มีแดนศักดิ์สิทธิ์เป็นที่สักการะ อยู่ไกลวัดวาอารามหรือในวัดมีแต่ภิกษุสามเณรซึ่งก็เป็นที่เคารพสักการะใดในฐานะปูชนียบุคคลคือเป็นบุคคลมีชีวิตจิตใจเหมือนกันบ่เหมือนกับเจดีย์กราบไหว้บูชาพระภิกษุสามเณรกับกราบไหว้บูชาเจดีย์ย่อมให้ความรู้สึกแก่คนกราบไหว้บูชาต่างกันกราบไหว้บูชาพระภิกษุสามเณรได้ความรู้สึกเหมือนกับมีเปื้อน
ที่เป็นปูชนียบุคคลไว้คุ้มครองป้องกันช่วยแนะนำสั่งสอนบ่ให้ทำความชั่วแนะนำให้ทำความดีกราบไหว้ปูชาเจดีย์ธาตุให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าได้กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองป้องกันอันตรายมีสิริมงคลแก่ตัวตนเป็นต้นประเพณีของคนไทยโบราณเวลาออกป่าล่าสัตว์หรือลงห้วยลงหนองคลองบึงเพื่อหาปูปลาบ่ประสงค์ที่จะพบเห็นพระภิกษุสามเณรเพราะเชื่อว่ากันว่าเวลาไปล่าสัตว์ถ้าพบพระภิกษุสามเณรอาจจะบ่ค่อยได้สัตว์วะ อาจจะบอกว่าภิกษุสามเณรเป็นผู้คัดขวางลาภการฆ่าสัตว์นั่นเองก็คงบ่ผิดแต่ในขณะเดียวกันชาวบ้านที่กำลังออกไปล่าสัตว์ประสงค์จะให้เกิดโชคลาภที่จะได้โชคลาภก็ต้องไปกราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์สรุปว่าการกราบไหว้บูชาเจดีย์นั้นและดีที่สุดว่าอันการสร้างเจดีย์ย่อมให้ความรู้สึกวิเศษแก่คนไทยเจดีย์เป็นสัญลักษณ์บ่งบอกถึงความยิ่งใหญ่ผู้ประสงค์บุญก็ได้ความรู้สึกที่เป็นพิเศษความจริงแล้วเจดีย์เป็นวัตถุธรรมดาชนิดหนึ่งเป็นหินเป็นปูนเป็นทรายเป็นอิฐแต่เมื่อก่อให้เป็นรูปร่างเสร็จแล้วกับให้ความรู้สึกที่บ่ธรรมดาเหมือนกับพระพุทธรูป พระพุทธศาสนาให้ความสำคัญแก่จิตใจนั่นก็คือให้ความสำคัญแก่ความรู้สึกเมื่อจิตใจรวมอยู่ที่ใดความศักดิ์สิทธิ์ก็รวมอยู่ที่นั้นข้อสำคัญที่สุดคือการรวมจิตรวมใจนั่นคือการรวมพลังศรัทธาจุดเด่นของเจดีย์คือเป็นที่รวมพลังศรัทธารวมพลังจิตใจรวมพลังศักดิ์สิทธิ์เจดีย์ถือเป็นสิ่งที่ดึงดูดใจที่ดีที่สุดของสังคมไทยสังคมพุทธศาสนายังจะต้องมีการสร้างต่อเนื่องบ่ขาดสายวัดที่มีคนหลั่งไหลไปร่วมกันกราบไหว้บูชาบ่ขาดสายนั้นล้วนแต่มีเจดีย์เป็นศูนย์รวมจิตใจทั้งสิ้นคนไปวัดบ่หันอายังบ่ดูอายังบ่ได้กราบไหว้อายังอื่นขอได้เพียงหันเจดีย์ได้ดูเจดีย์ได้กราบไหว้เจดีย์ก็พอใจแล้วในเมืองไทยพุทธศาสนิกชนได้หันเจดีย์ก็มีความชื่นใจพยุงศรัทธาไว้ได้ข้อสังเกตสำคัญอย่างยิ่งคือเจดีย์เป็นจุดเชื่อมหรือว่าจุดลดช่องว่างระหว่างสังคมพระกับสังคมฆราวาสได้ห่างกันน้อยลงอย่างที่ได้กล่าวไว้แล้วฆราวาสที่ประกอบอาชีพที่บ่ผิดกฎหมายแต่อาชีพนั้นเกี่ยวข้องกับการทำลายชีวิตสัตว์เช่นชาวประมงเลี้ยงไหมชาวประมงคนเลี้ยงไหมคนทำฟาร์มหมูฟาร์มไก่ฆราวาสเหล่านั้นบ่ประสงค์จะติดต่อสัมพันธ์กับพระภิกษุสามเณรมากนักแต่เขาก็เป็นพุทธศาสนิกชนที่ดีก็ได้อาศัยเจดีย์ธาตุบูชาสักการะทำให้รู้สึกว่าตัวเองถวายความเคารพมาถึงแล้วครูบาอาจารย์ท่านพระครูสมุวิสุวัตวรกิจโจเดินทางมาถึงแล้วออกกี่โมงท่านอาจารย์ตีสี่โอ้สาธุเนาะตอนนี้มีกะของวัดไฟหินที่ออกอากาศอยู่ตั้งอื่นนี่สถานีได้ทำการปรับปรุงไปเยอะสถานห้องน้ำได้ครับอาจารย์นิมนต์ครับเจดีย์จึงเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่กับสังคมไทยเป็นศูนย์รวมแห่งคุณงามความดีหลายอย่างหนึ่งบรรพบุรุษคนโบราณนิยมสร้างเจดีย์เพื่อบรรจุอัฐิธาตุของบรรพบุรุษในเจดีย์จึงมีบรรพบุรุษสถิตอยู่แม้จะเป็นเพียงชิ้นส่วนกระดูกแต่ก็เป็นความอบอุ่นแก่ลูกหลานได้สองกตัญญูกตเวทิตาธรรมคนไทยสำนึกในบุญคุณความดีของบรรพบุรุษจึงได้สร้างเจดีย์เป็นที่บรรจุอัฐิธาตุแม้ท่านเหล่านั้นจะเสียชีวิตไปแล้วก็ตามลูกหลานก็ยังอยากที่จะยกย่องเชิดชูประกาศคุณงามความดีของตนให้โลกรู้เป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทิตาธรรมข้อ3
ศรัทธาเจดีย์ที่สำคัญในประเทศไทยล้วนมีพระบรมสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบรรจุอยู่หรือมีพระบรมธาตุพระธาตุบรรจุเช่นเจดีย์ภูเขาทองวัดสะเกษพระธาตุดอยสุเทพจังหวัดเชียงใหม่พระธาตุหริพูนชัยจังหวัดลำพูนพระธาตุพนมจังหวัดนครพนมพระธาตุเจดีย์จังหวัดพระบรมธาตุเจดีย์จังหวัดนครศรีธรรมราชพระธาตุเจดีย์เหล่านี้เป็นศูนย์รวมศรัทธามหาศาลของมหาชนทุกสารทิศหลั่งไหลมาร่วมกันบูชาสักการะบักขาดสายเจดีย์ถือเป็นแดนศักดิ์สิทธิ์มีคนกล่าวว่าประเพณีการสร้างเจดีย์นี้ถือเป็นความชาญฉลาดของบรรพบุรุษไทยที่สืบทอดวัฒนธรรมประเพณีไทยสู่ลูกหลานชั่วกาลประวัติศาสตร์เป็นมรดกตกทอดสืบเนื่องไปเป็นพันปีศรัทธาเจดีย์แสดงถึงความเป็นไทยเป็นปูชนียสถานเป็นมิ่งขวัญคู่บ้านคู่เมืองเป็นที่กราบไหว้บูชาของพุทธมามกะบ่งบอกถึงความรุ่งเรืองแห่งพุทธศาสนาและจิตใจของคนไทยการบูชาเจดีย์มีอานิสงส์สูงสุดดังข้อความในคัมภีร์ถูปวงตอนหนึ่งว่าเป็นอันว่าพระเจ้าอโศกมหาราชได้โปรดให้สร้างเจดีย์ขึ้น 84,000 ปันในพื้นที่ชมพูทวีปโดยอาการอย่างนี้พระสถูปทั้งปวงนั้นเป็นดุจดวงประทีปดวงเดียวของชาวโลกเป็นปูชนียสถานที่จะนำสรรพสัตว์ไปสู่สวรรค์นิพพานวันที่สาธุชนจะละการงานอื่นๆมากราบไหว้บูชาทุกเมื่อมีโอกาสนี่ศรัทธาอูถึงธาตุเจดีย์ก็โดยเหตุว่าเนื่องโดยวันนี้จะมีการวางศิลาฤกษ์สร้างบูรณะปฏิสังขรณ์ธาตุเจดีย์ที่วัดโสพนารามห้วยงูในพิธีการนี้ถือว่าเป็นพิธีการศักดิ์สิทธิ์การจะเริ่มก่อร่างห้างแปลงสร้างแปลงสิ่งต่างๆอันเป็นสิ่งสำคัญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆต้องมีพิธีการที่มันเป็นสิ่งเป็นสิริมงคลเสียก่อนที่จะเริ่มสร้างเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ต้องอาศัยคณะสงฆ์มติของคณะสงฆ์ที่หันชอบหันดีหันงามได้มานำธรรมเนาะในวันนี้ก็จะมีหลวงพ่อใหญ่วัดพระพุทธบาทอุดมน้ำบ่อสวาพระครูสุจิตานุรักษ์ด็อกเตอร์ประธานสงฆ์เจ้าคณะอำเภอฝางและพระมหาเถระหลายรูปหลายองค์จะมาเป็นเนื้อนาบุญนำศรัทธาญาติโยมทั้งหลายมาวางศิลาฤกษ์เริ่มต้นในการที่จะบูรณะปฏิสังขรณ์พระธาตุเจดีย์วัดโสพนารามต่อไปตอนนี้7:57 นาทีศรัทธาญาติโยมก็อุจากันมาเป็นเวลาชั่วโมงหนึ่งแล้วเนาะก็จะขอพักเสียงสักเล็กน้อยก่อนที่เดี๋ยวสักครู่ครูบาอาจารย์รูปใดมาถึงจะได้กราบนิมนต์ท่านได้เข้ามาสนทนาอุจากันต่อไปเนาะตอนนี้ฟังเพลงสารธรรมสัก1 เพลงเข้าวัดยามเป็นดีกว่าเข้าวัดยามตายศรัทธาญาติโยมจำเป็นนี้เข้าวัดยังได้บุญได้กุศลแต่ยามตายนั้นบุญกุศลมันมาได้ฟังน้ำฟังธรรมอย่างแล้วเนาะ เกิดเป็นคนนั้นยากจริงนะเพราะพุทธศาสนายิ่งแสนยากเย็นคนไทยโชคดีที่สุดแล้วมีแก้ว3 ดว
พุทธประจำชาติไทยอยากหล่ออยากสวยเราต้องรักษาศีลอยากมีอันจะกินต้องหมั่นทำบุญทำทานเอาไว้เข้าวัดสวดมนต์ฝึกฝนสติให้ว่องไวรีบทำตอนที่เราทำเองได้อย่ารอจนตายถึงเข้าวัดว่าเข้าวัดยามเป็นจะได้เห็นแต่น้ำใจเข้าวัดยามตายจะได้เห็นแต่น้ำตาก่อนจะสายเกินขอเชิญมาใช้ชีวิตให้คุ้มค่าเจริญทานศีลภาวนาสั่งสมบารมีไว้ทำบุญตอนที่ยังมีชีวิตย่อมดีกว่ารอเขาอุทิศบุญให้อย่ามัวหลงเพลินเดินห่างวัดตัวอย่างชัดๆมีมากมายเข้าวัดตอนตายสายเกินแก้กรรมคุ้มค่าเจริญทานศีลภาวนาสั่งสมบารมีไว้ทำบุญตอนที่ยังมีชีวิตย่อมดีกว่ารอเขาอุทิศบุญให้มีมากมายเข้าวัดตอนตายสายเกินแก้กรรมเข้าวัดยามเป็นผลบุญหนุนนำเข้าวัดยามเป็นจะได้เห็นแต่น้ำใจเข้าวัดยามตายจะได้เห็นแต่น้ำตา ทุกท่านเข้าวัดเข้าวาฟังธรรมจากหลวงตาเสริมชีวาให้สุขสดใสยึดมั่นหลักธรรมคำสอนไว้ให้ขึ้นใจความดีรีบทำกันไว้หญิงชายอย่าได้นายเชิญชวนทุกท่านเข้าวัดเข้าวาทำบุญด้วยจิตศรัทธาบุญพาให้เราทุกทีจะทำการ
านใดน้ำใจในสิ่งดีทำบุญให้ทานวันนี้ไม่มีใครว่าใครชังสมัยก่อนประทับใจปู่ย่าตายายวันพระไม่เคยเบื่อหน่ายจำได้ไม่ลืมสักครั้งเหตุใดวันนี้มีคนเข้าวัดน้อยจังอยากให้ก่อนอีกครั้งฝากความหวังกับคนรุ่นใหม่เชิญชวนทุกท่านเข้าวัดเข้าวารับศีลรับพรหลวงตาเสริมคุณค่าให้กับจิตใจกระทำความดีเรื่องนี้ไม่ต้องอายใครว่างจากการงานเมื่อใดเชิญชวนท่านไปทำบุญเชิญชวนทุกท่านเข้าวัดเข้าวารับศีลรับพรหลวงตาเสริมคุณค่าให้กับจิตใจกระทำความดีเรื่องนี้ไม่ต้องอายใครว่างจากการงานเมื่อใดเชิญชวนท่านไปทำบุญกระทำความดีเรื่องนี้ไม่ต้องอายใครฝากเพลงเชิญชวนหญิงชายอย่าอายเรื่องการทำบุญ
ท่านสาธุชนคนดีทั้งหลายได้ฟังเพลงสาระธรรมไปเนาะ2-3 เพลงได้มีโอกาสพักผ่อนเสียงจากนี้ก็จะได้อุจาสนทนาธรรมกับศรัทธาญาติโยมต่อไปสั่งพระรอพระอานิสงส์สอพื้นเมืองสร้างเจดีย์มีก่อน เช็คดูก่อนชีวิตเมืองฝังวันนี้พื้นเมืองฉลองอันนี้มีชอพื้นเมืองปอยสังมีศรัทธาญาติโยมตอนนี้หลวงปู่พระครูปฏิพันธ์ธรรมทินแจ้งมาว่าได้เดินทางมาถึงเดินทางมาถึงงานจะรู้บนห้องว่ายิ่ง
ปีเพิ่งรู้ว่ามีขี้เกาะไส้คืออะไรนะคะ ก็เพิ่งได้ไปฟังหมอกล้องมาก็เลยซื้อมากินเลยนะคะ คือขี้มันมี2แบบเกาะไส้กับแบบไม่เกาะไส้นะคะ ถ้าแบบเกาะไส้มันจะเป็นเหมือนกับพวกกินของมันๆแล้วมันก็เกาะอยู่ตามลำไส้แล้วพอเวลาสะสมเป็นนานๆมันก็จะทำให้มันบวมขึ้นใช่ไหมคะดังนั้นก็มีไฟเบอร์หมอกล้องคือเขามีไฟเบอร์มีไซเลียมฮัสเป็นสารสกัดจากธรรมชาติวิธีการทำงานเนี่ยกินเวลา1 ซองแค่นี้ไปม้วนเอาสิ่งสกปรกที่อยู่ตามลำไส้คือพวกแบบขี้เกาะไส้ขี้เน่าๆเหม็นๆน่ะเธอคือบางคนไม่รู้ว่ามันมีตกค้างอยู่ในลำไส้จริงๆเอาออกมาให้หมดแล้วมันจะแบนมันจะลาบแล้วเชื่อป้าว่าถ้าลำไส้สะอาดนะคะปากก็จะไม่เหม็นตัวก็จะไม่เหม็นอันป้ายาไฟเบอร์ตัวนี้เลยจากปกติมันเกือบ500วันนี้โปรโมชั่นนะคะดูที่ตะกร้าได้เลยเหลือแค่300นิดๆเองเธอเนี่ยหนูก็กินจะหมดแล้วเนี่ยแล้วก็ส่งตรวจแลบแล้วนะคะไม่มีส่วนผสมของยาไทยของคุณหมอกินได้เลยไว้ใจได้เลย
โปรดใจ